สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับต่อเนื่องกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราทำประเด็นนี้เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมเป็นกรณีของครอบครัวไรเดอร์นะที่ออกมาแฉบอกว่าคอนเทนต์ที่เขาถ่ายลงในช่องทางโซเชียลมีเดียของเขานะครับมันคือการเขียนบทกำกับโดยบริษัทเอเจนซี่นะฮะที่เป็นทุนจีนคุณผู้ชมครับนะฮะเขาบอกมีการบอกว่าทำให้ห้องรกนะฮะมีการบังคับว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำให้ดูน่าสงสารนะภรรยานะครับไม่ทำงานรอแต่กินของดีให้สามีไปทำงานเพื่อเรียกทัวร์ปั่นยอดวิวนะครับนี่คือเขาอ้างแบบนั้นมีหนำซ้ำเขาบอกว่าบริษัทยังหักค่าหัวคิวมหาโหดถึง 80% แต่จุดแตกหักก็คือฝั่งของไรเดอร์นะครับอยากไปเปิดร้านขายไก่ทอดเพราะเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นรายได้ที่เป็นหลักเป็นฐานให้เขาได้มั่นคงได้นะครับแต่ปรากฏว่าทางเอเจนซี่ไม่ยอมเขาอ้างแบบนี้นะต้องให้ความเป็นธรรมกับเอเจนซี่ด้วยนะครับอ้างแบบว่าไม่ยอมนะให้ขายไก่ทอดให้ขายหมูปิ้งดีกว่าเพราะมันดูน่าสงสารกว่าพอไม่ยอมทำตามสุดท้ายก็มีการยึดช่องทำมาหากินไปแบบนั้นเลยนะฮะเขาอ้างแบบนั้นมาในรายการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นมันไม่จบเสียคุณผู้ชมครับทางด้านโลกของออนไลน์เนี่ยไปขุดต่อคุณผู้ชมครับเพราะตอนนี้ลามไปถึงการขุดต่อไปเจอแจ็คพอตอีกช่องหนึ่งที่มีคนตามก็เฉียดล้านคนนะครับก็คือช่องโอมพ่อบ้านเลี้ยงเดี่ยวสังคมก็ไปจับโป๊ะเดี๋ยวก่อนนะไอ้เลขทะเบียนนิติบุคคลทำไมมันไปเหมือนกันกับของบริษัทเอเจนซี่บริษัททุนจีนนี้เป๊ะๆแถมยังมีการไปขุดและมีการไปแหกซ้ำใช้คำนี้นะอีกหลายประเด็นนะครับหนึ่งในนั้นคือไอ้คราบสกปรกน่ะที่คุณพ่อโอมเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยมันเป็นการจัดฉากหรือเปล่าทำให้มันสกปรกมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะขายน้ำยาทำความสะอาดใช่หรือไม่รวมถึงการนำลูกมาเข้าฉากเซตฉากจัดฉากให้ดูเหมือนจนทิพย์ยังไงอย่างนั้นต้องให้ความเป็นธรรมคุณผู้ชมครับสุดท้ายมาในรายการฮะเพราะทางฝั่งของเอเจนซี่ที่ผมพูดไปตั้งแต่วันจันทร์นะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงวันนี้มานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับแน่นอนครอบครัวไรเดอร์นะครับนั่งอยู่ในรายการพร้อมกับนะคุณโอมอินฟลูเอนเซอร์นะช่อง TikTok ลุงหมีนั่นแหละนะครับขอต้อนรับคุณโอมคุณบิ๊กคุณสาครับสวัสดีครับทั้ง3ท่านครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับอดีตกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับอาจารย์สงกรานต์อาชีวทรัพย์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับและแน่นอนนั่งฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมซ้ายมือนะครับกรรมการบริษัทสไตล์ป๊อปมีเดียจำกัดคุณหลุยหลิวช่วยนะครับแล้วก็ Creative Content Creator และหัวหน้าทีมช่องครอบครัว Big Boss คุณเรียวโกะนะฮะและเจ้าของช่อง TikTok เกมมาก่อนและเป็นผู้ที่ตัดต่อช่องครอบครัว Big Boss นะฮะคุณเกมครับสวัสดีทั้ง3ท่านรวมถึงคุณล่ามข้างหลังด้วยนะครับคุณล่ามนะครับไม่ประสงค์ออกนามนะครับขอบคุณมากนะครับเอาอย่างนี้ผมขออนุญาตเข้าเรื่องราววันนี้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับให้สามารถที่จะได้อธิบายได้เลยนะว่ามุมมองของตัวเองคืออะไรแต่เริ่มต้นที่คุณโอมก่อนเลยนะครับคุณยังไม่เคยมารายการผมนี่มาครั้งแรกคุณโอมหลายคนผมไปดูโซเชียลมีเดียต่างๆเขาถามเข้ามาเยอะเหลือเกินหลังจากที่มันเกิดกรณีของไรเดอร์แต่จริงๆก่อนหน้านั้นก็มีคนตั้งคำถามแล้วแหละสรุปแล้วเนี่ยคุณน่ะจัดฉากสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าในการทำความสะอาดเป็นชีวิตจริงของผมเลยครับ 90% ผมมีลูกแล้วก็นี่คือเส้นทางที่ผมอยากจะเป็นอยู่แล้วอินฟลูเอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นคอร์สต่างๆที่ผมซื้อมาตั้งแต่แรกเลยครับที่ก่อนหน้าต้องเท้าความก่อนครับว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้อยู่กับลูกด้วยความที่เราไม่เข้าใจคนเป็นแม่แล้วก็ทิ้งครอบครัวไปใช่ครับทิ้งไปประมาณ3 เดือนแล้วพอกิจวัตรประจำวันของผมเนี่ยผมเป็นคนชอบนั่งสมาธิครับแล้วพอเรานั่งไปเรื่อยๆพี่ๆที่นั่งสมาธิก็จะเข้าใจดีว่ามันเกิดความปิติแล้วสิ่งที่มันอยู่ในก้นบึ้งของเราก็คือเราฝันของเราคืออยากกลับมาเลี้ยงลูกเป็นงานอะไรก็ได้ที่สามารถที่จะอยู่กับลูกด้วยได้ทำงานไปด้วยได้ครับผมก็เลยกลับมาที่ตัวเองแล้วก็มาหาคอร์สหนึ่งกับเงินก้อนสุดท้ายที่มีอยู่โอเคใช่ครับแล้วก็มาศึกษาเรื่องคอร์สต่างๆว่าการสร้างตัวตนยังไง personal branding ต้องทำอะไรยังไงบ้างแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยอมทำงานเป็นโค้ดเขียนโค้ดครับเป็นเว็บมาสเตอร์เป็นฟรีแลนซ์อยู่แต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราไม่ได้อยู่กับลูกไม่ได้ก็เลยอยากจะเส้นทางเนี่ยทำไงให้แบบ
เราเป็นอินฟูได้ โอเค อยู่กับลูกหาเงินได้อะไรประมาณนี้ครับ แต่คุณรู้ไหมว่าคนอุดหนุนคุณเยอะนะจากความสงสารพ่อเลี้ยงเดี่ยวทำความสะอาดนู่นนี่ก็ไปอุดหนุนน้ำยาทำความสะอาดของคุณ ครับ เยอะเลยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อสักครู่นี้คุณพูดบอกว่า 90% เป็นเรื่องจริงแสดงว่ามี 10% เมคขึ้นมาล่ะ 10%นี้ก็ เอา ต้อง เคลียร์กันตรงๆตรงนี้แหละครับ 10% นี่คือยังไง 10%ที่เป็นคอนเทนต์ 90%คือชีวิตผมจริง อ่า ๆ ในการที่เราจะถ่ายวิดีโอหรือภาพต่างๆ ที่เราต้องการจะนำเสนอให้กับสื่อโซเชียลทางแพลตฟอร์ม TikTok ครับมันเป็นคอนเทนต์เราก็ต้องทำคุณภาพให้มันดี ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำตัดต่ออน้ำเสียงในการพูดรวมไปถึงวิถีชีวิตของเราจริง ๆ มันก็ต้องอ้างอิงมาจากชีวิตของโอมจริง ๆ แต่ในเรื่องของวิดีโอคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยครับก็เป็นเรื่องจริงหมดเลยใช่ครับรวมไปถึงการรับทำความสะอาดด้วยเช่นเดียวกันใช่ครับ แต่มีคนเข้าไปบอกเนี่ยว่าคุณมีการเซตฉากความสกปรกขึ้นมา ต้องบอกว่าฉากที่เซตสกปรกเนี่ยมันเป็นคราบซีอิ๊วที่โอมได้เซตขึ้นมาเอง เนื่องจากว่าโอมอยากจะทดสอบตัวน้ำยา ว่าตัวน้ำยาเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ได้หรือไม่ ให้ผู้คนได้รู้ว่าตัวเนี้ยสามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่ๆได้จริงๆนะแต่ด้วยตัวน้ำยาเองครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องเนี้ยได้อย่างดีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่เราเนี่ยทำให้ไม่เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้น แล้วโอมก็ได้ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าสิ่งเนี้ยโอมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้พี่ๆเข้าใจผิด มันเป็นเพียงแค่การโฆษณา แต่ด้วยภาพลักษณ์ personal ของเรา มันก็เลยทำให้พี่ๆต่างๆนานาถกเถียงกันเป็นอย่างมากว่าโอมไม่จริงใจโอมก็ได้ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรา ใน ค ส่วน ง นี้ ขยายประเด็นนั้นเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าไปชาวเน็ตไปขุดเจอร้านค้าสีส้มของช่องคุณโอมที่ขาย ครับ น้ำยาทำความสะอาดแบรนด์ของตัวเอง ปรากฏว่าเลขทะเบียนนิติบุคคลที่ใช้จดแจ้งเนี่ยมันไปตรงกับโทษนะฮะด้วยความเคารพไปตรงกับบริษัท Style Pop Media อันนี้เท็จจริงแค่ไหนเอาขึ้นมาดูนะครับคุณผู้ชม อาจารย์สงกรารดูไปด้วยนะฮะแล้วทางฝั่งของ Style Media ดูด้วยนะครับ ครับ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเลขจดเดียวกันก็คือน้ำยาทำความสะอาดนี้ไม่ใช่ของคุณคนเดียว ใช่หรือไม่แต่เป็นของเอเจนซี่จีนหรือยังไงคุณอธิบายนิดนึงครับ เป็นของบริษัท SPM ครับ แต่เป็นแบรนด์ที่สิ่งนี้แบลลี่คีดนี่เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวโอมในขณะที่โอมทำความสะอาดอยู่อะครับก็คือมันก็เกิดสิ่งสกปรกต่างๆ มากมายที่เราไปเจอ ในหัวเราเนี่ยเราก็แค่อยากจะมีน้ำยาสักตัวหนึ่งเพื่อไปแก้ไขปัญหาในส่วนเนี้ยได้มันจากลำดับขั้นตอนที่มันมากเนี่ยถ้าน้ำยาตัวเนี้ยถ้าเรามีน้ำยาตัวเนี้ยที่มันสามารถแก้ไขได้เนี่ยมันก็คงจะดี แต่มันแค่ได้เป็นแค่เพียงภาพในหัวครับมันไม่สามารถที่จะออกมาเป็นรูปธรรมได้ผมก็เลยปรึกษากับทางทีม กับทางเกมว่าเอ้ยมันพอจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะผลิตน้ำยาหรือต่อยอดในส่วนนี้ เพราะว่าเราอยากที่จะพรีเซนต์จริงๆว่าถ้าเรามีน้ำยาตัวเนี้ยที่สามารถจะขจัดคราบมันอะไรต่างๆ ได้เนี่ยมันจะช่วยลดระดับขั้นตอนและไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่ๆในวงกว้างได้อย่างไรบ้าง ก็เลยปรึกษาเกมครับแต่ที่ทางเลขจดทะเบียนเนี่ยเป็นของบริษัท เพราะว่าองค์เคารพในบริษัทเขาต้องเป็นฝ่ายดำเนินการให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นให้มันถูกต้องตามกฎหมายอมก็เป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งครับที่มีความตั้งใจ เอางี้เข้าประเด็นในสรุปแล้วเนี่ยเอเจนซี่เป็นคนเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะปั้นคนออกมาให้เป็นรูปแบบนี้ เพื่อที่จะขายของด้วย เพื่อที่จะสร้างเป็นคอนเทนต์ด้วยใช่หรือไม่เดี๋ยวผมเปิดโอกาสให้ทางด้านของทางบริษัทได้อธิบาย ต้องบอกว่าเป็นโอมเองด้วยครับเป็นโอมเองด้วยที่รูปแบบคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยควรที่จะเป็นแบบนี้เพราะมันคือตัวตนของโอมมันคือธรรมชาติของโอม ใครเป็นคนติดต่อใครก่อนครับในการทำงาน ต้องบอกว่าคุณเกมติดต่อมาครับ เกมใช่ไหมฮะ ครับ ติดต่อมาเพื่อเขาพูดอะไรตั้งแต่ตอนแรก ก็ด้วยตอนแรกเนี่ยอมดูคอร์สอยู่แหละ อืม ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส TikTok อะไรต่างๆนานามากมายที่เขาบอกว่าเฮ้ยให้สร้างตัวตนนะ Unique Selling Point เป็นยังไงอะไรประมาณไหน ครับ เพื่อที่จะเราเนี่ยจะสามารถมีสร้างตัวตนในโซเชียล TikTok ได้ จะได้แบบมีทิศทางในการเติบโต เขาก็บอกในหนังสือก็ดูคร่าวๆจนกระทั่งคุณเกมทักมาก็ได้มาอธิบายมากขึ้น ด้วยความที่คุณเกมเนี่ยเป็นซีเนียร์ในเรื่องนี้ผมก็เลยแบบเคารพประสบการณ์ของเขามากๆ จากที่เราต้องศึกษาหนังสือเนี่ยเยอะแยะมากมายโอเคอมขออนุญาตน้อมรับประสบการณ์ของเกม เพื่อรับโอกาสในส่วนนี้มาต่อยอดให้ดีที่สุด แต่ระยะเวลามันก็จะค่อนข้างเร็วเพราะเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญอะไรประมาณนี้ครับแต่ด้วยเจตจำนงของอมเนี่ยอมต้องการที่จะเป็นอินฟูอยู่แล้วอมอยากที่จะเป็นอินฟูตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็อยากที่จะอยู่กับลูกสาวด้วยนี่คือฝันของเราเลย โอเค อาจารย์สงกรารกับคุณผู้ชมทุกท่านฮะเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ทางด้านของบริษัทได้อธิบายนะครับ แต่คราวเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าสังคมตอนนี้คือสิ่งที่เขาคลางแคลงใจก็คือว่าสิ่งที่เขาเสพจากคอนเทนต์ใช่ไหมฮะต่างๆเนี่ย เขารู้สึกว่าเหมือนเขาโดนหลอก ว่ามันไม่ได้จริง ว่ามันถูกเซตขึ้นมา ครับ ถูกต้องไหมครับแล้วมันก็นำมาสู่การพูดคุยของเราบนโต๊ะตรงนี้นะครับ ครับ ทางด้านของบริษัทมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับมีการจ้างเพื่อที่จะเซตฉากขึ้นมาใช่หรือไม่ หมายถึงในมุมของ ทั้งสอง คุณโ มุม ใช่ไห ขององค์กรก่อนก็ได้ ถ้าเป็นของมุมของคุณโอมก่อนเดี๋ยวจะให้คุณหลิวชี้แจงค่ะ โอเค
เชิญเลยฮะนี่อธิบายมาให้คุณชี้แจงหน่อย 我们的这个事儿就是设计一些脚本，就是在观众上面这个为什么这么做，就是设计一些东西什么的账号上。您的公司是不是有雇他们来设计那种拍这种视频出来给观众看？首先，趁此机会，我想解释一下，我们公司主要是做什么业务的啊？可能大家不太清楚，我们主要是2块业务，一块是服务于泰国本土企业的老板，做个人 IP，宣传营销。然后第2块就是因为之前泰国的朋友对我有很大的恩情，我在发掘我们类似于Engine星探公司，我们做跟我们公司理念相同的，就是正能量、积极向上的。首先必须是真实的，不能是假的。所以说我们不存在虚构任何东西，我们无非就是剧本内容所有的他人设，现在是因为我的原因，因为我中国人的身份，包括对方Grab夫妻，当时为什么我现在才出来？因为他是涉及到污蔑中国人、压榨泰国朋友，涉嫌说我中国灰产。我都是合法合规的这些东西，他们没有任何证据。然后当时他还来到我们公司去进行这个事情，最后是这个事情，现在最主要现在是观众也好，老百姓也好，看起来说，因为是你们公司对是摆拍出来的这种内容，对这种脚体，对不对？所以他说，哎，这个是假的，这个是骗人的。这个是因为对方引导舆论，因为我觉得。舆论它是一个，它能成就一个人，它也能毁掉一个人。他现在对方污蔑我们中国公司，他首先就给观众和泰国的朋友第一印象就觉得中国公司就是坏的，中国人就是不好的。第一印象就是已经让大家去误认为这样去做了。我不知道他们这样做的目的是什么，导致他说剧本这些我们所有的证据都有。我们今天一个一个来讲清楚，不存在剧本，我们都是根据首先。所以重点，อันนี้ผมขออนุญาตนิดนึงครับผมขอเอาเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายสรุปให้ฟังทั้งหมดนะครับ所以重点就是说公司就是制造出来的脚体是吗？叫他们做这种。首先我们是不是？不是制造出来的，是他们给我们讲了他的真实故事，我们来把它还原出来。โอเคเอางี้เอาประเด็นแรกก่อนนะครับเอาประเด็นที่เคลียร์ที่สังคมสงสัยมากที่สุดก็คือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการถ่ายคลิปต่างๆนะครับว่ามันมีการจัดฉากเซตฉากใช่หรือไม่ผมถามแบบตรงไปตรงมานะครับเอาประเด็นหลักก่อนนะฮะทางด้านของคุณหลิวก็บอกว่าไม่ได้เป็นการจัดฉากแต่ว่ามันมาจากเรื่องราวทั้งหมดของคุณ2คนหรือทั้งหมดนี่แหละทั้ง3คนเนี่ยเล่าให้ทางด้านของบริษัทฟังบริษัทก็เลยเอาสิ่งที่เป็นตัวตนของทุกท่านเอามาแปลงออกมาแล้วทำมาเป็นคอนเทนต์ออกมานะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาไอ้คำว่าจีนเทาที่มันมีอยู่นะอาจารย์สงกรานต์ที่คนจีนโดนเหมือนโดนตีตราแล้วแหละว่าเป็นจีนเทาแต่เขาบอกว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจแบบถูกต้องตามกฎหมาย ครับคุณจินขออนุญาตเมื่อกี้ไม่รู้ว่าผมหาจังหวะแปลไม่ได้ อ่ะ นะ เชิญครับ ก็คือว่า เชิญคุณอยากจะพูดอะไร ที่ เพิ่ม คุณ เติม หลิวความหมายก็คือว่าบริษัททำธุรกิจเกี่ยวอะไรใช่ไหมก็คือจะเป็นบ้านช่องติ๊กต็อกให้ลูกค้าอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะมี2กลุ่มเป้าหมาย ก็คือกลุ่มเป้าหมายแรกอาจจะเป็นแบบว่านักธุรกิจที่มีแบรนด์มีอะไรเนี่ยก็คือเราบ้านช่องรับบ้านช่องเนาะอยู่ที่ใน รับบ้านช่อง ใช่รับบ้านช่องติ๊กต็อกก็คือเป็นคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็คือติดต่อบริษัทเราก็บ้านช่องให้เขาซึ่งมันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งอันที่2ก็จะเป็นลักษณะว่าก็คือเราหาอย่างคนที่พูดง่ายก็คือแบบว่ายังเรียกว่าอะไรก็คือแบบว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตก็คืออย่างคุณโอมก็จะเป็นท่านหนึ่งเนาะแล้วก็อย่างคุณสากับคุณปิ๊กจริงๆก็คือตอนแรกมองว่าก็คือใช่เหมือนกันคือเราหาเขาเป้าหมายไม่ใช่แบบหาตังค์มาจากเขาหรือว่าหาเรื่องของบริจาคมาจากคนอื่นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็คือก็เขาที่เราได้บอกแล้วว่าห้ามรับบริจาคนะแต่ว่าทางคุณสากับคุณปิ๊กก็ยังยืนยันว่าจะแอบรับบริจาคจากคนดูซึ่งตรงนี้เป็นจุดประเด็นที่ทางเราอ่ะคือแบบเรื่องของเกี่ยวกับคุยกันเรื่องยกเลิกสัญญาอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของน้องที่ออกมาแชร์ว่าคืออันนี้เป็นจีนเทาเป็นอะไรเนี่ยคือเป็นจุดที่ทางเราอ่ะอยากจะมาโต้แย้งอยากจะมาพูดเรื่องนี้ใช่ค่ะจริงๆแล้วอ่ะคือเรื่องของสัญญาเนี่ยเขาที่แล้วจะตรงนี้อาจจะพูดเยอะไปนิดนึงไม่เป็นไรคุยแล้วเพราะว่าเปิดโอกาสให้คุณพูดถ้าคุณไม่พูดตอนนี้เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสพูดครับก็คือเรื่องของสัญญาตอนนั้นน่ะก็คือเท่าที่ผมทราบนะก็คือว่าเซ็นไปวันนั้นน่ะเขาแบบคุยกันนานเนาะแล้วก็เซ็นไปชุดหนึ่งไม่ได้เซ็นชุดที่2ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ได้ให้เขาซึ่งคุณสาคุณปีสามารถพูดได้นะผมก็ไม่ได้อยู่หน้างานผมได้ยินที่เขาพูดนะผมก็เอาเท่าที่รู้พูดกันนะไม่รู้จังหวะพูดก็คือว่ามีชุดเดียวซึ่งให้เซ็นแล้วตอนนั้นก็อ่านดีๆแล้วมีหลายหน้าหลายชุดซึ่งก็คือ
ทุกคนอ่านแล้วก็มีคำถามก็ถามแล้วตอบแล้ว ซึ่งก็คือเชื่อว่าเรื่องที่แบบช่องยกให้ทางบริษัททางคุณสาคุณปีน่าจะทราบแต่ว่าก็คือไม่แน่ใจทำไมแบบว่าสุดท้ายบอกว่าไม่ทราบ อันนี้ช่องให้บริษัทนะสุดท้ายก็คือมีเรื่องของสัญญาคือชุดเดียว คือจะบอกว่าทำไมคือเรื่องของสัญญาเรื่องของจุดนี้ไม่ได้เป็นจุดที่บริษัทอยากจะไปฟ้องร้องหรือว่าเรียกเงินจากน้องเพราะว่าหนึ่งเลยรู้ว่าเขาไม่มีเงินอยู่แล้ว สองเลยเรารู้ว่าก็คือถ้าทำตอนแรกสมมุติไม่3เลยก็เหมือนลงทุนธุรกิจเนาะถ้าเจ๊งไปไม่เป็นไรบริษัทเป็นรับผิดชอบทั้งหมดแต่ถ้าสมมุติว่าไอ้3เลยแล้วก็คือคิดว่าสัญญาก็ไม่ได้สำคัญเพราะว่าอะไรคือถ้าไปด้วยกันดีก็คือมันเป็นเหมือนร่วมโปรเจกต์ทำด้วยกันฮะใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายเขาออกมาแฉคือเหมือนมี2จุดเนาะเรื่องของเงินเดือนกับเรื่องของช่องตรงนี้จริงๆก็อธิบายได้แต่ว่าอันนั้นส่วนหนึ่งคือเรื่องของเงินเดือนเรื่องของช่องเข้าใจได้ ครับ พี่รามนะครับแต่ประเด็นคือตอนนี้สังคมเขากำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยมันคือเมคขึ้นมามันไม่จริงแล้วประชาชนคนที่ดูเขารู้สึกว่าเขาถูกหลอกนี่คือประเด็นแล้วผมถามมันตรงไปตรงมาเมื่อสักครู่ที่ผมถามใช่ไหมครับว่ามีการจัดฉากหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่เป็นการจัดฉากไม่ใช่การจัดฉากถูกต้องไหมฮะเขาพูดอย่างนี้ก่อนเขาบอกว่าไม่ใช่จัดฉากใช่คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมตอบตามจริงเนาะคือจริง ๆ แล้วมันเหมือนเล่าจะแบบว่าเหมือนก่อนถ่ายได้คุยกับคุณปีกับคุณสาแล้วว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมต้องพักสักครู่นิดเดียวข้าโฆษณากลับมาแล้วเดี๋ยวให้พี่รามได้อธิบายเพิ่มเติมรวมถึงคุณเกมนะฮะคุณเรียวโกะด้วยนะครับเพราะว่า2คนนี้น่าจะใกล้ชิดกับทั้ง3ท่านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี่คุณติดต่อคุณเกมถูกต้องไหมคุณโอมใช่ไหมแล้วก็คุณบิ๊กกับคุณสานะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นิดเดียวนะสั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะครับเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้พูดครับสักครู่เดียวครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyอยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือกลับกันต่อนะครับคุณผู้ชมส่งไปถึงในช่วงนี้ครับยังอยู่กันครบหน้าครบตานะครับอย่างนี้เดี๋ยวพี่ล่ามเพื่อความเป็นธรรมนะฮะ我刚刚有跟你讲首先说想要找一个最公平的最好的出路给大家所以这对您公平就是说给你的翻译人来翻译您说的话不是靠我一个人如果我一个人讲的话
这个全体没有讲完，没有翻译好的话，感谢对您不公平是好不好 感谢 อันนี้ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้จะให้ทางพี่ล่ามเนี่ยเป็นคนอธิบายเป็นคนแปลทุกอย่างที่เขาพูดนะครับเพื่อความเป็นธรรมไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ๊ะผมแปลครบหรือเปล่าผมแปลหมดหรือเปล่า อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับเพราะฉะนั้นอ่ะพี่ล่ามต่อคืออย่างนี้กับคำถามที่ผมถามนะครับว่าตรงนี้เป็นการจัดฉากหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คนดูหรือว่าประชาชนที่ซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นคุณโอมหรือคุณสาคุณบิ๊กก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเข้าใจว่าอันนี้คือชีวิตจริงของเขาไม่ได้เติมแต่งแต้มสี ไม่ได้เป็นการเซตฉาก ไม่ได้เป็นการจัดฉาก เขาเข้าใจว่าอย่างนั้นถูกต้องไหมครับแต่ไปมาดูเหมือนจะจัดฉากจะอธิบายยังไง对，他还是说就是这个事情感觉像是就是摆拍嘛，摆拍这个事儿到底是不是？让回答。不是摆拍，是请您啊，不是，请您讲。我们是根据首先我们会私下先跟他们沟通，了解他们的真实情况，来还原他们真实的状况、人事啊，所有的东西都是真实的，他们自己去记录的。包括上期节目中高尔普夫妻对方也说了，实际上就是他们自己去记录真实的生活，他们真实的情况是什么样的。我们做的是什么？只是去还原。如果是设计假的，这个绝对是欺骗观众的感情，欺骗泰国朋友的感情，这是绝对不允许的。OK， อันนี้ก็คือแบบว่าเหมือนทางบริษัทตามเรื่องเล่าของจริงที่ทางคุณปิ๊กกับคุณสารที่เล่าให้ทีมงานฟังแล้วก็ทำแน่นอนมีสคริปต์ทำสคริปต์ออกมาแล้วก็ถ่ายเป็นเรื่องราวครับ โอเคเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับเท่ากับว่าเขาบอกว่าไม่ได้เป็นการเมคขึ้นมาแต่ฟังจากเรื่องราวของแต่ละคนแล้วก็เอาจากเรื่องราวความเป็นจริงอ่ะมาเขียนถูกต้องไหมฮะ ครับ แต่มันมาจากความเป็นจริงตรงนี้ ครับ แล้วเขาคุณหลิวบอกนะครับว่าไม่มีการเติมแต่งแต้มสี เพราะถ้าสมมติเราใส่อะไรที่มันไม่เป็นจริงเนี่ยอันนี้เขาไม่ทำ ครับ ถูกต้องไหมฮะอันนี้เขาไม่ท ครับ ำโอเคเป็นอย่างนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมนี่คือเขาอธิบายแบบนี้ว่ามาจากตัวตนของเราจริง ๆ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคุณสาก่อนจะถ่ายเขามีการถามไหมเอาคำแบบตรงๆเลยมีการถามพูดคุยกับเราแล้วเอ้ยชีวิตเราเป็นยังไงลำบากอะไรยังไง แล้วก็ค่อยๆเอาเรื่องราวของเราเนี่ยทำออกมาเป็นบท อัน จริงไหม นี้มันก็คือตอนที่ไปคุยกันก็คือถามจริง ๆ ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตรงที่ว่าอย่างคลิปแรกที่ออกมาใช่ไหมคะ ให้หนูนอนขี้เกียจแล้ววางแผนว่าให้ดราม่าคนมาด่าหนูก็เลยอยากรู้ว่าตรงนี้เป็นการวางแผนยังไง โอเค อันนี้ผมขอเนี่ยไปถามครีเอทีฟ เพราะครีเอทีฟต้องเป็นคนคิดถูกต้องไหมคุณเกม คุณเรียวโกะใช่ไหมฮะอันนี้จะตอบยังไงครับในประเด็นนี้ ก็ต้องชี้แจงก่อนว่าตอนแรกเราก็คือได้มีการนัดคุยกับทางน้องสาแล้วก็พี่บิ๊กกันที่ร้านคาเฟ่ตามที่น้องแจ้งไว้จริง แล้วก็มีการแบบได้ถามเรื่องราวว่าแบบว่าชีวิตความเป็นอยู่น้องเนี่ยเป็นมายังไงตั้งแต่ตอนก่อนเจอกันตั้งแต่ตอนท้องตั้งแต่ตอนมีน้องจนกระทั่งแบบมีน้องแล้วก็ออกมาวิ่งงานด้วยกันหนูมองว่าสตอรี่ทั้งหมดอะค่ะที่เราถ่ายทอดลงไปในแพลตฟอร์มต่อๆใช่ไหมคะอันนี้คือเอามาจากชีวิตน้องจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตอนที่น้องบอกว่าได้มีการนอนเหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรจริงๆพูดว่าไม่ได้ทำอะไรจริงๆดีกว่าก็คือเป็นแบบน้องก็บอกพี่แต่ก่อนหนูเป็นแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเอาเรื่องราวตรงเนี้ยมากั่นกรองคือมันวิธีการเล่าเรื่องของทางบริษัทเราหนูมองว่ามันเป็นการเอาเรื่องราวของเขาทั้งหมดในชีวิตอะค่ะมาเล่าใน1คลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้ทางคนดูอะค่ะเข้าใจง่ายๆว่าจริงๆแล้วชีวิตครอบครัวเนี้ยเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่ได้มีการบอกคือเราไม่ได้มีการเจตนาที่จะบิดเบือนความเป็นจริงของทางน้องเลยแล้วก็มองเราขอพูดนิดนึงนะคะ เชิญครับ ค่ะ เชิญครับ แล้วก็เรามองว่าจริงๆแล้วอะค่ะเนื้อหาแล้วก็จุดประสงค์ของทางบริษัทจริงๆอะค่ะคือเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีวิถีชีวิตเหมือนน้อง2ก็คืออยากจะสร้างรายได้ให้กับน้องจริงๆโดยที่มีคลิปออกมาก็คือเรื่องของการขายหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นชีวิตจริงของน้องแต่ว่าตรงเนี้ยคือเราจะสร้างอาชีพให้เขาจริงๆก็คือเราลงทุนให้น้องไปขายจริงๆแล้วก็น้องก็ได้รายได้จากการขายหมูปิ้งจริงๆอันนี้หนูมองว่าไม่ได้เป็นการบิดเบือนแล้วก็เอาเรื่องราวมากั่นกรองในรูปแบบของคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอแนวสารคดีหรือว่าวอล์กลงช่องทางต่อๆมากกว่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมาจากเรื่องจริง ถู จาก ก ชี ต้ วิ อ ต ง จริงของเขา ใช่แต่ว่าหนูขอเพิ่มเติมนิดนึงถ้าเป็นเรื่องที่น้องบอกว่ามีการแบบจัดฉากให้ห้องรกอะไรประมาณ อั นี้ นนี้ ใช่ไหม จะ คะ ถามอยู่พอดีแล้วครับ有没有故意把他们的房间弄乱了就是อันนี้คือมีการคุณก่อนก็แล้วกัน ได้ค่ะโอเคตรงเนี้ยค่ะหนูต้องบอกว่าจริงๆแล้วทางต่ออะค่ะมันจะมี orientation ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนคลิปแรกที่ลงไปอะค่ะมันจะเป็นแนวตั้งก่อนซึ่งแนวตั้งอะค่ะองค์ประกอบของคลิปมันจะแคบมากๆหนูมองว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากให้เรื่องราวของครอบครัวเนี้ยค่ะถูกถ่ายทอดมาแบบไหนวิถีชีวิตเนี่ยสี่เหลี่ยมแค่เนี้ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าแค่เนี้ยมีอะไรในคลิปบ้างเราก็เลยแบบพยายามเอาทุกอย่างอะค่ะในคลิปอะมาไว้ตรงในฉากเดียวซึ่งเราก็ขอดูห้องน้องจริงๆนะคะนี่ก็คือเหมือนไม่แน่ใจ
ใจว่าส่งรูปให้ทีมงานไหมจริงๆห้องน้องก่อนที่เราจะเข้าไปอะค่ะก็คือค่อนข้างรกอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากให้เห็นพวกจานหรือว่าพวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้หนูยอมรับจริงๆว่าหนูได้มีการเหมือนเลื่อนจานข้าวที่น้องได้ทานกันเข้าไปในฉากเพื่อให้แบบกล้องเห็นอะไรประมาณนี้ใช่คือถามว่ามันมีการจัดจริงไหมคือมันมีการจัดเป็นองค์ประกอบเพื่อให้คนดูเข้าใจง่ายมากกว่า จัดแค่องค์ประกอบเหรอฮะคุณเกมในฐานะคุณตัดต่ออันนี้คือสิ่งที่คุณเวียกบพูดนี่คือเป็นยังไง ครับก็คือเกมก็จะเห็นชัดเจนว่าโอเคถ้าตัดก็จะเป็นแนวตั้งก็จะเห็นในภาพที่เป็นแบบนี้ทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของภาพแนวนอนจะเห็นเป็นภาพกว้างคือเห็นเต็มห้องของน้องทั้งหมด และในก่อนหน้านี้เราจะให้น้องได้ถ่ายห้องตัวเองส่งมาก่อนหน้านี้ด้วยครับเพื่อที่จะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของน้องจริงๆ แสดงว่าไอ้การที่ทำให้มันลบมากกว่าเดิมนี่คือมีการทำจริงๆใช่ไหม ใช่ค่ะ ครับ อันนี้เขาทำขนาดไหนเพราะเขาบอกว่า move นิดหน่อยแหละฮะเท่าที่ผมฟัง ใช่ คุณเวีย ค่ะ กบ หนู พูด move นิดหน่อย จะบอกก่อนนะคะว่าคือจริงๆอ่ะหนูจัดรอห้องรอพี่เขาด้วย ก็คือพี่เขาจะมาพี่แบบเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแบบรับแขกคนจะมาห้องจะปล่อยให้ห้องรกหรอเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าทำห้องให้รกเลยนะทำนู่นทำนี่เราทำแต่มันยังรกไม่พอเขาก็เลยมาช่วยค่ะ อ่ะคุณบิ๊ก ประเด็นที่ว่าถ่ายให้เขาดูเพราะผมวิ่งงานกันอยู่เขาบอกว่าให้ถ่ายสภาพห้องดูหน่อย ก็คือแฟนผมก็บอกอยู่ว่ายังไม่ได้เก็บห้องเลย ก็มีของเล่นลูกอะครับส่วนมากก็ลูกนั่นแหละที่เป็นตัวที่ทำให้ห้องรก ครับ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บส่งมาเลยแล้วก็ที่ว่าคลิปแรกเขาเอาคลิปจีนมาให้ดูครับเขาคัดก๊อปปี้มาจากประเทศจีนที่ถูกแบนไปแล้วตอนนั้นผมยังไม่รู้ด้วยว่าประเทศจีนเขาแบนเรื่องแบบนี้ ก็คือเอามาเป็นตัวอย่างให้เราดู ใช่ครับส่วนในเรื่องที่ว่าหมูปิ้งที่เขาตอนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่คอนเทนต์บอกว่ามันจะเป็นอาชีพในอนาคตก็คือถ้ามองว่าเป็นอาชีพจริงๆเราทำไม่ได้อย่างนั้นเราก็แย้งเขาแต่แรกแล้วถ้าเกิดลูกค้ามาซื้อเราจริงๆเขาก็ซื้อแค่ความสงสารเขาก็จะไม่กลับมาซื้ออีกอันนี้ก็คือตั้งใจที่จะหลอกลวงคนดูตั้งแต่ที่ทำคลิปแล้วครับถ้าเขา อันนี้จริงไหมครับคุณเวียกบเพราะตอนแรกคุณหมอเขาจะทำไก่ทอดเพราะเขาถนัดไก่ทอดแต่คุณมาบอกให้ทำหมูปิ้งกว่าเพราะหมูปิ้งมันดูน่าสงสารกว่ายังไงฮะ ไม่ได้พูดว่าน่าสงสารกว่าเลยค่ะอันนี้ถ้าทางน้องมีหลักฐานน้องก็สามารถเปิดออกมาได้เลยว่าเราพูดว่าหมูปิ้งน่าสงสารกว่าหรือเปล่าอันดับแรกเลยคือ แล้วทำไมไม่ทำไก่ทอด เรามีการ ที่ขอ เรามีการถามน้องก่อนว่าน้องถนัดตรงไหนเนาะทางพี่บิ๊กกับน้องสาก็คือได้แบบว่าส่งรูปตอนขายไก่ทอดคือตรงนี้หนูชื่นชมมากๆเหมือนขายกันอยู่ที่ต่างจังหวัดจริงคือตรงนี้เราก็มีการแบบลิสต์อุปกรณ์เลยที่จะเตรียมไปซื้อให้น้องก็คือตามที่น้องแจ้งจริงๆนะคะแล้วก็แต่ทีเนี้ยค่ะก็คือหนูก็ได้ปรึกษาทางคุณหลิวว่าโอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องได้ขายไก่ทอดตามที่น้องต้องการจริงๆแต่ว่าพอวันนั้นนะคะมันก็จะเป็นวันที่ลงคลิปที่ไปหางานก่อนหน้าซึ่งเราก็ต้องรอทางแบบระบบอะค่ะของ TikTok รันคอมเมนต์ของคนดูอะไรมาแล้วก็คอมเมนต์ของคนดูก็คือจริงๆแล้วหนูมองว่าการทำคอนเทนต์นะคะเราจะต้องมองแนวทางของผู้ชมมองแนวทางของความอยากเป็นไปความเห็นของคนดูแล้วคนดูก็คือแบบเชียร์หมูปิ้งมากกว่าเพราะว่ามองว่าหมูปิ้งเนี่ยเป็นเมนูที่ยอดนิยมในช่วงเช้าแล้วก็ตัวน้องก็คือจะได้วิ่งงานไรเดอร์ต่อในช่วงแบบสายๆหรือบ่ายๆอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆที่เราไม่ได้ให้น้องขายไก่ทอดแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้ขายนะอันนี้พี่บอกว่าเดี๋ยวจะขายแต่ว่าในอนาคตก็คืออาจจะขายวางคู่หมูปิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วได้สื่อสารแบบนี้กับเขาหรือเปล่าสื่อสารค่ะเขาได้สื่อสารแบบนี้กับคุณหรือเปล่าครับไม่ค่ะก็คือจุดประสงค์เลยคือตอนนี้เรื่องไม่ตรงกันแล้วนะก็คือจุดประสงค์ของเขาอ่ะแป๊บนึงนะคุณสาเขากำลังจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าหมูปิ้งน่าสงสารกว่าใช่ถูกไหมอันนี้เขาพูดแบบนี้แล้วเขาบอกว่าให้ทำตรงนี้ไปก่อนเพราะว่ามันก็เข้ากับชีวิตของคนประจำวันถูกต้องไหมฮะคุณสามารถที่ไปวิ่งไรเดอร์ได้หลังจากนี้เพราะคนกินหมูปิ้งตอนเช้าใช่ไหมครับแล้วเขาบอกนี่เมื่อกี้ที่คุณเวียกบพูดเองนะว่าอนาคตถ้าทำดีแล้วเดี๋ยวจะมีไก่ทอดอะไรให้ทำไก่ทอดเพิ่มได้ใช่หรือไม่แต่ตอนนี้คุณกำลังจะบอกว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณผู้ชมผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆอีกนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาฟังความจริงว่าตกลงมันคือยังไงและสุดท้ายนะครับผมถามนิดนึงนะทางบริษัทนะครับว่าสังคมตอนนี้เขากำลังมองว่านี่คือการหลอกลวงนี่คือการหลอกลวงผู้บริโภคที่เขาเชื่อสนิทใจว่านี่คือชีวิตจริงของทั้ง3คนแล้วเขาเลยซัพพอร์ตแต่ในมุมของบริษัทมองว่านี่ไม่ใช่การหลอกลวงใช่หรือไม่นี่คือเรื่องจริงใช่หรือไม่มุมของกฎหมายว่ายังไงอาจารย์สงกรานต์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวย ามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลง สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับ อยู่กันครบหน้านะครับ เอางี้คุณสาตกลงเนี่ยยังไง เพราะเขาก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้แบบว่าห้ามคุณนะ ไม่ให้ขายไก่ทอด เพียงแต่ขายหมูปิ้งก่อน เพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้น แล้วเดี๋ยวอนาคตสักพักนึงก็ขายไก่ทอดได้ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ได้บังคับว่าให้คุณจะต้องขายหมูปิ้งแล้วให้มันดูน่าสงสาร แต่สารที่ผมได้รับจากคุณครั้งที่แล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้น อันนี้หนูจะบอกก่อนว่าที่พี่บอกว่า คือการวางแผนในอนาคตคือเรื่องปักตะกร้าหรือเปล่าคะที่หนูแย้งไปว่าถ้าแบบ FC เม้นว่าอยากให้ขายหมูปิ้งแล้วมีคนเม้นเหมือนกันค่ะว่าให้ปักตะกร้าไลฟ์ขายของดูเผื่อมันจะดีขึ้นแต่อันนี้ตรงนี้พี่บอกนะคะมันเป็นเรื่องของปักตะกร้าหมายความว่าก็คือหนูแย้งไปอะค่ะเขาบอกว่าคืออยากให้มันเคิร์มตาม FC ก่อนค่ะก็คือขายหมูปิ้งที่หนูแย้งไก่ทอดใช่ไหมคะแล้วหนูก็แย้งไปว่าส่วนมากให้ไปแนวทางปักตะกร้าหรือว่าไลฟ์สดขายของเยอะเลยค่ะพี่เขาก็เลยบอกว่าตรงนี้มีแผนการไว้แล้วแต่เป็นในอนาคตค่ะไม่ใช่เรื่องไก่ทอดนะคะอ๋อก็คือเป็นเรื่องปักตะกร้าแทนไก่ทอดใช่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องปักตะกร้าค่ะที่บอกว่าเป็นในอนาคตไม่มีคำว่าขายไก่ทอดในอนาคตไม่มีนะคะมีแต่คุยเรื่องปักตะกร้าตกลงได้เดี๋ยวก่อนนะคุณเรียวโกบอกว่าคุยเรื่องของไก่ทอดอันนี้คือต่อหน้าเลยนะเคลียร์เลยนะคุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรเคลียร์กันนิดนึงตกลงก็คือหนูไม่มีการจะไม่ให้น้องขายไก่ทอดจริงๆแต่คุณได้สื่อสารกับเขาใช่ได้สื่อสารค่ะได้สื่อสารแล้วก็ก็ตามความเข้าใจอะค่ะหนูว่าจริงๆแล้วคือวิธีการสื่อสารของเราอะอาจจะทำให้มันไม่เข้าใจหลายๆส่วนไม่งั้นมันคงไม่เป็นประเด็นในตอนนี้ถูกต้องไหมคะส่วนในเรื่องของการปักตะกร้าอย่างที่หนูได้ชี้แจงกับหลายๆสำนักข่าวเลยว่าเวลาทำงานอะไรพวกนี้ค่ะมันจะต้องมีโปรเซสของการ
ทำงานหนึ่งคืออย่างที่หนูบอกว่าเราอยากจะสร้างตัวตนให้กับทางพี่บิ๊กแล้วก็น้องสาก่อนว่าแนวคอนเทนต์สมมุติว่าช่องของลุงหมีอาจจะเป็นแนวนี้ช่องของทางพี่ทินอาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งช่องของทางน้องอาจจะเป็นแนวครอบครัวสารคดีวอล์กหรือชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเราอยากให้คนดูค่ะจดจำน้องในภาพนี้ก่อนแล้วเราก็ต้องมาประเมินว่าเราไม่สามารถวางแผนได้นะคะนี่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถลำดับได้ว่าต่อไปจะเดี๋ยวปักตะกร้านะต่อไปเดี๋ยวรับงานรีวิวหรือต่อไปจะทำแบรนด์นะอันนี้มันไม่ได้อยู่ในแผนอยู่แล้วเพราะเราต้องดูแนวทางคอมเมนต์ไม่งั้นหนูจะให้น้องขายหมูปิ้งทำไมถูกต้องไหมคะทีนี้เราก็เลยมองว่าโอเคที่เหตุผลที่ยังไม่ให้น้องทำการปักตะกร้าหนึ่งก็คือเราอยากจับทางให้ได้ก่อนว่าจริงๆแล้วคนเนี่ยชอบในรูปแบบของคลิปวิดีโอนี้ไหมชอบคอนเทนต์ลักษณะครอบครัวไหมหรือว่าจริงๆแล้วสินค้าที่อยากจะเข้ามาเนี่ยเหมาะกับช่องของน้องไหมถูกต้องไหมคะถ้าคอนเทนต์ถูกถ่ายทอดในรูปแบบของครอบครัวแต่ว่าสินค้าที่ปักเป็นสกินแคร์เป็นลิปสติกหนูว่ามันจะคอนทราสต์กันเกินไปตรงนี้หนูก็เลยมองว่าเราอยากให้น้องทำตามแนวทางของบริษัทก่อนซึ่งตรงนี้มีอยู่ในข้อตกลงทั้งหมดทั้งข้อตกลงสัญญาทุกอย่างถูกต้องค่ะว่าให้ทำตามแนวทางของบริษัททั้งหมดค่ะสัญญาซึ่งเขาไม่มีก๊อปปี้น้องไม่มีค่ะทำไมเขาถึงไม่มีอันนี้ต้องบอกก่อนว่าวันที่เรามาเซ็นสัญญากันก็คือวันที่4 พฤษภาคมต้นเดือนที่ผ่านมาวันนั้นนะคะเป็นวันแรกที่น้องได้เข้ามาทางบริษัทแล้วเราก็อยู่ในห้องประชุมที่คุยกันตรงนี้คือณตอนนั้นสถานการณ์มันค่อนข้างเยอะอะค่ะคืออันดับแรกน้องเข้ามาห้องเนี่ยสิ่งที่น้องยื่นให้หนูคือบินค่าห้องของน้องแล้วก็บอกกับทางเราว่าขอให้ทางบริษัทเนี่ยช่วยจ่ายค่าห้องให้หน่อยจริงไหมคะใช่โอเคอันนี้มันก็เลยเหมือนสถานการณ์ตอนนั้นมันค่อนข้างแบบหลายอย่างมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็บวกกับว่าเราคุยกันเรื่องช่องของน้องหรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ที่น้องสาเนาะได้โดนคอมเมนต์อะไรแบบนี้ด้วยค่ะซึ่งตรงนี้ทางบริษัทก็ต้องแบบขอยอมรับแล้วก็ต้องขอโทษทางน้องครอบครัวน้องแล้วก็ทางทุกคนจริงๆที่อาจจะได้รับสารไปว่าเราเก็บสัญญาไว้ฉบับเดียวแต่วันนี้ก็คือเราเอาสัญญาก็คือเป็นต้นฉบับเนี่ยมาให้กับทางน้องได้ดูด้วยว่าเป็นแบบลายเซ็นน้องจริงๆไหมว่าเราแบบมีการปรับปรุงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็คือน้องได้เซ็นจริงๆโอเคอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับคือมันมีดีเทลหลายอย่างนะ很多细节在这里面的可是重点是ตอนเนี้ยหลักใหญ่ใจความของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือสังคมเขารู้สึกว่านะครับว่าเขาว่าโดนหลอกว่าประชาชนที่ดูโดนหลอกว่าเฮ้ยไม่ได้จนจริงไม่ได้ลำบากจริงไม่ได้ทำความสะอาดจริงไม่ได้เป็นคนที่เซียนทำความสะอาดเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวจริงนึกออกไหมครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงอ้าวตกลงคุณก็ไม่ได้ขี้เกียจจริงถูกต้องไหมฮะไอ้คนนี้ก็ตกลงขยันจริงหรือเปล่ามันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดูเหมือนไม่จริงอาจารย์สงกรานต์นี่ผมพูดเป็นกลางๆก่อนนะผมพูดเป็นกลางๆก่อนนะนี่คือประเด็นหลักอย่าเพิ่งไปหลงประเด็นว่าตกลงแต่ละฝั่งเข้าใจแหละว่ามีการพูดคุยว่าจะออกมาเป็นยังไงคอนเทนต์แต่ประเด็นหลักคือสังคมเขารู้สึกอย่างนี้คราวนี้ถ้ารู้สึกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอาจารย์สงกรานต์ในฐานะอดีตนะฮะเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศและกระบวนการยุติธรรมอาจารย์มองเรื่องนี้เป็นกลางๆนะครับเอาแบบกลางๆเอาแบบตรงไปตรงมาเลยคืออย่างนี้ฮะต้องบอกกับทั้งสองฝ่ายก่อนหรือใครที่คิดกันแบบนี้อย่าไปทำอย่าคิดว่าคนไทยเนี่ยโง่หรือให้ใครมาหลอกเพราะอะไรรู้ไหมมันมีสัญญาว่าจ้างระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างเป็นการแสดงดังนั้นการแสดงที่ปรากฏขึ้นที่มีการนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์นั้นน่ะเป็นการแสดงทั้งสิ้นมันไม่ใช่เกิดเรื่องจริงมันไม่ใช่ละครคุณธรรมและที่สำคัญที่มีการเรียรายรับเงินบริจาคอีกไอเลยคุกนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นถ้ามีคือมันค่อนข้างชัดเจนนะคือหนึ่งมันมีการว่าจ้างผู้รับจ้างดังนั้นเป็นการแสดงทั้งสิ้นเลยนะครับและที่สำคัญคือใครควรนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์บริษัทน้องใช่ไหมหนึ่งแล้วเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งแล้วถ้าเกิดในการดำเนินคดีนะถ้าเกิดถูกอันที่สองก็คือผู้ร่วมแสดงผู้สนับสนุนโดนตัวการร่วมไงฮะนี่โดนหมดเลยโดนหมดเลยครับพูดตรงไปตรงมาไม่ต้องเกรงใจเลยก็คือหนึ่งถ้าเกิดมีนายกนายขอไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะพรบคอมมาตรา14 อนุ 1นะโดนทั้งยวงยิ่งถ้าเป็นคนต่างด้าวเข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยแล้วมีพฤติการอย่างนี้โดนแบล็คลิสต์โดนในประเทศออกนี่พูดตรงไปตรงมาเลยเพราะว่าหนึ่งมันเข้าองค์ประกอบความผิดกว่าบอกว่าโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมหรือเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนที่บอกว่าเป็นการไม่ใช่การแสดงมันชัดมีสัญญาว่าจ้างกับผู้รับจ้างมันแสดงทั้งสิ้นแล้วคนเขาเชื่อไงนี่มันเกิดจริงสงสารแล้วก็เงินบริจาคไงหรือไปซื้อของมันชัดหรือสนับสนุนมันชัดคืออ้างเหตุใดคุณจะไปปรึกษานักกฎหมายอะไรแล้วแต่เนี่ยมันมีธงชัดเจนแล้วหนึ่งมันเป็นการแสดงเกิดขึ้นถ้าคุณเป็นละครซีรีส์คุณขึ้นเป็นละครคุณธรรมสิคนไทยไม่ได้โง่นะอย่าคิดว่าคนไทยโง่เนี่ยบอกไปตรงมาก่อนหนูจะทำแบบนี้ลูกมันอันตรายถ้าใครเราทุกข์กล่าวโทษหนูประกันตัวตายแล้วทุกประเทศเนี่ย
และยิ่งคนต่างด้าวมาทำธุรกิจในประเทศไทยจะทำแบบนี้ แสดงว่ามุมกฎหมายอาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าข้อนี้ สุ่มเสี่ยง เอา ถ้า งี้ ใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษโดนและที่สำคัญยิ่งมีทำสลักเป็นว่านี่เป็นลูกจ้าง น้องเอาเข้าประกันสังคมยัง ไม่ค่ะ คุกอีก กฎหมายบอกว่าผู้ใดนะครับ ถ้ามีลูกจ้างแต่1 คนขึ้นไปไม่เข้าประกันสังคมโดนคุกสิ อันนี้ฟรีแลนซ์ป่ะ ไม่ได้สัญญาเขียนลูกจ้างพนักงานไงตั้งแต่1 คนขึ้นไปไงกฎหมายบังคับอยู่ผิดหมดและกรณีทำสัญญากับเขาเนี่ยคุณต้องให้สัญญากับตัวคู่สัญญาคุณเก็บไว้ไม่ได้คุณจะอ้างมาเหตุผลนี้มันฟังไม่ขึ้น โอ้ นี่คือมันชัดไงนั้นวันนี้มีโอกาสถ้ามันจบกันได้เนี่ยโดยที่ไม่มีใครร้องทุกข์กล่าวโทษนะก็ลองจบกันดูทางอดีตยาก ถ้าไปอย่างนั้น ทุก เอาอย่าง ใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะแต่ละพื้นที่เนี่ยโอ้โหประกันตัวไม่หวั่นไม่ไหวเลย มุมกฎหมายเป็นอย่างนี้นะครับเราไม่ใช่ศาลย้ำอย่างนี้นะผมมัน不是法院เนาะ ใช่นี่พูดภาพรวมทั่วไปไม่มีใครร้องทุกข์กล่าวโทษ เป็นอย่างนี้นะครับ ตัว5 ปีปรับ100,000 เราไม่รู้ว่าตกลงมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆมันมีองค์ประกอบความเสี่ยงที่อาจจะเข้าข่ายตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมมีคำถามหน่อยคุณโอม คุณได้เซ็นสัญญาแบบนี้ที่เขาเซ็นไหมกับบริษัทนี้ เซ็นครับ เนี่ยมันเหมือนกันน่ะคือมันกลายเป็นการแสดงหมดเลยไงถึงบอกอย่ามองคนไทยเป็นคนโง่ฝากไว้เลยใครคิดทำนี้จะทำก็คือหนึ่งถ้าคุณทำเป็นซีรีส์คุณขึ้นไปเลยว่าละครคุณธรรมหรือเป็นการแสดงเหมือนกับละครทั่วไปอ่ะใครเขาจะสนับสนุนเราก็ว่าไปนี่จุดของคืออะไรเอาเรตติ้งเอาเอนเกจเอาบริจาคเนี่ยมันไม่ได้ไงเอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับไปที่ QR Code สแกน QR Code ตอนนี้แล้วครับไปที่ออนไลน์ของเรานะครับ YouTube ใน Tel Digital นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับยังมีแง่มุมอีกหลายประเด็นที่ต้องพูดคุยนะเพื่อทำความชัดเจนนะครับตอนนี้เริ่มสว่างขึ้นเลยเดี๋ยวเปิดโอกาสให้คุณหลิวได้อธิบาย给您机会解释โอเคนะฮะเดี๋ยวให้คุณหลิวได้อธิบายทั้งหมดนะฮะในช่วงของออนไลน์ไปตอนนี้นะครับและอีกคำถามหนึ่งเด็กผู้หญิงในคลิปคุณโอมเป็นลูกแท้ๆตามสายเลือดของคุณใช่หรือไม่เจอกันในออนไลน์นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับทางทีวีครับขอบคุณครับผมครับเจอกันในออนไลน์ครับผมไม่เถียงครับสวัสดีครับสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นเลือกสิ่งที่对可是因为是真实的有些编出来的就是加进去的给整个故事看起来比较完美没有加什么就是好像把房间弄更乱啊，然后他们想要卖那个烤猪肉啊，本来他们想卖炸鸡，结果变成说买烤猪肉啊。对，我们的前提是什么？所以就变成好像是做出来是制造出来的，好像那种小那种短视频。那种编剧编出来的，那种是短剧，那种我们会明确的标注。那个我们不会那样做，前提是我们关键的点在于刚才律师。讲得非常对，就是我没有说是任何觉得泰国人是傻子，觉得因为现在的关键点舆论点这么大，是因为中国他把舆论点推出来了，中国公司灰产，导致大家对这个非常抵制，就是自认为他第一印象，人的第一印象就觉得他们是弱势群体，我们就是坏的，已经定性了，就大家社会人的心中已经是这样了。我也是中国人，对不对？我也是中国人，然后其实对您讲的对，可能有些人就是讲说啊，一中国来的就是那种对，为什么我敢出面？可是我们做媒体这个的，我们不能讲说 OK， 每个中国人都是灰产业。但是现在媒体记者已经是报道，因为他曝光了我们公司的地址，曝光了我们公司人员的信息，他们已经受到了人身攻击了。我是因为我的原因让他们受到了很大的委屈啊。等一下你们可以再对呀解释一下。这些都已经违法了，我也想请问律师朋友，像这种行为，刚才律师朋友刚才讲了一个很重要的点，说私自接受别人的捐赠捐款，利用同情心这种卖惨，他们自己私自去做，我们就是因为看不惯这个东西，跟我们公司理念不同，我们才主动要跟他们取消合约的，不是他们不干了，是我们不让他们不跟这种人合作的，这就是我们的真相。对，等一下你可以。跟观众解释一下，反而你们就是取消这个合约的这个的原因是什么？对，มันอยู่ที่ว่ามีใครฟ้องกันหรือว่าอยู่ที่可是我再说一遍，就是说我节目的
的目的就是想找一个最好的、最好的、最公平的解决方案。节目能给我们这个机会，我对们非常感谢的。不是说我们想要把谁打死，也不是想把他打死，对不对？没有。到最后如果找到中间的这条路，每人对不对？明白。让步是，退一步是，那我们就可以好好的自己过自己生活。是的，感谢你。มา พี่กินโอเคถ้ามันจบได้มันก็จบไม่งั้นเดี๋ยวยุ่งไม่มันจะยาวยาวแน่พี่บอกเลย เดี๋ยวอันนี้ออนไมค์อยู่เปล่าโอเคเราหาอย่างที่ผมบอกอันนี้ไม่เป็นอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องความลับนะครับเพราะว่าทำรายการถกไม่เถียงจะทราบดีถ้าเป็นแฟนรายการน่ะ然后如果是我们节目的观众就会了解说我们节目的这个目的是什么我们做了5年的这个访谈节目非常คือ5 ปีที่เราทำมาสิ่งที่โต๊ะถกไม่เถียงต้องการคือเราต้องหาทางออกร่วมกันกับทุกฝ่ายโดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรมสูงสุดนะครับไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ความเป็นธรรมมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ผมอธิบายให้คุณหลิวได้รับทราบด้วยนะครับว่าจุดประสงค์ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเข้ามาแล้วมาฆ่าเขาตายหรือเอาคนนี้มาฆ่าเขาตายไม่ใช่ครับแต่เราต้องการทราบว่าตกลงที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร ใช่แก้ปัญหา แล้วมันมีทางออกอย่างไร ใช่ถ้ามันจบได้ โอเคไหมพร้อมครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรว่ามา อันนี้เสียงเบาไปหน่อยนะ พร้อมครับ 5 4 3 2 กลับเข้ามาครับผมไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กันครบหน้าครบตานะครับคุณโอมนะฮะคุณสาและคุณบิ๊กนะฮะอาจารย์สงกรานต์อยู่ข้างๆผมนะครับแล้วก็คุณหลิวนะฮะซึ่งเป็นกรรมการบริษัทนะฮะสไตล์ป๊อปมีเดียจำกัดนะฮะคุณเรียวโกะเป็น Creative Content Creator นะครับและหัวหน้าทีมช่องครอบครัว Big Boss นะครับแล้วก็แน่นอนข้างด้านนะคุณเกมนะครับก็เป็นเจ้าของช่อง TikTok เกมมาก่อนนะครับและจริงๆเป็นผู้ตัดต่อช่องครอบครัว Big Boss ด้วยแล้วก็น่าจะมีส่วนร่วมในการออกไอเดียคอนเทนต์ด้วยป่ะฮะเกมแค่เข้าไปวันที่มีการถ่ายทำครับแต่ถ้าในส่วนของไอเดียเกมเคารพการทำงานของน้องเรวโกะครับผมอ๋อคือรับบรีฟมาใช่ครับแต่ว่าทางนี้เกมก็เป็นคนที่ดูในส่วนของความคิดเห็นต่างๆด้วยจากที่แบบคนดูมาดูปั๊บแล้วเขามาแสดงความคิดเห็นเช่นต่างๆเช่นเหมือนกรณีที่แบบว่าขายหมูปิ้งตรงนี้ก็มีคนมาเม้นว่าขายหมูปิ้งตรงนี้โอเคเกมก็มีส่วนในตรงนี้ไปหาว่ามีคนมาเม้นนะมาแสดงความคิดเห็นมามีส่วนร่วมแบบที่สนับสนุนเราตรงนี้อะไรแบบนี้ครับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของจากคนในโลกโซเชียลต่างๆแล้วก็มาปรับใช้ครับโอเคอ่ะอยู่กันครบหน้าครบตาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมผมขอย้ำประเด็นหลักนะฮะวันเนี้ยมี2ช่องอยู่ตรงนี้นะครับคุณโอมนะ1ช่องนะครับแล้วก็ช่องคุณสาคุณบิ๊กอีก1ช่องนะครับคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นผมทวนสั้นๆแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาในออนไลน์ตอนนี้นะครับเพิ่งเข้ามาในรายการนะครับก็กลายเป็นว่ารายเดอร์ชีวิตครอบครัวรายเดอร์อ้าวตกลงที่ฉันดูแล้วสงสารพวกเธอเนี่ยปรากฏมันไม่ใช่เรื่องจริงนี่หว่าก็เลยขุดต่อไปมาอ้าวไอ้บริษัทที่ทางเอเจนซี่มาจ้างที่คุณอ้างเนี่ยอ้าวไปมาทำไมมันไปตรงกับของคุณโอมน่ะมันมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรถูกต้องไหมครับแล้วคุณโอมก็พูดในช่วงของทีวีมาเรียบร้อยแล้วว่าคุณก็ยอมรับว่ามีการเซ็นสัญญาว่าจ้างถูกต้องไหมครับผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวสัญญาว่าจ้างตรงนี้เนี่ยผมขอให้อาจารย์ดูได้หรือเปล่าจริงๆอยู่ในขั้นตอนแล้วก็กระบวนการด้วยอะค่ะแต่ว่าสัญญาจริงๆหลักๆจะเป็นสัญญาจ้างอินฟลูเอนเซอร์2คือจะเป็นสัญญาภาพลักษณ์แล้วก็3ก็คือสัญญาถือสิทธิ์ TikTok ค่ะอ๋อโอเคใช่อาจารย์สกินนิดเนี่ยมันไม่อันนี้คือให้รู้ว่ามันมีสัญญาแต่ว่าหนูอาจจะไม่ได้แบบให้เผยแพร่ทั้งหมดไม่ต้องเผยแพร่นะครับแต่กำลังจะบอกว่าเอาละเข้าใจตรงกันแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะสิ่งที่สังคมสงสัยแล้วก็อยากรู้มากๆเลยว่าตกลงคุณโอมเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทเอเจนซี่หรือไม่แล้วยอมรับแล้วว่ามีการเซ็นถูกต้องไหมครับแต่คุณโอมก็ยืนยันนะครับว่า 90% ของคอนเทนต์ที่ออกมามันคือมาจากชีวิตจริงชีวิตโอมจริงๆครับอีก 10% ก็คือเป็นการในรูปแบบของคอนเทนต์ที่เราต้องปรับให้เข้ากับแพลตฟอร์มให้ได้ใช่ครับโอเคในมุมของคุณตอนนี้สังคมเขาเข้าใจว่าไม่ใช่เข้าใจเขารู้สึกดีกว่าคนที่ซัพพอร์ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณสาคุณบิ๊กกับเราเนี่ยรู้สึกว่าเขาโดนหลอกด้วยคอนเทนต์ที่มันไม่ได้จริงนี่หว่าโดนจัดฉากขึ้นมาเนี่ยคุณรู้สึกไงเวลามีแฟนคลับหรือว่าคุณผู้ชมที่รู้สึกอย่างนี้กับสิ่งที่คุณทำณตอนนี้ก็รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งครับ แต่ด้วยเจตนาแรกที่อมทำเนี่ยก็คือเป็นความจริงทั้งหมดมันเป็นเจตจำนงแรกที่อมอยากจะสื่อให้คนเห็นว่าเฮ้ยอมเป็นคนที่ไม่ดีมาก่อนเคยอยู่กับแฟนอยู่กับครอบครัวแล้วตัวเราเองก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้จนกระทั่ง
เราไม่ได้มาอยู่คนเดียวจริงๆ เพราะธรรมชาติแบบไม่ได้ให้เราแบบสามารถที่จะแบกรับตรงนั้นไว้ได้แล้ว เราไม่มีศักยภาพมากพอวันหนึ่งที่ผมคิดได้ครับพอวันหนึ่งที่ผมคิดได้ฝันของผมก็เลยคือผมอยากทำงานไปด้วยอยู่กับลูกไปด้วย สามารถที่จะใช้ชีวิตกับลูกไปได้ด้วย และมีครอบครัวอย่างมีความสุข อันนี้ไม่ ด้วย ผิด อันนี้ไม่ผิดถูกต้อง ใช่ครับ วามที่ดีนะครับแต่ตอนนี้คือเอาเข้าประเด็นเลยนะฮะ ก็คือตอนเนี้ยสิ่งที่คุณทำเองคุณทำคอนเทนต์เองก่อนถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ โดยที่ยังไม่มีบริษัทนี้ถูกต้องไหม ใช่ครับ ทำของตัวเองแนวคิดของตัวเอง การเป็น ใช่ครับ อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์เองถูกต้ ใช่ องไหมครับ ใช่ครับ ซึ่งอันนั้นมันจริง อันนั้นจริงหมดครับ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพอมันมีเอเจนซี่เข้ามาคนก็เลยตั้งคำถามว่าคลิปต่างๆออกมาที่โอ้โหเป็นล้านๆวิวเนี่ยมันปรุงแต่งหรือเปล่านี่ไงฮะนี่คือประเด็นหลักของคุณโอม ผมเข้าใจแหละคุณกำลังอธิบายว่าเราเป็นพ่อเลี้ยงเดียวนึกออกอะไรอยากจะอยู่กับลูกเข้าใจ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอ้าวแล้วมันมีอะไรที่เชื่อได้ล่ะครับในเนี้ยมันกลายเป็นเฮ้ยแล้วตกลงมันจริงหรือเปล่าวะคุณโอมเข้าใจประเด็นนี้ใช่ไหม เข้าใจครับ เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยคือการหลอกลวงเขา ต้องบอกว่าในคลิปวิดีโอไม่ว่าจะไปเที่ยวทะเลหรือทำความสะอาดนี่คือเป็นเรื่องจริง แล้วก็ในการที่บริษัทจะให้ความคิดเห็นหรือให้ข้อเสนอแนะว่ามันควรจะเป็นยังไงเนี่ยอมก็รับฟังเขาแต่ส่วนไหนที่มันหลุดสโคปไปที่มันไม่ใช่อมเนี่ยอมก็แคนเซิลปฏิเสธไป อะไรที่มันแบบดูที่มันแบบโอ้ยจนเกินไปอะไรประมาณเนี้ยครับมันต้องเป็นโอมด้วยมันต้องธรรมชาติด้วย แล้วมันต้องเป็นเราแบบนี้ตั้งแต่ follower สู่ follower จนมาถึงเกือบ 900,000 follower เนี่ยครับมันเป็นธรรมชาติแล้วมันเป็นโอมจริงๆครับในชีวิตจริงโอมก็เป็นแบบนี้ในวิดีโอมันก็เป็นแบบนี้ผมก็ แล้ว ทำ โท แบ ษ บ นะ นี้ ฮะไอ้ที่สกปรกขนาดเนี้ยนี่คือมันมีสกปรกเยอะมากนะอาจารย์สงกรานต์ จริงครับ มันสถานที่จริงหมดเลยเหรอฮะ จริงครับพี่ มันสกปรกขนาดนี้เลยเหรอฮะ ผม คื ก็ อ เลย สกปรก แอคชั่นแบ ถึ บ ง นี้ ขั้น นะ แบบ ครับ ว่าคนอยู่ได้ด้วยเหรอฮะแบบนี้ ด้วยความ ถามว่าเราเคยเห็นข่าวเปล่ามันก็มีเนาะแต่ว่ามันขนาดนี้โอ้โหหลายบ้านเลยนะ หลายบ้านครับด้วยความที่เหมือนเขาเห็นว่าเรารับเคสแบบนี้ได้ สามารถรับมือแล้วเข้าไปแก้ไขปัญหาครับให้กับเขาได้ เขาก็เลยไว้วางใจให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหา ซึ่งผมก็ยินดีครับไม่ใช่มีแค่บ้านแบบนี้นะครับบ้านแบบทั่วไปอะไรอย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกัน เลือกเคสไหมเพราะว่ามันก็มีบางคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกพยายามติดต่อคุณไปก็ติดต่อไม่ได้ไม่มีเสียงตอบรับ โอ้ เลือกเคสไหม ต้องบอกว่าไม่ได้เลือกเคสครับแต่เราต้อง priority ให้ดี เพราะว่าในหลายอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของคอสเรื่องของอะไรต่างๆ บางทีแบบอยู่นอกเขตกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามเลือกที่มันอยู่ในคอสของเราตามทรัพยากรที่เราได้มี เพื่อที่เราจะสามารถคุมประสิทธิภาพให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ บริษัทมีส่วนในการตัดสินใจเลือกเคสไหม ต้องบอกว่าบริษัทมีส่วนช่วย แต่โอมเองก็มันต้องอิงตามโอมด้วยไม่ใช่แบบเอาลกๆเท่านั้นหรือว่าอะไรเท่านั้น เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นธรรมชาติ แล้วด้วยความที่เป็นธรรมชาติเราจะไปเลือกแต่ลกๆอะไรอย่างเดียวไม่ได้ แล้วประเด็นที่แบบทำไมราคาถูกก็เพราะโอมเองเป็นมือใหม่แล้วก็ต้องการที่จะเก็บประสบการณ์ในส่วนนี้โอมมองว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นราคาที่แบบสูงมากๆนะแลกกับเงินไม่เท่าไหร่ที่เราได้มา เก็บมาเป็นประสบการณ์ครับแล้วในอนาคตเนี่ยโอมก็จะรับราคาสูงกว่านี้แน่นอน เมื่อเราเคารพในหน้าที่ของตัวเองมากพอตอนนี้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะรับได้ประมาณนี้ก่อน แต่พอเมื่อเราเชี่ยวชาญมากขึ้น เราก็จะรับแพงขึ้นตามศักยภาพของเราครับ โทษนะครับลูกอายุเท่าไหร่ครับ ลูก2 ขวบ 4 เดือนครับ แล้วด้วยความเคารพครับ การที่คุณพามันมีบางคลิปที่คุณพาลูกไปสถานที่ที่สกปรกหนักมาก เรื่องของสุขลักษณะนี่ผมว่ามันสำหรับเด็ก2 ขวบกว่าๆคุณไม่เป็นห่วงน้องเลยเหรอครับเวลาพาเขาไปสถานที่แบบนี้ทำความสะอาดแบบนี้ ผมเป็นห่วงครับ แล้วพาไปทำไมครับ เป็นห่วงเพราะว่าเขาก็ลูกโอมอะครับผมก็ต้องพาเขาไปด้วย แล้วก็ทุกที่ที่ไปบางทีก็เอาไปฝากเกมไว้นะครับบางทีก็เอาไปด้วยเป็นห้องของน้องๆเกมที่รู้จักอะไรเงี้ยครับของคุณเกมก็ได้เอาไปด้วยได้ ก็มีน้องๆคอยช่วยดูบ้างบางเคสไม่มีก็ต้องตามนั้นครับ ถามตรงไปตรงมามีการเซตไหมเพื่อที่จะเอาลูกไปให้มันดูแบบว่าเข้าถึงน่าสงสารมากยิ่งขึ้น พาลูกไปทำงานแบบนี้ ต้องบอกว่าพอมันเป็นชีวิตอมจริงๆแล้วเนี่ยครับมันไม่ใช่การเซตนะครับมันเป็นชีวิตอมจริงๆเลยแล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยอมก็ได้มีพี่เลี้ยงซึ่งเป็นพี่มิ้นเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตเข้ามาดูแลลูกสาวทำให้อมไปโฟกัสในหน้าที่ที่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับคนในหมู่มากได้มากขึ้นเมื่อเราโฟกัสได้ดีขึ้นคุณภาพงานก็ตามมาครับ โอเคทางบริษัทมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับประเด็นของคุณโอมหน่อยไหมครับว่าการร่วมมือกันหรือว่าจะให้คุณหลิวอธิบายก็ได้นะครับเอาคุณโอมก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปที่ครอบครัวของคุณไรเดอร์可以。欧姆和我一样，都是来自于农村，来到大城市来打拼的。我们的理念，他的个人理念，他是一个非常努力、非常优秀的，他是我的，就是跟兄弟一样。我们三观都是想靠自己的努力去获得一些成就，而不是靠同情。
靠虚假，靠欺骗别人。 โอเคคุณแปลทีละประโยคเลย คือผมกับทางคุณโอมก็เป็นมาจากชนบทเหมือนกันก็คือต่างคนต่างแบบเป็นคนที่แบบว่าสู้งานคือขยันครับคือแบบว่าอย่าอาศัยตัวเองทำอะไรบางอย่างสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อครับ 就像大家实际上现在社会上的点生气的是因为不知道欧盟有团队，而且不知道这个团队是中国人，大家感受到了欺骗，觉得所有都是虚假的。这个点我要分析一下，不是说是因为是中国公司，可是观众感觉到是他们被欺骗、被制造出来的这个视频欺骗的，不是说背景幕后是谁，对不对？今天也可能是什么俄罗斯国家的公司，对不对？对，也是新加坡公司或者马来西亚公司都可以，可是他们最感到的就是好像是受欺骗的，就是因为这个视频，所以我要是制造出来的，对，所以可能跟中国产业 OK，我不知道能不能讲说是有这个关系。对于这一点，ผมอธิบายนิดนึงนะฮะพอดีสิ่งที่เขาพูดผมขอขยายความนิดนึงเขากำลังจะอธิบายแบบว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นคนจากชนบทคล้ายๆคุณโอมใช่ไหมครับพอเข้าใจกันแล้วเราก็อยากจะแบบทำงานสู้กันต้องไหมครับร่วมงานกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรื่องมันกลายเป็นว่าคนดูรู้สึกโกรธเพราะเหมือนกับจะไปโยงว่าเอ้ยบริษัทจีนเป็นบริษัทเบื้องหลังเฮ้ยจีนคืออะไรจีนเทาใช่ไหมจีนเทาซึ่งผมก็อธิบายเขาให้เดี๋ยวก่อนนะมันคนละประเด็นเอาประเด็นแรกก่อนคุณโอมที่คนดูรู้สึกโกรธหรือว่าคนรู้สึกเสียใจคือเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำคลิปที่หลอกลวงไม่เป็นจริงนี่หว่าต่อให้เบื้องหลังของบริษัทจะเป็นจีนก็ดีจะเป็นรัสเซียก็ดีจะเป็นมาเลเซียก็ดีไม่เกี่ยวแต่มันคือสิ่งที่มันถูกผลิตออกมามันไม่จริงมากกว่าผมอธิบายให้คุณหลิวอธิบายให้เข้าใจนะครับว่าสังคมเขารู้สึกยังไงนะครับเชิญต่อครับโอเค那你现在讲欧姆的事情请好的这个事情欧姆的账号包括刚才所讲的跟中国的逻辑完全是不一样的首先我们要有底线不能去为了赚钱或者为了流量没有底线没有原则的去做一些事情这是我坚决不允许的因为为什么我是中国人我来到泰国做这个事情的过程中泰国人朋友对我的帮助和鼓励就是他是救过我的命的他之前我第一年来创业的时候一个人我生了一场重病我在楼上已经昏迷了是他们把我送到了医院包括 Game 他们是我来到泰国到现在一直陪伴着我的所以说我绝对不会去做这样的事情ก็คืออันนี้ทำของแนวช่องก็คือจะต่างกันกับที่จีนมันจะมีแนวที่ทำแบบนี้เฉพาะที่แบบว่าเอาเรื่องที่เมกมาแล้วก็มาสร้างแล้วก็มาตึงดูคนดูแล้วก็เพื่อเรื่องของทางธุรกิจตรงนี้ก็คืออันนี้ทำก็คือมาจากเรื่องจริงแล้วก็ทางโอมกับทางเขาก็จะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเพราะว่าอย่างปีแรกที่มาเมืองไทยเหมือนเขาก็เจอเรื่องของเรื่องป่วยอะไรบางอย่างครับเกือบตายตอนนั้นก็คือเขาก็แบบว่าช่วยเขาแบบว่าช่วยชีวิตเขาคือเขาจะแบบว่าตอบแทนเพื่อนเขาจะไม่ได้แบบว่าเอาเรื่องของเพื่อนแบบทำเรื่องที่ไม่จริงมาไปหลอกลวงคนดูครับประมาณนี้ครับ继续大家我想跟欧姆去道歉因为这件事情让欧姆和他的孩子包括家人妮娅都受到了非常大的影响因为现在的舆论变成了所有都是假的所有都是编造出来的世界本来是美好的โอเคตอนนี้เขาก็อยากขอโทษเมื่อกี้เขาบอกขอโทษใช่ไหมขอโทษคุณโอมนะครับเขารู้สึกผิดว่าที่ตอนนี้ทำให้เรื่องราวกลายเป็นว่าคุณโอมคุณลูกได้รับผลกระทบกับสิ่งที่มันคืนกลายเป็นว่าสังคมไปเข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำออกมามันปลอมทั้งหมดทุกอย่างคือผิดใช่ทุกอย่างคือปลอมไม่ได้จริงจริงครับส่วนเขาพูดอย่างนี้ครับโอเคจะมีอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวจะหาว่าผมแปลไม่เป็นธรรมนะถูกไหมไม่มี继续所以我想真正的不光给欧姆给广大的观众所有泰国的朋友道歉因为每个泰国的朋友陌生人都是我见到过非常热心善良真诚的人也曾救过我的命是我的恩人我不会去做对不起泰国朋友泰国人的所有事不光我不会这样做我也不允许我身边的人这样做这也是为什么会有高阿普夫妻这个事件出现我想给大家对不起是因为我让欧姆受到了现在所有大家的质疑
我想跟大家保证，我可以起誓对泰国的法律法规负责任的讲，我可以去负责任去讲，OM 的都是真实的情况还原的，导致舆论的风波，哪怕我们现在所有的都会是认为假的，所以这是我做的不对，我们公司没有去解释清楚。เชิญครับ ทีนี้ก็ขอโทษกับทางคุณโอมแล้วก็ทั้งประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับคือเรื่องนี้ให้แบบว่าคุณโอมกับลูกเขาแล้วก็เรื่องนี้ก็กลายเป็นกระแสดราม่าครับคือทุกคนได้ผลกระทบแล้วก็ผมก็รู้สึกไม่สบายใจมากๆครับเรื่องนี้แต่ว่าคือผมก็ยืนยันว่าเรื่องที่ทำทางช่องอะไรเนี่ยคือมีคุยกันกับทางคุณโอมที่ทำด้วยกันครับไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงคนดูแต่ว่าถ้าแบบว่าเรื่องนี้ให้คนดูเข้าใจผิดอะไรตรงนี้ก็คือขอโทษอย่างมากครับ คือเขายังยืนยันอยู่ใช่ไหมครับว่าเขานี่คือเรื่องจริงทั้งหมด 还就是坚持说这个事情是真实的是吧？就是我们的事情，这几个视频拍出来都是从他真正的事实上的生活方式，这都是他还原，他真实，包括他也是他自己记录的。如果是虚假的，大家可以去看他的孩子和他的真人所有的东西，这情感是假不了的。我们都不是演员，我们也不会去做这种演员的事情。如果是的话，我们一定会标注出来。เขายืนยันนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดของทางด้านของคุณโอมนะเดี๋ยวค่อยไปครอบครัวของคุณบิ๊กกับคุณสานะครับเขายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะอาจารย์สงกรานต์เรื่องจริงคือมันมาจากพื้นฐานจริงๆของชีวิตจริงของเขาแล้วเขาบอกเขาไม่ใช่นักแสดงกันเขาไม่สามารถที่จะมาแสดงออกมาเป็นอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังทำคือหยิบเรื่องราวของคุณโอมทำออกมาเป็นเรื่องให้คนได้เห็นก็คือเป็นละครนะ อาจารย์มองเป็นละครคืออย่างนี้ครับในสัญญามันเขียนชัดเจนว่ามีผู้ถ่ายทำผู้แสดงอะไรต่างๆเนี่ยคือวันนี้ที่ผมอยากได้ยินเจ้าคนไทยทั่วประเทศก็อยากได้ยินเหมือนกัน คือความสำนึกในผลแห่งการกระทำว่าหนึ่งยอมรับในสิ่งที่เราได้ถ่ายทอดออกไปคือมันคือการแสดงไม่ใช่เราจะแถไปถ้าแถไปแบบนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามีคนไทยที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วยุ่งหลักฐานนี่มันมัดทั้งหมดเลยเนี่ยมันมัดหมดเลยมันมัดทั้งหมดเลยนี่สัญญาเป็นบริษัททำใช่ไหมไม่ก็คือสัญญาที่เป็นบริษัททำใช่แต่ดูสัญญามันมัดหมดเลยเป็นการแสดงทั้งนั้นเลยมันชัดทั้งหมดเลยอ่ะแล้วยิ่งโอมทำนี่นะโอมอาจารย์บอกอย่างนึงนะคนไทยเนี่ยสิ่งที่คนไทยมีในจิตใจทุกคนน่ะคืออยากเห็นความสำนึกอันนี้เป็นการแสดงคือยอมรับแบบแมนๆเลยทุกคนที่อาจารย์อยากเห็นนะแต่คือใครบางทุกข์กล่าวโทษมันชัดในชัดเจนเกี่ยวกับการแสดงถ่ายทำมันชัดอยู่อ่ะจะแถไปยังไงในชีวิตจริงก็คือเหมือนกับละครอ่ะที่มันแสดงในละครไทยเราเนี่ยก็มาจากเขาโครงจากเรื่องที่มันเกิดขึ้น และมีตัวแสดงละครคือโอมกำลังจะบอกว่าอ๋อเหมือนชีวิตผมเหมือนกันละครคือชีวิตผม 90% ใช่แหละจริงๆแล้วมันคือการแสดงทั้งสิ้นนั่นแหละถ้ายิ่งตามสัญญามันมัดชัดเลยซึ่งสัญญานี้ไม่ใช่ฝั่งของทางด้านของอินฟูเป็นคนเขียนสัญญาคือทางบริษัทเป็นคนเขียนแต่ทั้งคู่ก็คือหนึ่งมันจะมัดตัวทั้งคู่เลยทั้งสองฝ่ายคือผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างมันเขียนชัดเจนนะหนึ่งการถ่ายทำผู้แสดงไลฟ์สดต่างๆและมีผลประโยชน์สิ่งตอบแทนอยู่คนดูเนี่ยเขาก็เชื่อเขาอินคนไทยไงแต่เนี้ยอาจารย์เชื่อว่าคนไทยทุกคนที่ดูอยู่อยากเห็นความรับผิดชอบนะครับว่าเมื่อเรารู้ว่าเราผิดยอมรับผิดที่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่ทำอีกไม่งั้นยุ่งนะถือว่าเป็นตัวการร่วมนะไม่ใช่ว่านึกว่าทางบริษัทโดนเดียวนะเราเป็นการแสดงเราก็โดนด้วยผมขอสรุปอย่างนี้นะความหมายคืออาจารย์นี่คือไม่ได้เติมแต่งไม่ตัดเอกสารเลยมัดแต่เป็นเอกสารสัญญาของทางบริษัทเองซึ่งร่างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ฝ่ายทางบริษัทเซ็นแล้วก็ฝ่ายทางเราเซ็นถูกไหมครับซึ่งอาจารย์มองปุ๊บสแกนหลายทุกหน้าแล้วมันกลายเป็นว่ามันเข้าข่ายว่านี่คือการรับจ้างแสดงก็เหมือนละครไทยครับมันเหมือนละครไทยเนี่ยแล้วตรงนี้แหละมันจะเป็นเส้นบางๆใช่ไหมอาจารย์ใช่ถูกมันจะเป็นเส้นบางๆแล้วแหละพอเนี่ยมันมีสัญญาการจ้างแสดงถึงแม้เนื้อเรื่องจะมาจากชีวิตจริงเขาโครงเหมือนละครแต่มันคือการแสดงซึ่งมันอาจจะเข้าข่ายที่อาจารย์พูดก่อนหน้านี้นะว่าพรบคอมตัวการร่วมเลยฮะมีโอกาสเข้าข้อนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นอันนี้งานเข้าและงานใหญ่ด้วยผมบอกได้เลยแล้วความผิดยอมความไม่ได้ด้วยตอนนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่ดูอยู่อยากรู้สำนึกผิดยอมรับผิดและจะไม่ทำอีกโอมนึกว่าโอมมันเป็นนักแสดงโอมผิดโอมผิดด้วยนะถือเป็นตัวการถือเป็นผู้สนับสนุนนะเท่ากับคุณสากับบิ๊กต้องผิดด้วยสิผิดด้วยฮะตัวการร่วมไงคนนำเข้าตัวการร่วมผู้สนับสนุนไงถ้าไม่มีผู้แสดงผู้สนับสนุนก็นำเข้าได้ไหมล่ะเหมือนละครไทยทุกวันนี้ที่ออกอากาศเนี่ยก็มาจากเขาโครง
แต่เป็นละครเนี่ย ถูกกันนี่แต่เขาไม่บอกอ่ะคนไทยเขาเชื่อเป็นเรื่องจริงอ่ะมีการบริจาคแต่เป้าหมายคือหนึ่งคุณต้องการ engage คุณต้องการยอดวิวคุณต้องการโฆษณาสินค้า แล้วคุณได้ค่าตอบแทน คุณจะพูดยังไงกันแล้วแต่เนี่ยก็คือหนึ่งมันไม่พ้นอ่ะและยิ่งมันมัดเนี่ยมันแทนที่จะสัญญาเนี่ยมันมัดชัดเลย บอก อันนี้มันกฎหมายตัวหนังสือนะ มันชัดมัดมันชัดเลย คุณเกมเราไม่ได้เติมแต่งแต้ม ตามนี้ ที่อาจารย์ตาม เนี่ยมันชัดเลยไง คุณต้องอธิบายให้คุณหลิวได้ทราบนะว่าเราไม่ได้เพื่อที่จะ คือการแสดงนี่ไงผู้แสดงผู้ถ่ายทำมันคือการแสดงนี่คือจากหลักเวลาตีความตามตัวอักษรเลยอาจารย์เป็นห่วงนะ这样，我想解释一下，是想解释，像刚才律师朋友讲的非常的对，这些东西他讲的是这个合同非常的不专业，非常的不专业，包括律师朋友是根据这个合同去讲的，说如果我们签署这个合同就属于是经济演绎，但是我想讲的是，我们这个合同，因为我也不是一个很专业的人。做这个东西，只是一个出于信任去做的。为什么也只有1份？包括我们跟 Game 连合同都没有，连合同都没有。那欧姆我们让他做的就是他自己真实记录，我们公司只是帮他，就像他说的，他一个人带着孩子，我们帮他照顾一下孩子，提供一下其他的。但是说这个里边说演绎，合同写演绎，但是合同写的是演绎，但是我们做的是真实的。所以说我要跟大家道歉，去讲这个事情，我要为这个事情去负责。 คุณแปลก่อนเดี๋ยว เมื่ ผ อ ม กี้ จะ ก็ฟังทางอาจารย์พูดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็รู้สึกค่อนข้างผิดค่ะตรงนี้ตรงที่แล้วก็อาจารย์เมื่อกี้ที่บอกว่าอ่านสัญญาแล้วสัญญานี้ไม่ค่อยมืออาชีพก็ยอมรับตรงๆว่าทางคนเหลียวเองก็ไม่ได้แบบอ่านสัญญานี้ออกด้วยก็คือแบบเหมือนแบบเป็นอย่างทำกับทางคุณเกมก็คือสัญญาใจไม่ได้เซ็นเลย แล้วก็ที่เซ็นกับคุณโอมจริงๆแล้วคือทางบริษัทไม่ได้ดูตามกติกาสัญญาอะไรขนาดนั้นเหมือนแบบว่าเซ็นเพื่อเป็นแบบว่าให้สองฝั่งสบายใจมากกว่าทำงานร่วมงานกันครับตรงนี้ยอมรับแต่ยอมรับว่าอันนี้ผิดจริงๆครับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น โอเคแล้วคุณหลิวพูดเพิ่มเติมนะครับตามสัญญาใช่เขียนว่าเป็นการแสดงกำกับใช่ไหมฮะแต่ว่าในความเป็นจริงเขาบอกว่าในความเป็นจริงนี่คือตามคุณหลิวพูดนะในความเป็นจริงคือใช้ชีวิตจริงของเขาเป็นเรื่องราวจริงๆของเขาไม่ได้เป็นการแสดงสัญญาเขียนเป็นแสดง这个合同里写的是表演但是实际上是根据他的อันนี้เขาอธิบายอย่างนี้นะครับบอกว่าสัญญาอาจจะเขียนเป็นการแสดงแหละแต่จริงๆคือชีวิตมันการถ่ายทำคลิปมันคือมาจากชีวิตจริงของเขามันไม่ใช่เป็นการแสดง就还不是当然我是说是表演还是不表演就像律师朋友讲的，如果我们是非常专业的人去演绎，那这个合同也不会做成这样。您能理解吗？所以คือแบบยอมรับว่าตรงส่วนนี้เรื่องสัญญาเรื่องอะไรไม่ได้แบบมืออาชีพครับคือที่ทำออกมามีแบบค่อนข้างคือถ้าเราขึ้นเป็นว่าละครเนี่ยสนับสนุนเรื่องของละครคุณธรรมนี่มันจบเลยปัญหาจะไม่เกิดเลยมันจะไม่เกิดเลยนะน้องไม่ต้องมานั่งเครียดแบบนี้นี่ไม่ต้องมานั่งเครียดเลยถือเป็นการส่งเสริมกิจกรรมในครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยมันจบเลยทุกอย่างมันจะไม่มีปัญหาเลยแต่ที่คนดูอ่ะเขาเชื่อไงเขาหลงเชื่อและมีการนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์ด้วยเขาเชื่อไปแล้วมีการบริจาคเงินน่ะและยิ่งมีหลักฐานที่มันมัดไงถ้าวันหลังจะทำแบบนี้ทำเป็นซีรีส์ไปเลยถูกไหมเป็นซีรีส์แนวตั้งแนวนอนอะไรก็ว่าไปมันจบเลยอ่ะแต่คุณหลิวก็อธิบายบอกว่าถ้าสมมุติเกิดเขาตั้งใจที่จะเป็นการแสดงแบบโน้ตจริงๆเนี่ยการทำสัญญามันจะเป็นลักษณะไม่ใช่จะไม่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้คือความตั้งใจของเขาเจตนาคืออันนี้ผมอธิบายตามที่เขาพูดนะเขาเจตนาว่าโอเคเอาชีวิตจริงของเขาแหละมาทำใช่สัญญาเขาก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องของตัวหนังสือสัญญาสักเท่าไหร่นะครับก็ออกมาเป็นอย่างนี้แต่ยืนยันเขายังยืนยันนะฮะว่านี่คือชีวิตจริงครับแต่กฎหมายไทยไม่ใช่การแสดงกฎหมายไทยตีเวลาตีความตามตัวอักษรนะเนี่ยต้องอธิบายเขาฟังกฎหมายไทยถ้าเกิดต้องไปคือเราขึ้นศาลเนี่ยสมมติว่ามีตำรวจเนี่ยมายึดเอกสารไปเนี่ยยึดตามนี้เลยดังนั้นถึงบอกว่าถ้าเราผิดยอมรับผิดเชื่อว่าคนไทยเขาให้อภัยแต่ถ้าเกิดเราจะดันไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่จบแต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ขึ้นเป็น CG ไปเลยเป็นละครสนับสนุนการประกอบกิจการอะไรว่าไปละครทำอะไรว่าไปมันจบเลยไม่มีปัญหาเลยต้องมานั่งเครียดเลยน้องไม่ต้องมานั่งเครียดตัวแสดงไม่ต้องมานั่งเครียดนี่ถูกว่าผิดทั้งสองฝ่ายไงเอางี้ไหนเราพูดถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมมันมีคลิปหนึ่งที่คุณผู้ชมเขาถามเข้ามาเยอะเหลือเกินถามมาเยอะจริงๆนะคุณโอม
เดี๋ยวคุณสาคุณบิ๊กรอผมหน่อยนะ เดี๋ยวไปคุณโอมก่อนให้จบ คุณโอมคลิปเนี้ยตกลงมันจริงหรือไม่จริงอะเปิดขึ้นมาหน่อยนะ ขอโทษนะครับครับขายอะไรอยู่ครับ แซนด์วิชครับผม ชื่อโอมครับโอมอายุเท่าไหร่ 25ฮะ อันนี้เอาน้องออกมาด้วยเหรอ ใช่ครับไม่มีใครผัดกันกับแม่น้องอันนี้ช่วงนี้งานมันโลไป ก็เลยลองมาทำแซนด์วิชขายดู ขายออกไปเยอะหรือยัง โอ้โหไม่เท่าไหร่เลยครับ วันนี้เดี๋ยวเกมช่วยขายแม่กินแซนด์วิชไหมจ๊ะแซนด์วิชไหมผมพี่กินแซนด์วิชไหมจ๊ะพี่สุดหล่อแซนด์วิชไหมจ๊ะพี่ตาแซนด์วิชไหมจ๊ะ เริ่มใกล้ๆค่ำคือขายของยากมากแดดร้อนจนน้องหน้าแดง เกมเห็นว่ามีคนมาวัดเยอะเลยจะเหมาไปแจก ถ้าสมมติว่าเกมอ่ะขอเหมาได้ไหม เหมาหมดนี่แหละครับ นี่เลย เหลือเยอะไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเหลือเยอะมาก เดี๋ยวเอาถุงนับเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงโอมเขาจะขายแซนด์วิชไม่ค่อยดีนัก แต่โอมก็ปฏิเสธเกมว่าไม่เป็นไร กินคนเดียวไม่หมดหรอ ถามซ้ำว่าจะกินหมดหรอ เกมเลยบอกไปว่าจะเอาไปให้คนในวัดได้กินของอร่อย ถ้าเกมไม่ลองเป็นโอมในวันนี้ เกมก็ไม่รู้เลยว่าจะต้องเหนื่อยถึงขนาดนี้ ต้องดูแลลูกแบกรถเข็นไปขายแซนด์วิชคนที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเขาต้องเหนื่อยมากแน่ๆ เกมเชื่อว่าวันนี้ที่โอมออกมาทำอะไรแบบนี้ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองมีเงิน แต่โอมกำลังทำในฐานะพ่อของลูก ไม่สายเกินไปถ้าคุณอยากจะเป็นพ่อที่ดี แม่ที่ดี หรือคนที่ดีของใครสักคนเพราะเขาต้องการความรักจากคุณอยู่นะครับ เอาละครับ อันนี้ก่อนที่จะไปฟังคุณโอมนะฮะคุณเกมก่อนเลยครับนี่เป็นช่องของคุณถูกต้องไหมฮะ ครับผม เกมมาก่อนครับ ที่มาที่ไปของคลิปนี้ครับเซตมาหรือเปล่า ไม่ครับคือคลิปเนี้ยคือช่องของเกมอะครับเราตั้งใจขึ้นมาเพื่อที่จะสะท้อนสังคมในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือที่มีความเหลื่อมล้ำต่างๆ จากทุกคลิปที่ได้ลงไปเลยครับผมแล้วก็ในวันนั้นเกมได้บังเอิญไปเจอโอมจริงๆทุกจะมีประโยคที่เกมพูดเสมอว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ความบังเอิญที่มาเจอกันแต่เราคือความโชคดีที่มาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นคลิปแรกคลิป2หรือคลิป3ต่างๆครับผมคลิปนี้คือเจอกันครั้งแรกหรือเปล่าเลยใช่ครับไม่เคยคุยกันก่อนหน้านี้เลยไม่เคยครับเดินไปเจอเลยครับผมก็คือเกมอ่ะมีเพื่อนอยู่ที่วงสว่างด้วยครับผมซึ่งเกมก็มีก็คือใช้ชีวิตไปที่นั่นด้วยอะไรด้วยต่างๆด้วยแล้วก็ไปเจอโอมครับผมแล้วก็หลังจากที่เราได้ลงคลิปไปเกมก็ได้ไปสัมภาษณ์ตามที่ห้องโอมแล้วก็ตามที่โอมบอกว่าเราไปโอมได้ทำคอร์สเกมก็ไม่ได้เห็นเล่มคอร์สนั้นจริงแล้วเกมก็ที่แปลว่าโอเคจริงๆแล้วว่าในส่วนของหนังสือคอร์สต่างๆตรงนี้ที่เรียนในหน้าปักตะกร้ามันสามารถอ่านได้นะแต่ว่าถ้าวันนี้เกมอธิบายให้ฟังอ่ะอาจจะไม่เข้าใจอะไรแบบนี้เดี๋ยวเกมอาจจะลองแบบมาลองร่วมมือกันดูไหมทำด้วยกันอะไรต่างๆตรงนี้ครับเดี๋ยวก่อนนะผมขอเคลียร์นิดนึงนะคลิปเมื่อสักครู่นี้คือเจอกันครั้งแรกแหละครับผมแล้วคุณถ่ายเสร็จปุ๊บตรงข้างถนนที่เขาขายแซนด์วิชใช่ไหมครับแล้วก็ไปต่อถ่ายที่ห้องต่อเนื่องกันป่ะฮะหรือว่านัดกันเป็นวันเดียวกันครับก็คือเกมขออนุญาตไปที่ห้องเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าคอนเทนต์ของช่องเกมก็คือกินข้าวด้วยเงิน100 บาทก็คือกินข้าวกับคนแปลกหน้าด้วยเงิน100 บาทครับผมก็คือเกมเจอคนแปลกหน้าต่างๆอะไรต่างๆเกมก็ถามตอนก่อนที่จะเข้าไปก็คือถามเขาว่าแบบสะดวกให้ถ่ายคลิปด้วยไหมอะไรต่างๆเนี่ยแต่อาจจะไม่ได้ตัดลงครับผมโอเคคุณโอมครับที่ถ่ายแซมนี่อยู่ที่ไหนครับอยู่วงสว่างครับช่วงไปอยู่ตรงนั้นได้ไงครับช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่โอมหมดสัญญากับทางบริษัทเก่าพอดีที่เซ็นเป็นเอาซอร์สเขียนโค้ดทำเว็บมาสเตอร์แล้วโอมก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆจริงครับจากคอร์สที่ได้บอกมาว่าเราควรที่จะลองอะไรใหม่ๆผมอยากเป็นอินฟูครับอยากให้คุณรู้ว่าเราทำได้แต่เหมือนกับในตัวหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าเราอยากมีวันหนึ่งเราไปยืนไลฟ์แล้วมีคนมาดูแบบหลายหมื่นคนเนี่ยเราต้องผ่านในช่วงนี้ไปก่อนอารมณ์ประมาณว่าเราต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่เราแบบไม่เคยเป็นมาก่อนผมเป็นคนเขียนโค้ดมาก่อนก็ค่อนข้างที่จะแบบมีความเป็นตัวเองสูงก็เลยอยากออกไปลองทำอะไรใหม่ๆครับไปขายแซนด์วิชดูพอได้ขายก็ได้มาเจอเกมนี่แหละฮะเพราะผมอยากลองทำอะไรใหม่ๆจริงขายแซนด์วิชนี่คือขายบ่อยไหมครับขายไม่บ่อยครับเป็นช่วงจังหวะนั่นเลยครับมันเหมือนเป็นช่วงไทม์ไลน์จังหวะนั้นเลยที่ผมอยากทำจริงๆอาทิตย์หนึ่งขายกี่ครั้งครับตอนขายแซนด์วิชอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ขายเยอะครับเป็นอาทิตย์แรกที่เจอเกมเลยด้วยครับพอออกมาขายแล้วเจอเลยใช่ครับแสดงว่าก็ไม่ได้ไปบ่อยใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้ไปบ่อยครับคือเพิ่งมาขายก็มีพี่ๆหลายท่านบอกขายจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้หน้าวัดนั้นน่ะไม่มีใครมาขายแซนด์วิชนะซึ่งโอมอยากลองทำอะไรใหม่ๆก็เลยไปขายแซนด์วิชครับเอาเรื่องจริงนะโอมเพราะมีคนคอมเมนต์เข้ามาเขาบอกว่าเขาอยู่แถวนั้นบ้านแถวนั้นเขาไม่เคยเห็นคุณเลยนะโอมอยู่แถวP22
โอมไม่เคยไปแถวนั้น แต่เมื่อวันหนึ่งโอมอยากจะขายแซนด์วิชโอมก็หาทำเลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปตรงนั้น ทำไมถึงไปเลือกตรงนี้ครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามีผู้คนพลุกพล่านแล้วก็ทางวัดนะครับเข้าไปกับทางมหาวิทยาลัยพระนครเหนืออะไรเงี้ยครับมีเด็กพลุกพล่าน ก็เลยเลือกตัดสินใจจากตรงนี้ ใช่ครับ คุณขายแซนด์วิชอะไรอะครับ เป็นขายแซนด์วิชไส้ปกติแหละครับปูอัดอะไรพวกเนี้ยครับ เอามาจากไหนครับ เอามาจากที่ผมไปซื้อที่ตลาดครับ ตลาดไหนครับ ผมจำชื่อไม่ได้แต่ตลาดแถวนนทบุรีฮะเพราะว่าผมไม่ได้ไปบ่อย มันเป็นการตัดสินใจที่ผมอยากจะทำจริงๆฮะ คือลองออกมาใช่ไหมครับ ใช่ครับลองออกมาลองทำดูครับอะไรที่ไม่เคยทำลองทำดู เพราะว่าตอนนั้นอมจบสัญญาแล้วจริงๆในคลิปอมก็ก่อนที่อมจะทำอะไรแบบนี้ครับอมก็ได้มีอัดคลิปไว้ว่าเนี่ยเราจบสัญญาแล้วนะเราพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆจริงแล้ว อะไรประมาณนี้ครับซึ่งมีคลิปไว้อยู่ อาจารย์สงกรานต์เราเป็นสื่อเนาะเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครได้ แต่คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินคุณผู้ชมฟังนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ แต่ในฐานะที่เราทำรายการประเภทนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมีจุดตัดอยู่นะครับจุดตัดที่คุณผู้ชมอาจจะจับได้ก็คือเรื่องของสายตาเวลาคนตอบเวลาคนพูดนะครับว่าคนคนนี้เนี่ยน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ผมไม่ได้บอกว่าคุณโอมน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือมันไม่ใช่หน้าที่ของผม แต่คุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากเข้ามาเยอะมากว่าคุณโอมคุณพูดความจริงอยู่หรือเปล่า สังคมไทยเป็นสังคมที่ถ้ายืดอกยอมรับจบความจริงจบแต่ถ้ายิ่งไปอีกยิ่งขุดเกมเนี่ยนะฮะถ้ายิ่งไปอีกเขาจะยิ่งขุดยิ่งไม่ยอม นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและสิ่งที่ผมเคยเห็นว่าเกิดขึ้นแล้วในสังคมไทย แต่ยืนยันผมไม่ตัดสินใคร แต่ผมพูดเป็นกลางๆให้ทราบว่ามันเป็นอย่างนี้ คุณอายุเท่าไหร่ครับผม26ครับ26นี่ก็26ผมเป็นพ่อพวกคุณได้ถูกต้องไหมนะเพราะฉะนั้นก็พูดในฐานะที่ประสบนี่เป็นคุณตาได้แล้วได้ครับ อาจารย์สงกรานต์ก็แค่พูดเป็นกลางๆเพราะว่าคุณผู้ชมเขาคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากๆคุณจะเปลี่ยนคำตอบหรือไม่เปลี่ยนคำตอบคุณเกมคุณโอมยังไม่สายตอนนี้แล้วแต่ไม่ใช่หน้าที่ของผมในการบังคับให้คุณต้องเปลี่ยนคำตอบแต่ถ้าคุณยังยืนยันในสิ่งที่คุณพูดมันบานปลายผมเชื่อว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไงคุณตัดสินใจกันเองนะครับยังยืนยันคำตอบเดิมใช่ไหมครับผมอยากทำอะไรใหม่ๆจริงครับตอบคำถามผมยังยืนยันคำตอบเดิมไหมครับว่ามันเป็นการแสดงหรือเปล่าแค่นั้นเองว่าเป็นการเซตขึ้นมาหรือเป แค่ ล่า นั้นเองคุณโอมสั้นๆนั่นเองที่อาจารย์บอกว่า คนดูรอคุณโอมพูดอยู่แถวนั้นมันมีแม่ค้ามีอะไรที่ให้ข้อมูลเข้ามานะครับจริงๆแล้วบ้านผมแถวนั้นนะคอนโดผมถึงบอกผมไม่มีเจตนาในการฆ่าใครแต่ผมกำลังจะบอกว่าเราได้ข้อมูลมาเหมือนกันครับแต่ข้อมูลนั้นเราก็เก็บไว้นึกออกป่ะเราก็ต้องเข้าใจแหล่งข่าวแล้วเราอยากจะ verify เหมือนกันว่าแหล่งข่าวที่พูดมาจริงเท็จแค่ไหนก็เลยถามคุณแต่ถ้าคุณยังยืนยันผมไม่ติดพี่เกมก็เหมือนกันถ้ายืนยันว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นการเซตเป็นการจัดมาซึ่งถามว่าเป็นการจัดมาหรือไม่จัดมามันก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะพูดแหละถูกต้องไหมครับเพียงแต่ว่าผมถึงกำลังจะบอกว่าตอนนี้มันมีคนที่ถล่มกันเข้ามาเยอะมากแล้วผมก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับคุณยังยืนยันคำเดิมหรือเปล่าถ้ายืนคำเดิมก็ไม่เป็นไรไม่ติดคำจะได้ไปต่อเอางี้คุณคิดก่อนคุณเกมนะครับยังยืนยันคำเดิมป่ะครับในสิ่งที่ยืนยันคำเดิมครับเพราะว่าก่อนอันนี้เกมก็คือไปวงสว่างบ่อยมากเพราะมันจะมีที่แฮงเอาท์อะไรด้วยต่างๆด้วยแล้วก็เกมก็เคยไปช่วงกลางวันแล้วก็เกมก็เห็นมีคุณลุงคนหนึ่งด้วยขายกล้วยทอดก่อนที่เกมจะเจอโอมเกมตั้งใจว่าจะไปสัมภาษณ์ลุงคนนั้นด้วยเขาขายกล้วยทอดเพราะเขาบอกว่าเขาเคยเป็นเชฟมาก่อนอะไรต่างๆเนี่ยครับก็เลยคิดว่าตรงนั้นเป็นที่ที่มีคนอยู่ที่สามารถแบบว่าสัมภาษณ์คนแปลกหน้ากินข้าวด้วยเงิน100 บาทได้ครับโอเคเพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่เคยเจอกันก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นการเซตฉากอะไรขึ้นมาครับโอเคนะครับคุณเกมยืนยันนะครับครับผมไทม์ไลน์ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมไปขุดกันเละแล้วนะฮะตอนนี้คุณโอมยืนยันหรือไม่ยืนยันครับครับยืนยันครับโอเคครับไปต่ออย่างนี้คุณหลิวเขาบอกว่าเขารู้สึกผิดเขารู้สึกขอโทษถูกต้องไหมฮะคุณโอมที่ทำให้เรื่องราวเป็นอย่างนี้แต่ยังยืนยันนะฮะว่าเรื่องราวทั้งหมดคือเรื่องจริงไม่ได้เป็นการเติมแต่งแต้มสีจัดฉาก
我们错的就是，真实的没有，也是因为我作为一个公司负责人，作为一个团队的管理者，我没有管理好团队，也没有管理好公司，这些东西像律师刚才指出的，非常的对，我要吸取经验，我要接受错误，但是还是就像欧盟我们讲的，他的是根据真实的情况来的，但是是因为我的疏忽、我的工作、我的问题影响到欧盟了，我还是想要去跟大家去讲，不要再去攻击任何人了，舆论。我们真的是只是想讲真实的，是我的原因，全都是因为我的问题出现的这个情况。就是您说就是管理不好，没有管理的好，对，所以造成大家都要受害这个对这个情况，对是吗？是เดี๋ยวคุณแปลตรงๆตามที่เขาพูดนะก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างขอโทษกับทางคุณโอกับทีมงานทุกคนที่ตอนนี้ตอนเรื่องของกระแสดราม่าที่โจมตีฮะจริงๆเรื่องนี้เกิดจากฝั่งผมคนเดียวมากกว่าเรื่องของไม่ว่าเรื่องของบริหารบริษัทเรื่องของขั้นตอนที่ร่วมงานหรือว่าอะไรต่างๆก็คือความผิดมาจากผมคืออยากให้แบบว่าทุกคนมีอะไรแบบมีอะไรก็คืออย่าไปโจมตีทีมงานคนอื่นเลยจริงๆเรื่องนี้ก็คือผมเป็นฝ่ายที่ผิดมากกว่าฮะคุณหลิวบอกว่าในฐานะที่เขาเป็นคนบริหารรับผิดชอบทุกอย่างก็อย่าไปโทษคนอื่นโทษเขาว่าเขาบริหารไม่ดีจนทำให้มันเกิดเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นนะครับและเขาพูดว่าสิ่งที่พี่ทนายพูดนะครับเห็นด้วยแล้วก็ตรงแล้วก็เข้าใจและน้อมรับเพราะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเชี่ยวชาญมากพอที่จะเข้าใจประเด็นพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตอนกำลังจะสื่อสารก็คือว่าเขาน้อมรับก็คือบริษัทยอมรับว่ามันเป็นการแสดงถูกต้องไหมครับ就是公司承认这个根据这个合同写的是这个是演绎的对吗ที่มีการดำเนินการเซตขึ้นอะไรขึ้นตาม我再次澄清就是เขาจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ再次澄清就是合同写的是演绎的是因为我的问题我不专业我没有管理好公司没有管理好团队เขาบอกว่าไอ้ที่สัญญาเขียนว่าเป็นการแสดงเนี่ยคือเนื่องจากตัวเขาไม่ได้เป็นมืออาชีพมากพอไม่ได้เข้าใจเรื่องของกฎหมายมากพอนั่นคือสิ่งที่ปัญหาของเขาที่เขาพลาดโอเค继续但是欧盟的情况是真实的现在问题就在于这所以说责任全都在于我没有管理好แล้วก็ตัวละครแต่เขากำลังจะบอกว่าสัญญาเป็นอย่างนี้เป็นความผิดพลาดของเขาแต่เรื่องราวของคุณโอเป็นเรื่องจริงแต่ตัวละครแสดงตามที่เรากำกับถูกไหมที่เราบอก就是这个事情是ตามจุดต่างๆ就是导演去对导演还是指挥说这个ตามที่เราบอก视频应该是这样子拍的对不对有没有这种指挥我再次声明合同是合同是我的问题做的有问题不专业对 OK 这个我觉得是人导演那个完全没关系不是一个โอเคเขาบอกว่ามันคนละเรื่องกันอันเนี้ยคือเป็นปัญหาของเขาคือเรื่องของสัญญาแต่การแสดงตัวนี้มันไม่มีมันคือชีวิตจริงของเขามันคนละประเด็นกันของกำลังจะบอกคือเขาบอกว่าสรุปว่าไอ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการกำกับไม่ได้มีการตามบทมันไม่ได้ไปตามบทที่เรากำหนดไว้หรือเปล่าคุณอธิบายมันจะได้เคลียร์ชัดไป就是他这个视频有没有设计出来说一定要这样子拍1、2、3、4是稿子是这样子对不对剧本是这样子有没有这个事情我给大家去承认一个事情就是首先90%的故事内容都是根据他们真实发生的情况剩下10%肯定是有一部分的 โอเค了解ตรงๆดีครับเขาบอกว่า 90% น่ะมันมาจากชีวิตของเขาอันนี้เขายอมรับถูกเลยคือมันมาจากพื้นของคุณโอมอยู่แล้วถูกไหมผมแปลถูกนะเดี๋ยวคุณอาจจะ 10% แน่นอนมันก็คงจะมีการใช่มีการเติมคอนเทนต์เข้าไปเพื่อที่ให้มันกลมกล่อมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะมันเป็นคอนเทนต์คือจะจัดคำตอบก็คือทำเป็นละครถูกไหมมันเหมือนละครที่เรามานำเสนอถูกไหมที่เรากำลังจะอธิบายให้กับท่านผู้ชมได้ฟังเนี่ยมันจะเหมือนกับการแสดงละครถูกไหมที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย我再次声明不是表演我说的10%那个不是说就是那10%去欺骗观众或者怎么着不是เขาบอกว่าไอ้ 10% เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแสดงมันไม่ใช่ถูกสร้างออกมา 10% เนี่ยเพื่อที่จะมาหลอกลวงไม่ใช่แต่มันเป็นการเติมเข้าไปเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันกลมกล่อมมันแสดงว่ามันก็เหมือนกับละครไทยเขาบอกเขาไม่ได้กำกับการที่ใส่สีสันเข้าไปอะละครไทยไม่มีการยิงกันบู๊ล้างผลาญอะไรเงี้ยเพื่อมันมีอรรถรสใช่หรือเปล่าคุณมันก็เหมือนแบบที่ทางตัวของน้องก็คุณจะอธิบายเนี่ยว่ากำลังจะบอกว่าที่ 10% มันเหมือนกับการใส่อรรถรสเข้าไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่าถูกไหม
ใช่ไหม 他说没什么区别，就本来就是，不管是这个就是类似于剧情演绎嘛，表演。但是对，这个是表演，我想问一个问题，像我们现在在直播节目和我们电视台的节目录制，那种是属于表演，那我们做的是真实原生活的表演演绎，和我们做的是有完全不同的区别的。เขากำลังจะบอกว่ารูปแบบของการทำถ้าสมมติเป็นพวกละครโทรทัศน์ละครทีวีมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาบอกสิ่งที่ อะไรเนี่ย คุณจะอธิบายก่อนอ่ะ เหมือนแบบถ้าเป็นละครช่อง3แกรมมี่อะไรต่างๆ ก็คืออันนั้นเป็นก็คือการแสดงอันนี้ไม่แย้งครับแต่ว่าอันนี้เป็นรูปแบบวอล์กมากกว่าฮะก็คือแบบบันทึกชีวิตประจำวันแต่ว่าคือมีทีมงานตรงนี้ครับ ก็เนี่ยมันคือนี้เราไม่ว่าเราพูดอะไรต่างปุ๊บเนี่ยมันจะปรากฏชัดในเรื่องของหนึ่งเราต้องมีการนัดทีมงานมีการเซตมุมต่างๆในการถ่ายทำแล้วไปตัดต่อจากนั้นก็เราเข้าในระบบคอมพิวเตอร์ถูกไหม有这个拍摄什么的。我想请问，就是您认为的团队是什么样的？是像我们现在节目这样吗？我们的团队是谁？OM 自己加 Game 一个朋友在帮忙，这叫做团队吗？是朋友之间，我们更多的是朋友之间再去协作，不是说像我们这种所有的都是演绎的。โอเคเขากำลังถามว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าทีมของเขาเวลาพูดถึงทีม团队คือทีมนะเขาบอกอย่างทีมของพวกเราถูกไม่เถียงนี่คือทีมถูกไหมทีมโปรดักชันต่างๆตัวนี้ที่นั่งอยู่โปรดิวเซอร์โคโปรดิวเซอร์ช่างภาพช่างอะไรแต่เขาบอกของเขาเนี่ยทีมของเขาคือใครมันมีแค่โอมแล้วก็มีคุณเกมแล้วก็มีแค่เพื่อนๆเท่านั้นที่มารวมตัวกันถ่ายทอดในสิ่งที่โอมเป็นออกมาเขาก็ไม่ได้มองว่าตรงนี้เป็นโปรดักชันในการจัดแสดงถ่ายละครอะไรอย่างนี้อันนี้คือตามที่เขาเล่าก็คือกล้องตัวเดียวมันก็สามารถตัดต่อได้แล้วถูกไหม一个镜头就也可以拍摄剪辑了。我可以讲话吗？我想给大家看一个真实的东西。เพราะการถ่ายทำมันใช้กล้องตัวเดียวมันก็สามารถตัดต่อได้หมดอยู่แล้วคืออย่างนี้นะคุณผู้ชมครับในระหว่างที่เขาหาเนี่ยผมพยายามจะจับใจความของเขานะพี่ลาบพี่律师朋友您也可以看一下，这个是我和 Game， 我是摄影师，我是拍摄人，您来观众们也可以看一下，大家觉得这是演绎吗？律师朋友这是演绎吗？เขากำลังบอกว่าอันนี้คือเขาเป็นช่างเขาเป็นคนถือกล้องถ่ายนะครับนี่เขาเป็นคนถือกล้องถ่ายคลิปนี้ถ่ายคุณเกมใช่ไหมครับคุณเกมเป็นในนี้แล้วก็มาเล่าเรื่องแล้วก็พูดคุยกับคุณยายคุณป้าคนนี้ใช่ไหมครับแล้วคุณหลิวเป็นคนถ่ายเขาก็เลยถามว่าไอ้แบบเนี้ยในมุมของทนายเขาถามว่าอันนี้คือการแสดงไหมไม่อย่างนี้จะถ่ายเป็นการไลฟ์สดแล้วบันทึกเป็นวิดีโอถูกไหมอันนี้这个有没有剪接的这个拍摄完以后有没有剪接的这个程序肯定要剪接มีตัดต่อหลังจาก剪接ต่อก็คือหนึ่งก็มันก็มีการปรุงแต่งถูกไหมมันไม่ได้ไลฟ์สดที่ถ่ายทอดออกมาเลยถูกไหม它不是说直接通过直播เพราะนี่มันมี CG ขึ้นด้วย那这种也算是那我是你说现在那律师朋友认为这就是演绎是吗？他没有说这个是完全是演绎，对，没有这样子说。那这一期内容是我和 Game 我们来到空提，真正的曼谷贫民窟来采访、记录、拍摄的，就像我们电视台去出节目也是真实的采访，那是采访真实的。โอเคเขาบอกนี่คือเป็นการลงพื้นที่ใช่ไหมนี่ไปที่ไหนนะคุณเกมไปสัมภาษณ์ขอดูคลิปได้ไหมที่เป็นคุณยายคุณตาคงเตยป่ะคนแก่ๆอันนี้เป็นคลองเตยครับเขาลงเป็นคลองเตยแล้วเขาไปสัมภาษณ์แล้วไปดูการใช้ชีวิตวิถีชีวิตอันเนี้ยเขาบอกนี่มันไม่ได้เป็นการแสดงนะอันนี้มันเป็นการถ่ายทำชีวิตจริงเป็นคล้ายๆสารคดีเขากำลังจะพูดนะใช่ไหมมีการบอกล่วงหน้าไหมว่าเราจะไปถ่ายไม่ครับดังอย่างนี้แบบนี้เป๊ะเลยก็คือไปคลองเตยเลยเพราะว่าเราอย่างเงี้ยมีการนั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวโอเคอันนี้ผมพอถ้าจากประสบการณ์ในการอยู่วงการบันเทิงนะครับอันเนี้ยผมเข้าใจเขาละอันนี้คือ这个不是演的如果是我的观点的话我在这个圈子已经有几十年了对不对看起来这个不是演的第二这个不是演的所以说我们做的就是这个您的不是演的可是现在变成说他们这边的账号跟这个是一样的是一样的类型所以说如果一样的类型的话为什么要叫他把他的房间弄更乱为什么要控制他说一定要卖烤猪肉不是卖炸鸡你懂不懂变成你们设定说他们一定要这样子1、2、3、4做这个就变成好像是在固定说他们要怎么做明白对所以这个看法观点就不同了就看起来就变成说这个你是制作出来的这个是安排出来的指挥说一定要这1、2、3、4做不是真正的
跟采那个访不一样。自然生活的方式。您说的非这常对观点是在这里，现在是不同的观点在，重点在现在的关键点是控制这两个词，控制，我们不存在任何控制。我们为什么那样做？是因为对方给我们描述的他的真实生活、真实条件就是那样的，我们才这样。您觉得这也是演绎吗？ โอเคอย่างนี้นะฮะผมอธิบายนิดนึงให้ความเป็นธรรมกับเขาแล้วเขากำลังจะอธิบายว่าไอ้คลิปที่เขาถ่ายเนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันการแสดงหรือเปล่า ซึ่งถ้าจากประสบการณ์ของผมมองแล้วมันไม่เป็นการแสดงมันเป็นการลงพื้นที่จริงแล้วเป็นคุณตาคุณยายแก่ๆคงไปบังคับเขาอะไรมากไม่ได้หรอกก็ลงพื้นที่แล้วไปถ่ายชีวิตความเป็นจริงจะถ่ายตรงนี้นั่นนี่เนี่ยแล้วก็ตัดต่อออกมา แล้วก็ออกมาบอกให้เห็นว่านี่คือชีวิตเป็นคล้ายๆสารคดีอาจารย์นะครับผมก็เลยถามกลับว่าโอเคอันเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องจริงแต่ในกรณีของคุณโอมเองก็ดีหรือว่าของคุณสากับคุณบิ๊กเองก็ดีเนี่ยมันเหมือนว่ามีการไปควบคุมการถ่ายควบคุมการใช้ชีวิตดีกว่าเช่นทำให้ห้องรกขึ้นนะจะต้องอย่างนี้นะจะต้องนอนนะจะต้องไม่ทำอะไรนะเมียจะต้องขี้เกียจนะผัวทำงานนะให้ทัวร์ลงเมียนะผมก็เลยถามไอ้แบบเนี้ยมันคือการควบคุมการผลิตมันก็เลยถูกมองได้ว่าอันเนี้ยมันคือการแสดงใช่หรือไม่ซึ่งมันเป็นเส้นบางๆระหว่างที่เขากำลังจะพยายามอธิบายให้ผมฟังเขาบอกว่าเฮ้ยแต่เขาตอบกลับมานะเมื่อกี้เขาตอบมาอะไรไหมเขาตอบว่าอะไรไหมครับเขาบอกว่าแต่สิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยมันคือมาจากชีวิตเขาไงเพราะเขาเล่าให้ฟังก่อนไงว่าอ๋อแต่ก่อนหนูก็ขี้เกียจแหละนึกออกป่ะแต่ก่อนหนูก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาเลยเอาเรื่องราวที่เขาเล่ามาให้ฟังแล้ววาดเส้นบนเส้นเล่าของเธอเนี่ยออกมาให้มันเป็นเรื่องราวเขาก็เลยมองเฮ้ยแล้วนี่มันจะเป็นการแสดงได้ยังไงผมจะมาการจัดฉากได้ยังไง มันเหมือนละครอะมันก็ต้องมี โอเค เข้าโครงเล่าขึ้นมาแล้วมาถ่ายทำคืออย่างนี้สรุปว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำน่ะถูกต้อง เราสู้ไปเลยไม่ต้องไปขอโทษคนไทยเลย สู้ไปเลยแต่มันจะได้เข้าพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมมันจะได้ชัดเจนไป ถ้าเกิดเราคิดว่าเราทำถูกต้องนะไม่ได้เป็นการแสดงนะ สู้ไปเลยถ้าเกิดใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะไปว่ากันในชั้นศาลเลยก็ได้ อาจารย์ไม่ได้ว่าอะไร อันนี้ก็ยังเป็นทางหนึ่งเหมือนกัน เราสู้ไปเลยว่ามีในกรในขอดูรายการอยู่หรือใครบอกต่อๆกันว่าเฮ้ยเนี่ยเมื่อเขาได้บอกแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาบอกเขาไม่ได้การแสดงเราบอกเลยว่านี่มันเรื่องจริง ให้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วไปพิสูจน์ในชั้นศาลกระบวนการยุติธรรมเลยไปวัดดวงเอาให้ศาลชี้เลยว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นการแสดงหรือเปล่า มันเหมือนกับละครไทยหรือเปล่า现在เลยนี่คือหนทางหนึ่งก็ได้刘先生เราเกี่ยวกับสู้我再重复一下ใครดูรายการอยู่ที่คนที่เขาบริจาคเงินให้กับเราเนี่ยเนี่ย100 200 1,000อะไรต่างหรือใครก็หลงเชื่อไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสอทเนี่ยหรือของร้องทางผู้การแจ้เนี่ยเราก็ต้องไปประกันตัวเราไปสู้เลย แล้วเอาผลคดีที่ศาลพิพากษายกฟ้องเอามาแสดงเลยถ้าเกิดเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันถูกต้องนะดันให้สุดอาจารย์ว่านี่คือไม่ว่าจะเป็นโอมก็ดีหรือน้อง2 คนก็ดี หรือทางตัวเราก็ดีพิสูจน์ไปเลย แต่ถ้าผลออกมาแล้วปรากฏว่ามันเป็นการแสดงตามเอกสารก็ดีจากพฤติการก็ดีตำรวจเข้าไปสืบสวนสอบสวนตรวจสอบแล้วจริงแล้วมันเป็นการแสดงมันจะกระทบเรื่องเราเป็นคนต่างด้าวเข้าเมืองไทยแล้วประกอบกิจการธุรกิจที่มันขัดต่อกฎหมายหรือเปล่าขึ้นแบ็คลิสต์หรือเปล่าถูกเนรเทศหรือเปล่าอาจารย์ให้ความรู้แค่นั้นเองก็อยู่เราตัดสินใจเลยไม่ว่าจะเป็นตัวล่ามอะไรดีว่าไปได้เลยนี่อาจารย์บอกในมุมของที่บอกเราเหมือนหมดแล้วขึ้นอยู่กับเราแต่เราบอกทำถูกต้องเราสู้เลยดันไม่ใช่การแสดงครับท่านใครมาร้องทุกข์กล่าวโทษผมสู้หมดว่าไปเลยกระบวนการขึ้นสู่ศาลอาญาเลยโอเคอันนี้ให้เขาพิจารณาเราพิจารณาอาจารย์ไม่ได้ตัดสินใจขอให้ฟังแต่อย่างนี้นะครับคำพิพากษาของศาลเลยในระหว่างรายการคุณผู้ชมครับมีคนส่งข้อมูลมาให้ทีมงานบอกว่าคุณเกมครับคุณมักจะหานักแสดงไปร่วมงานกับอินฟลูที่มีผู้ติดตามเยอะๆโดยทักไปหาคนรู้จักรอบๆตัวเขาอันนี้มันยังไงครับคุณเกมคุณหานักแสดงไปทำอะไรกับอินฟลูครับคืออันนี้ใช่ไหมครับก็คือว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่แบบว่าเกมได้ลงที่มีโอมมาลงคลิปเกมอะครับเป็นงานโฆษณาแล้วมันจะมีกระแสที่แบบว่าเขาจิ้นกันอะไรต่างๆตรงนี้ครับเกมก็อยากจะแบบมีคนที่แบบว่าลองถ่ายคลิปด้วยกันไหมลองถ่ายคลิปคอนเทนต์ด้วยกันที่แบบว่าจิ้นกันหรืออะไรกันตรงนี้ครับก็เลยเป็นตามอันนี้ครับที่เกมได้ทักไปส่วนตัวครับผมแชทนี้นะครับคุณผู้ชมบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ถ่ายด้วยกันกิจวัตรประจำวันปกติเพราะเกมต้องตรวจเองและดูทิศทางคนดูอาทิตย์หน้าจะมีการพิจารณาเลือกแค่คนเดียวถ้าสมมติว่าจุดๆสนใจเกมจะได้ลองส่งโปรไฟล์จุดๆให้ทีมเกมก่อนและในนี้จะเขียนว่าเป็นเปิดรับสมัครอาจารย์ผู้ชาย
หรือเกย์อายุ 20 ปีขึ้นไปส่วนสูง 173 ขึ้นไป รูปร่างสมส่วนนะครับกล้าแสดงออกไม่เขินอายกล้อง ไม่ติดสัญญากับบริษัทบันเทิง ไม่มีผู้จัดการจะพิจารณาเป็นพิเศษ ร่วมงานกับช่องดังที่มีประสบการณ์ อันนี้โปรจะ และมีภาพสแตทของ TikTok ใช่ไหมว่ากี่วิวกี่นาทีอะไรเงี้ย อันนี้ของเกมใช่ไหมครับ อันนี้ของคุณเกมมีคนส่งมาให้ เนี่ยมันจะชัดนะเกมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนชื่อเราหรือเปล่า เดี๋ยวคนไทยไป อันนี้ของคุณเปล่าที่ ของใครอ่ะ อันนี้ของคุณป่ะ ของเกมครับ เนี่ยมันชัดในเกมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันกลายเป็นมันจะ เนี่ย บานปลายเลย ชัดไงแต่นี่คนขุดใหญ่เลยก็เชื่ออาจารย์ดิเดี๋ยวบานปลายแน่รับรองได้ คือคนไทยที่บอกว่าย้ำครั้งสุดท้ายจะไม่พูดอีกนะทำผิดรู้สำนึกไม่สายไป อย่างนี้นะอาจารย์นิดเดียว แล้วแต่เรา นิดเดียวฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปข้างหน้าแล้วเพราะว่าระหว่างเนี้ยคุณรู้ไหมครับ คุณเรียวโกะคุณเกมพี่หลิว คุณสาคุณบิ๊กคุณโอม คนส่งข้อมูลให้เราเนี่ยไม่ขาดเลยนะฮะเติมข้อมูลเยอะมากนะฮะเข้ามา ซึ่งบางข้อมูลโอเคเราก็เก็บไว้แต่บางข้อมูลมันมีหลายข้อมูลที่ข้อมูลมันใกล้ๆกันคล้ายๆกันซ้ำๆกันไม่ใช่หมายถึงว่าตัวหนังสือซ้ำกันนะแต่เรื่องราวพล็อตเรื่องอะข้อมูลมันคล้ายๆกันนึกออกไหมครับเอาเป็นว่าเราคงจะไม่ไปเปิดตรงนั้นเพิ่มเติมนะครับแต่เอาแหละมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ยังยืนยันนะคุณผู้ชมครับเราไม่ใช่ศาลเราตัดสินอะไรใครไม่ได้แต่เปิดโอกาสให้กับทางด้านของคุณหลิวและบริษัทในเอเจนซี่ได้มาอธิบายว่าตกลงมันมีการร่วมงานกันลักษณะไหนคุณโอมเองก็ชัดเจนว่าโอเคมีการเซ็นสัญญาลักษณะแบบนี้ในมุมของสัญญานะฮะอาจารย์สงกรานต์มองแล้วเฮ้ยแบบนี้มันเป็นการสัญญาจ้างแสดงซึ่งเป็นตัวหนังสือที่เขียนอยู่ในสัญญาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณหลิวก็อธิบายบอกว่าเฮ้ยผมอาจจะไม่เชี่ยวชาญผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายอะไรยังไม่มากมายโอเคสัญญาอาจจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แต่จริงๆแล้วการร่วมงานกันระหว่างคุณโอมกับทางด้านบริษัทเนี่ยคือใช้ชีวิตจริงของคุณโอมจริงๆนะครับเป็นเส้นเรื่องของคุณโอมจริงๆนะฮะแล้วก็พยายามหยิบตัวอย่างออกมาให้เห็นว่าสิ่งที่เขาไปทำนะที่เป็นการสัมภาษณ์คุณลุงคุณป้าที่คลองเตยมาเปรียบเทียบนะครับเขาบอกไอ้แบบเนี้ยมันจัดแสดงเปล่าซึ่งผมเชื่อว่าไม่ได้แสดงหรอกครับนะครับก็ไปถ่ายจริงแต่ตัดภาพกลับมาตรงนี้ว่ามันมีการบอกให้คุณสาคุณบิ๊กยกตัวอย่างนะให้ทำอย่างนี้1 2 3 4ให้ทำอย่างนั้น4 5 6 7คุณโอมผมไม่รู้ว่าเขาเคยบอกให้คุณทำไหมว่าเฮ้ยเติมคราบสกปรกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะลองน้ำยาเขาได้พูดประเด็นนี้ไหมฮะเขามีการบอกให้คุณทำไหม ต้องบอกว่าผมอยากจะเห็นภาพชัดเจนด้วยครับก็เลยโอเคตกลงเขาบอกใช่ไหมว่าให้เห็นภาพชัดเจนก็มีการ เติม ปรึกษากันครับแล้วผมก็เห็นด้วยกับสิ่งนี้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นมันอยู่ตรงนี้แล้วผมขอย้อนกลับมานะสรุปนะที่สังคมเขารับไม่ได้พี่ติ๋มนิดนึงได้ไหมเชิญอาจารย์คือเมื่อกี้ที่ทางน้องก็บอกว่าไอ้สัญญาเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่ต้องไม่ลืมว่าคนต่างชาติหรือคนต่างด้าวประกอบธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยเขามีที่ปรึกษาที่ปรึกษาเขาต้องล่าเขาต้องสอบถามแล้วว่าเป็นเจตนาแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะไปอ้างใดเนี่ยถามว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยศาลเขาจะเชื่อไหมว่าเราบอกไม่รู้เรื่องอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจแหละดุลพินิจของศาลท่านที่บอกเราไม่ใช่ศาลเราไม่ตัดสินแต่อาจารย์เรสเป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับคราวนี้กลับมาในเรื่องราวทั้งหมดคือผมกำลังจะบอกว่าสังคมเขารับไม่ได้ว่าเขาเหมือนโดนหลอกว่าพวกคุณสร้างฉากมาเพื่อที่จะหลอกสังคมแล้วเขาสนับสนุน support 支持对不对支持你们的频道就是社会感觉到说他们被欺骗了说为什么你要骗我们说哎这个不是完全100%的事实的视频是有通过制造的有通过想法有通过写稿子有通过剧本来制造出来的这是社会的想法是这样子是的当然您解释的ที่สิ่งที่คุณเหลืออธิบายผมบอกว่าสังคมรับไม่ได้เขารู้สึกว่าเขาโดนหลอกนะคุณเกมโดนหลอกว่าเฮ้ยแม่งไม่จริงนี่หว่ามันหลอกเราทำไมใช่ไหมคนที่หลงเชื่อสนับสนุนทั้งโอมทั้งคุณสาและคุณบิ๊กเขารู้สึกอย่างนั้นแต่ในมุมของคุณหลิวและบริษัทคือเขาบอกก็เส้นเรื่องทั้งหมดมันมาจากชีวิตจริงของเขาเราไม่ได้สร้างอันนี้ให้ความเป็นธรรมนะเขาบอกเราไม่ได้สร้างมันไม่เฟกมันจริงจากเส้นเรื่องชีวิตจริงทั้งหมดถูกต้องไหมครับแต่มันมี 10% ที่อาจจะแบบเพิ่มเติมนิดหน่อยหรือว่าให้มันกลมกล่อมในการทำโปรดักชันเท่านั้นเองแต่ว่ามันมาจากเรื่องจริงนะอันนี้คือสิ่งที่เขากำลังจะอธิบายเขาพูดแบบนั้น
นะครับ โอเคไหมส่วนจะออกมาเป็นยังไงตามสัญญาหรืออะไรยังไง อันนี้มันกระสุดแท้แล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา แต่วันนี้สิ่งที่สังคมอยากรู้ว่าคุณโอมตกลงเป็นยังไง ชัดเจนว่ามีการเซ็นสัญญา แต่เขาก็ยังยืนยันว่ามาจากชีวิตเส้นชีวิตจริงของเขาไม่ได้เป็นการเมคขึ้นมา อันนี้คุณผู้ชมตัดสิน คุณสาคุณบิ๊กคลิปที่ออกมามันชีวิตจริงคุณไหมเอาตรงๆเพราะเขาบอกว่ามันมาจากเส้นเรื่องชีวิตจริง ก็คือ มันที่ไม่ทั้งหมดนะ ก็คือที่แฟนหนูดูแลหนูดีมากอะไรหาข้าวหาน้ำอันนี้คือเรื่องจริง 100% ค่ะ แล้วก็หนูขอแก้ต่างตรงที่ว่าเรื่องที่นอนขี้เกียจอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นตอนที่หนูท้อง 1-3 เดือนค่ะ ตอนที่บอกว่าเราขี้เกียจ ใช่ค่ะ แต่คือไม่ใช่ตอนนี้ก็คือ 1-3 เดือนที่หนูท้องน้องบอสค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีช่วงที่เขาทำงานประจำวิ่งไรเดอร์ตอนเย็นหลังเลิกงาน แล้วผมไม่ได้ทำงานเลี้ยงลูกด้วยทำไมไม่เอาตรงนี้มา แล้วทำไมต้องให้ทำก๊อปปี้คลิปจีน แล้วผมขอถามเขาได้ไหมครับ คุณถามผมถามผ่านผมยอมรับว่าผมโง่ผมเชื่อใจคนง่าย แล้วก็ไว้ใจคนง่าย คือแล้วก็เพิ่งรู้ว่าที่นักข่าวไปทำข่าวว่าประเทศจีนเขาแบนแล้ว มันผิดกฎหมายผิดจริยธรรม คุณรู้ไหมว่าประเทศคุณมีอย่างนี้ ถ้ามันจริงแล้วจีนคนจีนเขาแบนทำไม แล้วถ้าคนรู้แล้วคุณทำไมต้องมาทำกับประเทศไทยอย่างนี้ แล้วทำไมต้องเลือกครอบครัวที่มีเด็กด้วย ถ้าเกิดผมกับสาไม่มีเด็กไม่มีลูกเป็นสองผัวเมียสู้ชีวิต คุณจะเข้าหาพวกผมไหมคุณจะช่วยพวกผมไหมคุณจะเสนอให้พวกผมไหมถ้าเกิดไม่มีลูกผมอะพี่ล่ามแปลให้พี่หลิวนะครับ แต่ผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับคุณผู้ชม คือพอประเด็นนี้เป็นดราม่าขึ้นมานะครับตอนนี้สื่อไทยเริ่มออกมาเปิดเผยเขาบอกว่ารูปแบบการทำแบบนี้เขาเรียกว่า MCN Multi Channel Network นะครับครบวงจรแบบจีน ซึ่งปัจจุบันนะครับในประเทศจีนท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง สั่งกวาดล้างและห้ามผลิตแล้วนะครับพวกละครคุณธรรมคอนเทนต์สู้ชีวิตลวงโลกเป็นต้นเพราะถือว่าเป็นการมอมเมาและหลอกลวงประชาชนทำให้บริษัท MCN จีนเหล่านี้อพยพย้ายฐานมาเติบโตในประเทศรอบข้างรวมถึงประเทศไทยซึ่งตอนนี้นะครับในจีนก็ถึงบอกว่าแบนเริ่มลามมาประเทศอื่นๆรวมถึงไทยมีการทำใช้คนถูกไหมฮะแต่ล่าสุดครับเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนจากการใช้คนแสดงมาเป็นใช้ AI ผักผลไม้ดราม่าทำคอนเทนต์แบบการ์ตูนรูปผักผลไม้แต่ใส่เรื่องราวดราม่าจัดฉากแบบรุนแรงเพื่อเลี่ยงไม่ให้คนแสดงเนี่ยโดนฟ้องหรือทัวร์ลงในชีวิตจริงนี่คือข้อมูลที่มันมาคำถามคือคุณล่ามถามว่าเขารู้เรื่องนี้ไหมครับว่าที่จีนเนี่ยแบนแล้วตอนนี้ถูกมองว่าจะเป็นอย่างนั้นนะในเมืองไทย首先我要去讲清楚，我们是非常明白不能去卖惨博同情，这也是我们公司理念，不能去通过欺骗粉丝朋友去获得同情心的捐赠各方面的。就像刚才律师朋友非常感谢他给我讲的那些，我很真诚的感谢他。他给我讲的那些，他说了不能去博取同情，这些都是违法犯罪的。เขาบอกว่าเขายืนยันนะครับว่าเขาไม่ทำสิ่งเหล่านี้ที่จะเป็นการทำผิดต่อกฎหมายยกตัวอย่างเช่น การทำไม่ฉันก็คือการขายความน่าสงสารอ่ะทำพวกเนี้ยคลิปแบบคุณธรรมน่าสงสารคอนเทนต์สู้ชีวิตลวงโลกเขาไม่ทำแล้วก็ขอบคุณทางด้านของทนายด้วยที่อธิบายเรื่องของกฎหมายให้เขาได้เข้าใจคือบางอย่างที่เขาเข้าใจผิดตรงนี้ก็ขอโทษแต่ว่าเรื่องของแบบรับบริจาคอะไรเนี้ยตรงเนี้ยจุดเนี้ยใช่เป็นขายน่าสงสารถ้าสมมติว่าอย่างรับบริจาคก็คือห้ามรับบริจาคเนาะที่เซ็นไว้ในสัญญาแต่ว่าทางคุณสายังแอบรับบริจาคที่เขาที่แล้วในรายการที่บอกอันนี้คือทั้งผิดกฎหมายทั้งผิดสัญญาไม่ได้สำคัญแต่ว่าผิดกฎหมายอันนี้ได้ครับอย่างนี้อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเขาเพราะเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ทำรวมถึงการบริจาคด้วย ซึ่งเขาห้ามทำอันนี้เขาบอกชัดเจนว่าห้ามทำรับการบริจาคถูกต้องไหมครับแต่ไปมาเขาบอกว่าคุณสาเนี่ยไปเปิดรับบริจาคอันนี้เขาบอกเฮ้ยคุณกำลังทำสิ่งที่บริษัทเขาห้ามเขาเลยเอาจุดเนี่ยเป็นการยกเลิกสัญญาเลยไม่กล้าร่วมงานต่อไปเลยไม่กล้าร่วมงานต่อยกเลิกสัญญานั่นคือสาเหตุหลักที่เขากำลังจะอธิบายให้ฟังว่าคุณไปเปิดรับบริจาคซึ่งมันไปผิดกฎของบริษัท
ใช่ไหมคุณเบลโกะนะผิดบทของบริษัทของเขาใช่หรือไม่ อันนี้ตรงไหนเหรอคะที่เปิดรับบริจาคคือหนูไปโพสต์ใช่ไหมว่ามาช่วยน้องบอสหน่อยนะน้องบอสไม่มีนมกิน ไม่มีนู่นไม่มีนี่นู่นนี่ตังค์ไม่มีอย่างเงี้ยเหรอคะคืออันนี้คือเรียกรับบริจาคไหมและหนูได้โพสต์ตรงนี้ไหมและมีหลักฐานไหม อันนี้ก็คือต้องชี้แจงว่าถ้าเป็นในภาษาจีนที่แปลมาเป็นภาษาไทยคำว่าเปิดรับบริจาคกับการรับบริจาคมันค่อนข้างแตกต่างกัน แต่ว่าในสิ่งที่น้องก็คือได้มีการชี้แจงไว้ในรายการคราวที่แล้วอะค่ะว่าก็คือมีการแบบแอบรับบริจาคโดยที่ลบแชทหรือว่าไม่ได้ให้ทางบริษัทเนี่ยรู้เรื่องด้วย ตรงนี้ก็คือหนูเห็นข้อความหมายถึงว่าก่อนที่จะน้องจะรับอะค่ะว่ามีการที่มีพี่ๆหรือว่าคนที่เอ็นดูทางลูกของทางไรเดอร์อย่างเงี้ยค่ะจะมีการให้บริจาคทั้งเงินแล้วก็ของไม่ว่าจะของกินของใช้แล้วก็เงินเป็นปัจจัยอะไรพวกนี้ตรงนี้ก็ได้มีการคือไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าแนะนำว่าไม่ได้อยากให้รับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบริษัทเรามีแนวทางคือไม่เขาเรียกว่าไงอะคะเราไม่ได้อยากจะทำให้น่าสงสารแต่ว่าเราอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีชีวิตในรูปแบบเดียวกันตรงนี้พี่ไม่ได้บอกว่าน้องมาโพสต์หรือว่าเปิดรับบริจาคแต่ว่าก็คือมีการทำข้อตกลงไว้แล้วว่าไม่แนะนำให้รับเพราะว่ามันผิดต่อมันเป็นการละเมิดสัญญาตรงนี้ค่ะใช่ก็คือแต่ว่าน้องก็มีการแบบรับแล้วก็แบบอย่างที่น้องชี้แจงเลยว่าลบแชทแล้วก็แบบเหมือนปิดบังไม่ให้เรารู้ถูกค่ะทำจริงเพราะว่าตรงนั้นมันก็คือเอาจริงผิดสัญญาตรงนี้โอเคอันนี้ยอมรับค่ะแต่ก็อย่างที่ว่าค่ะในส่วนตรงนี้คือพี่เขาเอ็นดูนะคะหนูไม่ได้ไปขอทานให้เขามาโอนตังค์ให้อันนี้ต้องแยกแยะด้วยนะคะคืออย่างนี้อาจารย์ถามนิดนึงเราโพสต์ในขณะที่มีการเผยแพร่ในคลิปที่มีการถ่ายทำหรือไม่เกี่ยวกันเลยขออีกทีนะคะอาจารย์ถามว่าที่เขาถ้าเราจะผิดเรื่องของเงื่อนไขของบริษัทนะเช่นเราไปโพสต์ในคลิปที่เขามีการถ่ายทำที่มีการแสดงของเราแต่นี่ถ้าเกิดเราโพสต์ใน Facebook ของเราส่วนตัวหรือไม่เกี่ยวกับเขาเลยอันนี้ก็ไม่เกี่ยวรับบริจาคในช่องทางของที่หนูดูแลอยู่ค่ะก็คือช่องแชทค่ะในแชทใช่ไหมคะอันนี้คือทางพี่ๆเขาติดต่อมาเองค่ะก็คืออันนี้ผิดกฎจริงอันนี้เรื่องจริงค่ะเขาสมัครใจให้ใช่ค่ะพี่เขาติดต่อมาทางแชทด้วยคุณได้มีการโพสต์เพื่อขอรับบริจาคไหมเอาแค่นี้ดีกว่าไม่มีค่ะถ้าไม่ผิดเลยถ้าคิดว่ามีหลักฐานก็เอามาได้เลยนะคะคือถ้าคุณมีการโพสต์บอกว่าบริจาคให้ดิฉันหน่อยนะคะหมายเลขบัญชี1 2 3 4อะไรก็ว่าไปเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือการขอรับบริจาคถูกแต่ถ้าเกิดคุณได้โพสต์ไหมอย่างเงี้ยไม่มีค่ะยืนยันเลยลูกในที่มีอยู่สัญญาหรือว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยเปิดรับบริจาคค่ะในช่อง TikTok หนูเขาทักแชทมาให้ใช่ค่ะพี่ๆทักมาทุกคนเขาให้ส่วนตัวใช่ไหมใช่ค่ะใช่เพราะว่าทำคอนเทนต์นี่แหละครับถ้าไม่มีคอนเทนต์ไม่มียอดเดี๋ยวให้คุณหลิวชิง我现在想讲一下这个事情的整个经过，为什么会找到他们，包括怎么去联系的。โอเคเขากำลังจะอธิบายว่าทำไมถึงไปเจอครอบครัวนี้ได้นะครับแล้วทำไมถึงไปติดต่อได้โอเคชิง大家可以看，这个是他的账号视频，这条视频是他们自己跟我们合作之前自己进行发布的。โอเคอันนี้คือคลิปนะครับที่เขามีการโพสต์ก่อนที่บริษัทจะติดต่อไปก็คือเป็นคลิปที่เราเคยอธิบายไปแล้วเนาะเป็นคลิปที่มีชาวจีนลูกค้าชาวจีนตอนที่ไปวิ่งไรเดอร์ใช่ไหมไปวิ่งของส่งแกร็บแล้วก็ปาเงินใส่นี่คือคลิปที่เขาโพสต์เองคุณโพสต์เองใช่ไหมครับโอเค好当时我是在 TK 上刷到这条视频之后我第一个我是很好奇为什么中国人要这样做就是首先引起我的好奇心然后我点进他的主页我就看到他之前的这种带孩子在外面给我的是非常努力向上的正能量就是我们要做的而不是卖惨โอเคคราวนี้กลายเป็นว่าพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็รู้สึกว่าทำไมคลิปนี้ไวรัลทำไมคนจีนมาทำอย่างนี้กับคุณใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าให้สงสัยใช่ไหมฮะก็เลยเข้ามาดูแล้วเขาก็ไปดูเลื่อนดูคลิปต่างๆเนี่ยมีการใช้ชีวิตใช่ไหมสู้ชีวิตแล้วก็มีเด็กมีลูกด้วยเขาบอกเฮ้ยแบบนี้มันคือการแบบสู้ชีวิตนี่ถูกต้องไหมฮะนี่คือการสู้ชีวิตนี่คือจุดเริ่มต้นก่อนว่าทำไมเขาถึงเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้然后呢你看到这种视频然后看到之后 Game 就是通过 Game 的账号去联系他们因为看到他们每天要更新3到5条可能8条视频短视频看不断在更新拍摄孩子干嘛很努力然后我就觉得他们可能是对这个感兴趣 TikTok然后我就让他们联系โอเคก็คือพอเห็นคลิปต่างๆแล้วใช่ไหมฮะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวนี้สู้ชีวิตดีเนาะ
เฮ้ยสู้ชีวิตดีซึ่งมันก็เป็นเหมือนเขาบอกก่อนหน้านี้ว่าเขาเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมเขาก็ต้องสู้ชีวิตมาเหมือนกันนะเขาบอกเฮ้ยลักษณะคล้ายๆการสู้ชีวิตนี้กัน ก็เลยให้คุณเกมติดต่อไป เป็นทางน้องเลโกะใช้ช่องทางเกมก็คือ อ่า แต่ว่า ใช้ช่องทาง จะมีการ ของเกม แจ้ง ใช้ช่องทาง ค ข รั อบ งคุณเกมติด แต่มี ต่อ การแจ้ง ไป แจ้ง เพื่อ เกม ที่จะดูเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเห็นว่าวันหนึ่งเขาต้องทำคลิปประมาณ5คลิปถึง8คลิปถูกต้องไหมฮะแล้วก็จะต้องมีการไลฟ์พาลูกตูเลงทำนู่นทำนี่ใช่ไหมฮะโอเคอันนั้นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงติดต่อไปใช่ไหมครับ你就看到觉得他们做了每天都要发很多视频然后你的目的是重点是他是就是努力向上的โอเคประเด็นหลักคือเขาบอกว่าเนี่ยคือเป็นครอบครัวที่แบบเป็นตัวอย่างของการขยันนะฮะสู้ชีวิตขยัน对不是那种卖惨ไม่ใช่เป็นการขายความน่าสงสารนะฮะไม่ฉันนี่ก็แปลว่าขายน่าสงสารขายความน่าสงสาร这是我一开始认为的直到后来发生了一些事นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกตอนแรกที่เขาติดต่อไปว่าเอ้ยดีนะตอนแรกโอเคนั่นคือจุดแรกนะ然后呢OK然后我们有没有可以看？我们有证据视频，第一次约他们线下，在我们公司附近见面去沟通一些事情。他有讲过，这个可以视频讲一下。然后我们沟通的时候有几个问题，当时，我还原一下当时的情况，然后他们可以看我说的是否真实。没有任何假话。第一点，我问了一个，因为我是好奇这个中国人视频嘛。第一点，我说为什么中国人要这样做？就是视频中大家可以看，视频中说中国人怎么着，我说为什么要这样做？你是当面跟他问他对不对？对当面。ก็คือพอหลังจากติดต่อแล้วนัดเจอกันที่คุณเล่าให้ผมฟังอ่ะใช่ไหมไปเจอกันที่ร้านแห่งหนึ่งคาเฟ่แล้วเขาก็ถามคุณใช่ไหมเขาถามว่าทำไมคนจีนถึงทำอย่างนี้กับคุณใช่好，这是真实的哈。对。然后他们就跟我讲，他说他要给中国人加钱。加钱，他送外卖的过程中要给他们去加钱，就是他说好像带了一个东西，具体的什么我不清楚，加了多少钱我也不知道。然后他说中国人很生气，可能说是语言问题产生的矛盾，然后钱丢到地上了。当时我知道这个事情，我还在替，同样我也是中国人，我在替中国人去给同胞去给他们道歉，因为我觉得确实是有一个别人会有这种问题，我觉得这是非常不礼貌的行为。这个事情我跟他们道歉完了之后就问他们，因为这一条的起因是认识他们，知道他们。พอเขาฟังเรื่องราวจากคุณใช่ไหมฮะเขาได้เหมือนแบบว่าขอโทษแทนคนจีนได้ไหมที่เขาบอกว่าใช่ครับว่าคนจีนไม่น่าทำแบบนี้กับคุณเลยเขาอาจจะเป็นเขาในมุมของเขาอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจหรือเปล่าระหว่างคนจีนแล้วเราก็จะทำให้คนจีนโมโหแล้วก็เคลื่องเงินใส่คุณเขาก็เลยในฐานะที่เป็นคนจีนด้วยกันเขาเหมือนขอโทษแทนใช่ไหมใช่โอเค有OK 都没问题。好，那我们就说这个。然后我是看到他，你看这些第一条、第二条、第三条视频都是他自己操作的，而且是他之前的，这是没有办法狡辩的。第一条是孩子大笑，我现在我有点认为是在刻意摆拍。为什么？我等一下去讲。第二个，这种算不算？我想请问一下律师朋友，算不算是引导别人去？并且刻意的去摆拍，去引导别人给小费。为什么我要去说这个事情？因为当时我问他，我说你们为什么要带孩子去跑外卖？因为这个是很危险的事情，孩子特别小，然后骑个摩托车在外面非常危险，也不注重乘人安全。我就问他为什么，他说他给我的回答是别人会给他小费。OK，因为还有我要补充一点，因为当时我也是同情心，我第一次见面，我也给他们了1000泰铢的费用。对他有说，他们有说，对呀，给他1000泰铢的。这就是我想讲的，他们是知道带着孩子去 OK 这样做吗？อันนี้ให้ความเป็นธรรมนิดนึงเขาจะได้อธิบายนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้เขาสรุปแล้วนะครับอย่างนี้ฮะพอเข้าไปดูคลิปต่างๆถูกต้องไหมฮะโดยเฉพาะคลิป2คลิปแรกเนี่ยมีคุณพาลูกไปด้วยถูกต้องไหมครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าทำไมคุณพาลูกไปส่งของใช่ไหมฮะแล้วก็มีการมอบของมีอะไรแล้วก็พาลูกตูเลงไปส่งของเขาบอกว่าคุณอธิบายบอกว่าอ๋อที่ไปส่งเนี่ยเนื่องจากว่าที่พาลูกไปด้วยเนี่ยลูกค้าจะได้สงสารแล้วให้ทิปนั่นคือสิ่งที่เขาพูดใช่ไหมผมแปลถูกไหมโอเคไม่เดี๋ยวจะหาว่าผมแปลผิดนะคุณถ้าผิดนี่แย้งได้เลยนะฮะน้องบอสตอนนั้น7 เดือนนะครับใจเราอะอยากให้อยู่กับตากับยายมากใช่แต่ไม่ติดตายายเลยค่ะตอนนั้น7 เดือนไม่ติดเลยถ้าน้องติดหรือนอนกับตายายได้ทั้งคืนอะเราอยากวิ่งกันทั้งคืนเพื่อตอนกลางวันจะได้ดูลูกแต่เนี่ยพอเข้า8 เดือนปั๊บนิสัยเด็กเปลี่ยนดีใจมากที่น้องบอสติดตากับยายเราได้พักผ่อนเต็มที่ด้วยครับแล้วก็ได้ทำงานเต็มที่ด้วยคลิปนี้คือตอนอายุเท่าไหร่7 เดือน7 เดือนครับนิสัยเด็กแต่ละเดือนไม่เหมือนกันเลยนะครับเลี้ยงเด็กคนนึงเหนื่อยมาก他们没办法就是这个小孩子是7个月的时候นี่คุณแปลเขาฟังว่าผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแปล
但是好，不用承认，这些他们自己做的证据。这是只是一条，但是它里边的你可以翻它之前的视频记录，都有这种证据。 OK， 那你的重点，你是提这个事情是重点？我提这个事情，我想表达的是，他们一开始就像我想问一下刚好问一下律师朋友，这种行为跟我们就像我刚才讲的，一开始我认为的他们是努力的，实际上反而是相反的，包括是跟我们签完合约。 真正的合作之前，包括上次节目中他们在回答的，有律师朋友在问，为什么他们要找到你啊？是不是你火啊？我们看的不是火不火，我们看的首先必须是正能量，不能卖惨。โอเคอย่างเงี้ยเขาถึงอธิบายเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่คลิปเดียวมันมีหลายคลิปที่คุณมีลูกไปด้วยทั้งหมดเขาก็เลยถามทนายสงกรานต์เหมือนกันนะฮะถามอาจารย์ทนายว่าคลิปแบบเนี้ยที่มันออกมามีลักษณะมีรูปแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยถือว่าเป็นการทำคลิปแบบไหนก็คือมันเป็นการทำคลิปที่เหมือนเป็นการวางออกมาคล้ายๆ มันดูว่าเจตนา เป็นขอ เจตนาคนที่เขาทำเนี่ยต้องดูเจตนาเป็นสำคัญเราตอบไม่ได้ไงแบบเมื่อกี้เขาบอกว่าน้องที่เอาลูกมาตั้งโชว์หวังติ๊บจริงหรือเปล่า ลูกค้าให้แล้วงานนั้นคือ ไม่ที่เอาลูกมาตั้งเนี่ยคือที่เขาบอก ที่มีคลิป หวังติ๊บ กับ จ ลูก ริงป่ะ ง่ายๆพี่คือหนูอ่ะถ่ายเก็บไว้ใช่ไหมคะเพราะปกติอะลูกตอนนั้นอยู่ที่อุทัยอะค่ะ คือไม่สามารถแบบว่ามาอยู่ที่นี่ได้ก็คือยังเล็กอยู่แล้วตอนที่มาอยู่นี่ตอนช่วง4 เดือนปะช่วง4 เดือนไม่เคยออกจากบ้านเลยค่ะแล้วคือตอนนั้นอะก็คือเราอยากใช้ชีวิตกับลูกด้วยค่ะพี่ก็เลยเอาลูกออกไป แต่เรื่องติ๊บนี่ลูกค้าเต็มใจให้ค่ะ เราก็เลยแบบเฮ้ยยังมีแบบพี่ๆเขาเอ็นดูน้องบอสนะ แบบรู้สึกดีมากอยากให้ลูกเก็บไว้ดูในอนาคตค่ะ จริงๆ ไม่ใช่การขอติ๊บจาก ไม่ ลูก จ ค้า ริงๆแล้วเราก็สามารถทำได้เพราะมันกฎหมายไม่ได้ห้ามไว้มันไม่ผิด แล้วลูกค้าให้ในระบบ ถู ด้ว ก ยครับ ก็ให้โดยสมัครใจถูกมาก ใช่ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาลูกเราไปทำอย่างอื่นที่มีเจตนาที่กระทำต่อเด็กอย่างเงี้ยอาจจะผิดกฎหมาย แต่นี่ก็ลูกค้าให้เราด้วยความสมัครใจ โอเคแต่อันนี้ผมจะได้ควบคุมประเด็นเพราะเราไปกันมากเดี๋ยวออกทะเลไปกันมากเดี๋ยวผมพยายามจะสรุปนะครับว่าต่างคนจะได้ต่างดำเนินชีวิตกันต่อไป แต่อย่างนี้สิ่งที่เขากำลังสื่อผมถามว่าเขาต้องประเด็นหลักที่เขาต้องการสื่อเนี่ยต้องการสื่ออะไรเขาก็เลยจะถามกลับไงครับว่าลักษณะคลิปที่เขาทำก่อนที่เขาจะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเนี่ยพวกคลิปต่างๆที่มีเด็กมีอะไรเงี้ยแล้วแบบนี้มันจะนับว่าเป็นการจัดฉากสร้างขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าจุดประสงค์แรกที่เขาติดต่อไปในตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาดังแล้วมีคน follower เต็มมากมายนะครับเขาติดต่อไปเขาเห็นว่าเฮ้ยไอ้ครอบครัวนี้สู้ชีวิตดีนี่หว่าแล้วก็มันมาจากคลิปจีนที่คนจีนเคลื่องเงินใส่เขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนจีนทำไมทำอย่างนี้เขาเลยติดต่อไปแล้วก็เลยมีการพูดคุยถึงได้มันเป็นอย่างนี้1 2 3 4เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะช่วยใช่ไหมฮะอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีของการขยันหมั่นเพียรอะไรประมาณนี้ฮะแล้ววันนั้นที่เจอกันเขาให้1,000คุณก็ยอมคุณก็เล่าว่าให้ไป1,000เพราะฉะนั้นตรงนี้เขากำลังจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นการที่ว่าจะมาแสวงหาผลประโยชน์จากเขามันจุดตัด ใช่หรือไม่ จุดตัดนี้ไม่ถิ่นคืออย่างเงี้ยคือที่เขาถ่ายเนี่ยมันถ่ายเป็นคลิปเจตนาคือทำคลิปส่วนตัว แต่คราวเนี้ยเมื่อมาเรื่องของบิวซิเนสธุรกิจแล้วเรามองดูเป้าเราธุรกิจในบริษัท มีผลประโยชน์ มีค่าตอบแทนแล้วดังนั้นเนี่ยคือนี่คือจุดตัดจุดเปลี่ยนที่มันแตกต่างกันเห็นได้ชัด คือมัน และใน มีบริษัท สัญญา เข้ามา ถูก โอเค เราเขียนชัดเจนว่ามีการถ่ายทำมีการแสดงจบแล้วไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นแล้ว โอเค แค่นั้นเอง อันนี้คุณล่ำแปลไปนะครับ อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมต้องจะพูดอะไรนิดนึงครับ ไม่ใช่แค่ว่าไม่หาวิธีให้ใครเลี้ยงลูกให้นะครับเราก็เคยไปถามที่ว่ารับเลี้ยงเด็กอะ ใช่ เราไม่มีตังค์เราก็บอกเขาด้วยนะว่ามันกี่บาท ต้องให้เอาเงินก้อนไปเลยค่ะ 5,000 ก็คือเป็นราย ที่เลี้ยงลูกใช่ไหม ใช่ค่ะวันละ เรา 500 ก็ ก็ บ คื อกเขา เราไม่ได้มีเงินก้อนนะคะพี่ก็คือถ้าเราวิ่ง 500 อย่างวันหนึ่งเราวิ่งได้1,000ใช่ไหมคะแล้ว500ต้องไปจ่ายค่าเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยค่ะเราเลี้ยงคนสลับกันดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะ ไหนจะหนี้สิน ใช่ อีก ก็เลยตัดสินใจว่าเอางั้นไปด้วยกันทั้งหมดเลยดีกว่า โอเค เอางี้ ผมว่าเรามาถึงตรงนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้ทางด้านของบริษัทได้อธิบายค่อนข้างครอบคลุมเยอะแล้วนะครับว่าที่มาที่ไปอะไรเป็นยังไงที่บอกยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะเราไม่ใช่ศาลนะ ถูกต้อง การ ถูกต้องครับ เราไม่มีเจตนาที่จะตัดสินใคร คุณผู้ชมฟังข้อมูลนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราคุยกันอีกยาวเนี่ยมันจะยาวมากๆเลยเพราะมันจะมีรายละเอียดหลายอย่างนะครับที่มันจะต้องไล่กันนะแต่หลักๆเนี่ยวันนี้ยังได้เห็นคุณโอมอธิบายเห็นของบริษัทอธิบายคุณหลิวใช่ไหมฮะคุณเกมคุณเรียวโกะนะเรียวกะขออภัยนะคุณบิ๊กด้วยคุณสาได้อธิบายไปมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมครับยังมีสัก 2-3 คำถามแต่ผมจะได้จบตรงนี้แล้วเดี๋ยวที่เหลือจะไปยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของบริษัทกับทางด้านของ3ท่านแล้วนะครับว่าจะดำเนินการอะไรยังไงต่อไปนะครับแต่มันเกิดคำถามครับว่าสุดท้ายเนี่ยผมถามจริงๆนะคุณถามเลยนะคุณล่ามบริษัทที่ทำมานี่นะครับตกลงอ่ะคุณทำไปเพื่ออะไรแล้วคุณเอา
เงินมาลงทุนเพื่ออะไร คุณต้องหวังผลกำไรถูกต้องไหมครับ แล้วคุณจะไปทำไปช่วยเขาแบบนี้เพื่ออะไรฮะ เพราะมันค่อนข้างที่มันจะชัดเลยพี่ติน ผมไม่รู้ไงว่าเขาเปิดบริษัทมาจ้างนี้คือเขาก็ต้องหวังผลกำไรถูกต้องไหมครับแล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไร ถูกต้องครับ 就是实际上一开始我就解释了我们公司是做什么业务的。对对对，可是您的最后的你投资进去对不对？那拍视频要投资，我们是合作。合同里面也写清楚说后来将来的未来的。对对对对，我这样举一个例子吧。OK， 你举个例子。就像这只是一个正常的商业，一开始的目的我并不是说就是找他要做账号，没有，我就是看到那个视频说中国人这个东西嘛。我觉得这是不礼貌的行为，然后然后刚好问的，还看到聊到这个事情，他们讲他们的现在的生活状态，说我每天都要去跑外卖，我不跑外卖就赚不到饭钱。我跟他们就聊到这个事情，我说我们公司就是有2个业务嘛，就是一开始就讲过了，我说有这个你怎么样，然后他当时讲完之后，他说的是 OK 是可以的，他也正好想做这个东西，然后才有了之后的合作。好，接着去说这个可以翻译吗？这个。คุณแปล คือตอนแรกที่แบบว่าไปหาเขาอ่ะจริงๆยังไม่ได้ชัวร์ว่าแบบจะร่วมมือหรือไม่ร่วมมือแต่ว่าเห็นเรื่องคลิปที่คุณจินปาดสายเงินเขาอ่ะคือรู้สึกแบบรู้สึกขอโทษแทนอ่ะก็คืออยากจะเจอกันคุยกันว่ามันเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เห็นเขาลงคลิปเยอะก็อยากจะถามดูเผื่อว่าเขาทำคลิปเองจะยังไงแล้วก็ฝั่งเราทำเป็นฝั่งนี้แบบไม่แน่ใจว่าจะคุยกันได้ไหมก็คือแบบเป้าหมายไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าพอคุยแล้วลงตัวก็เขาก็สนใจอะไรก็คือ1ก็คือการปั้นช่องถูกต้องไหมครับครับใช่ไหมฮะการปั้นช่องสร้างให้ช่องมีคนตามเยอะขึ้นถูกต้องไหมครับเรื่องของร่วมมือ那个ร่วมมือใช่เรื่องของร่วม请继续好然后我想去讲目的我肯定承认我们是公司化那要有商业行为要有商业利益但是前提是我们一定要去做正能量的，不能去做像刚才无论是中国法律或者是泰国法律或者是任何国家的法律都不能是卖惨播同情，这是不行的。อันนี้คือผมพอสรุปสั้นๆแล้วนะครับก็คือว่าแน่นอนแหละทำบริษัทก็ต้องแสวงหาผลกำไรนะอาจารย์นะครับทำบริษัทเขาไม่ได้ปฏิเสธเพราะจัดตั้งบริษัทมาเพื่อการทำเงินถูกต้องไหมครับแต่เขายืนยันนะครับว่าการทำเงินตรงนี้มันต้องตรงตามกฎหมายไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายจีนหรือกฎหมายไทยก็ตามอันนี้เขาไม่ทำรับไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นการประกอบธุรกิจอย่างหนึ่งที่ต้องสุจริตในมุมนี้จะเสริมไหมครับไม่เสริม然后接着去讲像出现这个事情我们就像是经营一家商业行为前期投资投入所有的东西不一定能成功但是为什么要去做这个事情呢就像我们去做的我们的公司主要业务发掘的不是每一个都能去成功的，最后能不能成功我们也不知道，我们只是去合作，但是我们在合作的过程中就发现了，他们做这个事情，跟我一开始对他们的看法是完全相反的，不是正能量的，反而出现了就是律师朋友刚才我们讲的卖惨播同情，我们才取消，不是他们不做，是我们要取消，这就是为什么我们取消，反而他们要告我们是中国压榨他们工资，而且那些我们都讲过了，30号发。我们也不是汇款公司，之前他也来过我们公司，也知道，这就是这个事情。ครับก็คือเรื่องที่แน่นอนก็คือเพื่อทางธุรกิจเนาะแต่ว่าก็คือมันต้องอยู่ในความคิดตรงกันเนาะก็คือเรื่องของเวลาทำงานด้วยกันเนาะคือตอนแรกที่คิดว่าทางน้องน่ะเป็นคนที่สู้ชีวิตเป็นคนที่แบบว่าทำงานด้วยแบบว่าใช้มือทำงานเนาะอาจจะแปลไม่ค่อยถูกไม่เป็นไรก็คือตั้งใจทำงานอะไรเนี่ยไม่ได้แบบว่าใช้วิธีอื่นแต่ว่าในที่หลังอ่ะคือน้องมีแบบเรื่องของพฤติกรรมที่แบบว่าไม่ว่าเรื่องของแบบหวังแบบคือใช้ช่องอ่ะตอนนั้นตกลงแล้วว่าเขาจะไม่ใช้ช่องโพสต์ส่วนตัวโดยที่ไม่คุยกันก็โพสต์เองแล้วก็คุยกันคือตอบคนที่ทักมาเรื่องของแบบส่งของหรือบริจาคอะไรเขาก็ตอบแล้วก็เรื่องที่งานรีวิวอะไรก็แล้วแต่ก็คือมันก็คือผิดหลายอย่างเนาะผิดหลายอย่างแล้วก็คือผิดกฎที่ตกลงกันไว้ใช่ผิดกฎแล้วก็คือจริงๆไม่ได้จะหาเรื่องเขาก็คิดว่างั้นก็ยุเลิกไปจบไปตอนนั้นอาจจะคุยกันไม่ดีกับทีมงานเนาะแต่ว่าทางคุณหลิวเขาไม่ได้บอกว่าไม่จ่ายเงินเดือนตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เข้าใจผิดเรื่องของเงินเดือนเนาะก็คือน้องทีมงานอาจจะโมโหแทนว่าถ้าแบบทำผิดสัญญาขนาดนี้แล้วยังจะ
คุยเรื่องเงินเดือนยังไงอะไรเงี้ยอาจจะตรงเนี้ยคุยคือขอโทษด้วยคือแบบว่าไม่ได้แบบทางคนเหลียวบอกไม่อยากจ่ายเงินเดือน แม้แต่ครั้งเดียวหรือคำเดียวเลยเพราะเขาอยู่ที่จีนเขาก็รู้ว่าเกิดเรื่องนี้แล้วเขามาเนี่ยอยู่ในรายการจะได้ชี้แจงว่าคือเงินเดือนจะจ่าย30อยู่แล้วแน่นอนไม่ได้ นี่แสดงว่า ขาดทุกบาททุกสตางค์จ่ายอยู่แล้วครับ จะจ่ายใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับ แล้วทางคุณหลิวบอกว่าเป็นฝั่งบริษัทที่ยกเลิกสัญญา นะ ว่าจะไม่ไปต่อไม่ได้ทำต่อถูกต้องไหมครับ ครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไป ใช่ ไม่ได้เป็น ใช่ เป็น ครับ อย่างที่เขาคิดตั้งแต่ตอนแรกว่านี่คือครอบครัวสู้ชีวิต ใช่ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ นี่ ครับ ตามที่เขาอธิบายเนาะ ใช่ใช่ โอเคนะ 就是那个工资就是正常给他对吧？工资我们明确的有所有的记录，我们今天带了，包括等一下电视可以播放，明确的说了30号，反而是他们说我不听，你不给我就告你，结果第二天就污蔑我们，曝光我们地址，攻击我们的工作人员。 อันนี้ความเป็นธรรมเขาบอกว่า 30 ก็คือทุกอย่างมันมีสัญญาวันที่ 30 สิ้นเดือนจะจ่ายตังค์ให้ใช่ไหมครับแต่กลายเป็นว่าฝั่งนี้เขาบอกว่าเฮ้ย30คือคุณไม่รีบจ่ายไม่รอ 30 ใช่ไหมฮะก็บอกว่ากลายเป็นว่าจะฟ้องบริษัทด้วย ไม่แน่ใจว่าบอกรอ30หรือไม่รอ30คือทางน้องอาจจะเข้าใจว่า ทางนี้ ฝั่ง ไม่ นี้ จ่าย อาจ แล้ว จะไม่จ่ายเลยเขาก็เลยโมโหแทนอันนี้ก็ โอเค ก็เข้าใจจุดนี้ได้เขาก็เลยแฉก่อนครับ ก็เลยใช้แล้วก็เอาที่อยู่บริษัททุกอย่างขึ้นมา ใช่ตรงนี้คือแบบเอาชื่อเอาที่อยู่เอาเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องทีมงานเรื่องทุกคนก็ตอนผมกับโทก็เลยโมโหจุดนี้มากกว่า ก็เลยแบบเรื่องของช่องตอนนั้นก็เลยว่าอะไรเนี่ย 还有一个重点就是，还有最重要的重点就是 สุดท้าย 这个 สั้นๆเดี๋ยวผมต้องปิดแล้ว 就是这个最后一个重点了最后的一个重点。不好意思因为我节目要下节目好的，刚才说就是这个账号，账号当时他们是想要回账号，但是他们出现那种违法的行为，就是索取别人干嘛。我们跟他讲的是，工资我们30号给到你，这个账号必须注销掉，因为我们担心会出现问题。我们要求的是注销掉，当时，注销所以说他们才来举报我们。 ก็ โอเค ครับก็คือตอนเรื่องของประเด็นของเรื่องบัญชีนะเรื่องบัญชีช่องจริง ๆ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้น้องแล้วฝั่งบริษัทจะใช้ต่อเพราะว่าใช้ต่อไม่ได้อยู่แล้วเป็นตัวตนของน้องไอ้ที่บอกว่าคือจริง ๆ แล้วที่บริษัทบอกว่าคือจะลบบัญชีเพราะเหตุผลคือลบบัญชีเพราะว่าอะไร เพราะว่าทางน้องมีพฤติกรรมของอาจจะไม่ใช่ของเงินเนาะคือรับบริจาคของคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยซึ่งบริษัทไม่เห็นด้วยกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องของเกี่ยวกับเงินหรืออะไรเนี้ยก็เลยอยากจะลบบัญชีมากกว่าฮะตรงนี้ก็เลยต่อลงกันไม่ได้ก็เลยแชร์กัน เอาเลยครับ ขอถามได้ไหมคะว่าจะในเมื่อยกเลิกสัญญาใช่ไหมคะในเมื่อเขาตอนเนี้ยเขาเข้าช่องได้คนเดียว เป็นไปได้ไหมคะถ้าแบบว่าคือช่องอันนี้ช่องหนูสร้างเองไม่ได้สร้างกับบริษัทใช่ไหมคะแป๊บนึงนะคะแล้วคือทางพ่อหนูอ่ะไม่โอเคตรงที่ว่าถ้าแบบเอาช่องไปหรือว่าจะไปปั้นต่ออะไรเงี้ยตอนนี้หนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นแล้วตั้งแต่วันที่มาใช่ไหมคะก็คือตอนนี้ปั้นช่องใหม่แล้วก็คือทำไมยังเอาเป็นชื่อหนูยังเป็นหน้าหนูอยู่ แล้วก็คือทำไมไม่ลบคลิปเก่าๆเมื่อ3 ปีที่แล้วหนูไป คืออย่างนี้บอกตรงมาก่อนคือช่องเนี่ยยังไงมันก็เป็นของเราอยู่ในค่ำเพราะว่าบัญชีของไอ้ตเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศจีนถูกไหมวันนั้นเราจะทำอะไรก็ตามถ้าเกิดเราทำความผิดกฎระเบียบของ TikTok เนี่ยมันลบโดยปริยายอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยสัญญาของเราที่เราทำกับเขาเนี่ยเราแค่ให้เขาแค่ใช้ช่องเราในการประกอบกิจการทางธุรกิจนั่นเองดังนั้นยังไงเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว เอาอย่างนี้เพื่อให้เรื่องยาวมันเป็นสั้นเนาะกระชับนะ长话短说一点哦。好，你就是你的账号，您现在的观点是说你想要怎么？我想要还给他。你想要还给他？我想要还给他。为什么要还给他？我还给他之前，我想说一个我的个人建议。OK。他们只要不去做博取别人同情，就是骗大家的事情。因为他这上面我看到有很多他的孩子的记录 OK 我必须要还给他我之前是担心他会做那种事情 โอเคเขาบอกว่าเขาจะคืนช่องให้โอเคไหมเอาประเด็นแรกก่อนเขาจะคืนช่องให้เขาไม่มีเจตนาที่จะยึดช่องไปแต่เขาบอกเขาจะคืนช่องให้แต่ในมุมของเขารู้สึกว่ามีรูปเด็กของคุณใช่ไหมฮะมีรูปความเป็นมาของคุณที่ถูกบันทึกเอาไว้คุณควรจะได้สิ่งเหล่านั้นคืนไปถูกต้องไหมครับที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เขากังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเอาช่องกลับไปเนี่ยจะไปทำอะไรในการที่มันจะผิดจริยธรรมศีลธรรมหรือเปล่าเช่นอาจจะเอากลับไปเพื่อที่จะไปทำอะไรที่ไม่ดียกตัวอย่างเช่นไปเรียรายเงินบริจาคอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่เขาพูด สบายใจแล้วเพราะว่ายังไงอันนี้คือรายการออกมาแล้วเพราะฉะนั้นคือให้ได้อยู่แล้ว โอเคเพราะฉะนั้นมาเคลียร์ตรงนี้แล้วถูกต้องไหมเคลียร์ตรงนี้เขาสบายใจขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวคืนให้เลย ยินดีครับ ยินดีคืนให้เลยใช่ไหมครับโอเคไหม ที่หนูสร้าง
ช่องใหม่อะ ไม่ ดูช่องเดิมได้อยู่แล้ว ไม่รู้ เพาะว่า เอาเป็นว่าคุณจบเขายินดีคืนให้ละเขายินดีคืนให้ แล้วก็ให้เงินเดือนค่ะพรุ่งนี้รอรับได้เลย แล้วก็พอเงินเดือนเสร็จปุ๊บจบใช่ไหม ค่ะ สัญญาไม่ต่อแล้วเนาะ สัญญาไม่ต่อค่ะ ไม่ได้มันต่อไม่ได้อยู่แล้วค่ะ โอเค เพราะว่าถ้าหนูทำผิดนะ จริงๆ หนูขออนุญาตสรุปก็คือประเด็นที่ทางบริษัทมาในวันนี้ค่ะ ก็คือเนื่องจากว่าเราอยากมาชี้แจงในมุมของเราด้วยหนึ่ง ครับ สองคือเหตุผลที่มันเกิดข้อขัดแย้ง แต่วันนี้คือมันออกนอกประเด็นไปค่อนข้างมากเลย แล้วก็สามคือวันนี้เราแค่อยากมาบอกว่าผลกระทบที่เราได้รับจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คือน้องพูดชื่อบริษัทเรา ครับ สองคือน้องทำโพสต์แล้วก็ลงสตอรี่บอกว่าบริษัทเราเป็นจีนเทาตรงนี้หนูมีหลักฐานทั้งหมด แล้วก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้กระแสมันทำร้ายทางคนจีนมาก ตรงนี้หนูเห็นใจมากๆ คือเพราะว่าคนจีนที่ดีก็มีคนจีนที่แบบอาจจะไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันมีดีไม่ดีทุกคนอยู่แล้วใช่ใช่หนูก็แค่แบบว่าอยากมาชี้แจงว่าจริงๆคือบริษัทเราถูกต้องตามกฎหมายทั้งหนังสือรับรอง แล้วก็สัมภากรพนักงานทุกคนในบริษัทที่อยู่ใต้ มีประกันสังคมทุกคนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างพนักงานคนจีนของหนูหรือว่าผู้บริหารคนจีนมีวีซ่าทำงาน แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างวันนี้หนูแค่อยากมาชี้แจงแค่นี้เท่านั้นเองค่ะ อันนี้อย่างที่ผมบอกเราต้องให้ความเป็นธรรมซึ่งผมก็บอกทั้งหมดเราให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนาะใช่ไหมฮะแล้วผมก็ได้วันนั้นก็ได้เตือนบอกไปแล้วนะครับว่าเอ้ยถ้าคุณไปกล่าวหาแบบนั้นอ่ะผมก็เข้าใจในมุมของน้องนะเขาก็แบบร้อนรนอ่ะอายุแค่19เองนึกออกไหมฮะแล้วก็มีลูกน้อยเขาคงอาจจะรู้สึกน้อยใจรู้สึกอะไรผมไม่รู้อันนั้นก็เรื่องของเขาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถูกต้องตามกฎหมายชัดเจนเคลียร์เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ไม่ต้องมาบอกแล้วว่านี่คือจีนเทาไม่ใช่จีนเทาเขามีทะเบียนพพ20มีทุกอย่างถูกต้องจดถูกต้องมี working permit work permit ไม่ใช่เป็นวีซ่าทัวริสต์เข้ามาทำงานนี่ชัดเจนนี่คือเขาแสดงตัวชัดเจน แล้วความตั้งใจของเขาเป็นอะไรยังไงตั้งแต่ตอนแรกแล้วตอนนี้ ทำมากี่เดือนแล้วทำงานบริษัทมากี่เดือน ไม่ก็แค่เพิ่งเซ็นสัญญายังไม่ถึงเดือนนะฮะยังไม่ถึงเดือนอาจารย์เพราะฉะนั้นเราให้ความเป็นธรรมกับเขาถูกต้องไหมครับว่าเฮ้ยนี่เขาอธิบายแบบนี้แล้วจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องของบัญชีเนี่ยเขายินดีคืนให้จบเลยส่วนคุณจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่ออันนั้นมันเรื่องของคุณแล้วอันนั้นผมไม่ต้องไปขยายตรงนี้ตรงทีวีนะมันเสียเวลาเอาเป็นว่าคุณเขาคืนให้ถูกต้องไหมครับแต่คุณต้องห้ามไปทำอะไรที่มันทำให้เขาเสื่อมเสียแล้วคุณก็โพสต์ขอโทษทางบริษัททั้งหมดแล้วไม่รู้เห็นหรือยัง ไม่เห็นค่ะ เขาทำ รบกวนเข้าไปดูช่องใหม่ โอเคเอาอย่างนี้มาถึงตรงนี้แล้วอะก็ถ้าจะขอโทษคือขอโทษเลยเพราะไม่งั้นผมว่ามันก็ โอเคค่ะ เอางี้มันมาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องไปย้อนอดีตไม่ต้องย้อนแล้วคุณเอาเคลียร์เลยจะได้จบตรงนี้ไปถูกต้องไหมฮะคุณเอาแสดงความจริงใจเขาแสดงความจริงใจแล้วเขาเปิดให้เห็นแล้วเขาจะคืนคลิปทุกอย่างแสดงความจริงใจเลยจบเลยมันจะได้จบกันนะโอเค ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะ sorry นะ然后我想说最后一点เขาอยากจะพูดสุดท้ายนิดนึงเอาอย่างนี้เราเคลียร์กันตรงนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกผมไม่ใช่ศาลนะแต่ว่าเขาเคลียร์กันตรงนี้สามารถทำกันได้ไกลเกลี่ยอะไรกันได้จบนะฮะเชิญคุณหลิวชิง我不会去举报起诉他们，因为虽然他们给我们造来了很大的损失，而且对我们的个人也造来很大的委屈，因为他们的年龄还小，这是他们女孩刚有孩子这些东西，如果是遇到其他公司，可能就不是这样了。我们想说的是，因为泰国真的朋友帮助我了非常多，没有泰国就没有我们公司，也没有我们的现在。我想感谢所有泰国朋友，也想给所有泰国朋友道歉，我做错了，我想取得大家的原谅。对不起。ก็คือครั้งเนี้ยที่ทีมงานก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนที่คนเดียวเขาอยู่ที่จีนเนาะก็คือที่ทีมงานตอนนั้นที่คุยกันเรื่องของตำแหน่งการเรื่องของแจ้งความเรื่องของฟ้องศาลอะไรเนี่ยตรงเนี้ยก็คือเขายกเลิกไปหมดแล้วไม่ได้อยากจะหาเรื่องน้องขอเรื่องทั้งหมดจบแค่นี้แล้วก็แต่ว่าก็อยากให้แบบว่าเพราะว่าน้องเขาแน่นอนมีลูกที่อายุค่อนข้างเล็กเนาะก็ไม่ได้อยากจะหาเรื่องน้องอะไรแล้วแต่ว่าคือก็อยากให้แบบว่าทีหลังเข้าใจซึ่งกันและกันนะทีหลังแบบว่าเพราะว่าเรื่องแบบถ้าไม่ใจเย็นแล้วอาจจะเกิดเรื่องที่แบบถ้ามันถึงกฎหมายแล้วจริงๆก็คือเสียหายทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว ทั้งสองฝ่ายแล้วอาจารย์มันคือเสียหายทั้งสองฝ่ายแล้ว ต้องเสียเงินในการ นะครับอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับเขาก็ให้เงินคุณเหมือนกันถูกต้องไหมฮะในการทำอันนี้ก็ต้องมันก็ทั้งสองฝ่ายอ่ะก็ถ้าขอกันคนละก้าวได้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีผมถือว่าเรื่องไรเดอร์จบนะผมขอจบตรงนี้นะเรื่องไรเดอร์นะฮะคุณผู้ชมครับเอางี้ก่อนนะต้องขอบคุณหลิวกับทางท่านคุณสาคุณบิ๊กนะที่
หาทางลงตรงนี้ได้ แต่มันยังค้างคาใจกับเรื่องของคุณโอม สังคมยังค้างคาใจคุณอยู่อะฮะกับคุณเกม รอดู ไม่รู้ว่าทางคุณโอมคุณเกมจะมีทางออก หรืออะไรยังไง หรือว่ายังยืนยันที่จะดำเนินการที่เป็นอยู่อย่างนี้ต่อไป สิ่งที่โอมถ่ายทอดลงในแพลตฟอร์มก็เป็นเรื่องจริง แล้วก็นี่ก็เป็นลูกสาวจริงๆครับ ไม่ใช่เด็กที่ไหน เป็นลูกของ โอ โอ เค มเลย อันนี้ไม่ต้องเปิด ครับ ไม่ต้องเปิดผมขอดูผมขอเป็นคนยืนยันแทนแล้วกันนะครับ แต่ตอนเด็กเขาไม่ค่อยมีผมนะก็เลย อันนี้คือ โอมครับ ผู้แจ้งเกิดคือ โอมครับ โอเคจบนะ จบนะครับ ก็คือลูกสิ่งที่คุณผู้ชมสงสัยหลายคนสงสัย นี่คือลูกสาวจบเคลียร์เรื่องนี้ เรื่องของการแบ่งรายได้มีไหมเอาพูดตรงปักตะกร้าแบ่งรายได้ มันเป็นแนวทางในอนาคตอะค่ะก็คือเปอร์เซ็นต์80-20 อันนี้มีจริงตามสัญญาแล้วก็ข้อตกลง แต่ว่ากับโอมตอนนี้ฮะมันอนาคตเหรอฮะมันตอนนี้มันมีปักตะกร้าแล้วไม่ใช่เหรอฮะ ใช่ค่ะ อันนี้ต้องถ้าทางของพี่โอมหนูไม่ได้ดูแลจะเป็นคุณหลิวค่ะต้องให้คุณหลิวตอบเรื่องของการแบ่งรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 那现在你跟 OM 的营业的这个关系是怎么样？就是有就是合作，就是合作，就包括大家一直关心的什么20%。我举个例子，就类似于大家主持人您身边可能也有网红朋友是，就像类似于挂购物车的那个1%，一般泰国市场大概是多少？就是一般是多少？看了差不多10%、15%、20%、30%都有。对，基本上就是大众市场，因为卖的很好的话可能很高，但是一般呢就是5%到10%区间，我们给的是20%，就是这样一个逻辑，是这样一个分成。然后通过这个事情，我想作为代表公司表态做一个事情，无论是 OM Game 所有人，我尊重，包括我支持他们做的所有决定，包括我们现在卖的产品，大家觉得为什么是跟公司的招牌是关联在一起，觉得是公司操纵的所有，不是，是因为 OM 当时他跟我说的，包括这些粉丝提议都有记录，大家可以看里边去讲的，包括他的名字都是粉丝提的建议，是 OM 给我说他想做这个东西，我说兄弟你想做我就支持你。ครับก็มีสองประเด็นเนาะก็คือเรื่องแรกก็คือ第一个是什么刚你是刚说2点一个是คืออย่างนี้การแบ่งรายได้80-20เนี่ยเขาบอกเนี่ยเวลาปักตะกร้าใช่ไหมครับเวลาปักตะกร้าเนี่ยทุนทั่วไปเราได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ affiliate พวกเนี้ยประมาณ 5-10% ถูกไหมครับเขาเลยเอาตะกร้าตรงเนี้ยเราให้ 20%นะเป็นการแบ่งก็เลยคิดว่าไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น่าเกลียดเพราะว่ามีเงินเดือนแล้วก็เรื่องของลงทุนถ่ายทุกอย่างก็คือซัพพอร์ตให้ใช่ถ้าเป็นยิงฟูแบบว่าทำเองแน่นอนเขาอาจจะได้เยอะกว่าอันนี้ยอมรับอันที่สองของคุณโอมที่เรื่องของเชื่อแบรนด์ก็คือมีคนดูอาจจะสงสัยว่าอันนี้วางแผนตั้งแต่แรกไหมคือเชื่อช่องกับอันนี้คือตรงกันอะไรบางอย่างคืออันนี้จะบอกว่าคือจริงๆแล้วคือมันเป็นทำช่องแล้วคือเรื่องของคอมเมนต์มาทีหลังเห็นคนดูแต่ว่าช่วยคิดเชื่อแบรนด์ก็เลยตั้งเชื่อแบรนด์ก็เลยไม่ใช่แบบไม่ใช่ความจริงหมอขนาดนั้นนะฮะโอเคเอาเป็นว่าคุณโอมไปเป็นคนบอกเขาก่อนว่าอยากจะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ครับเขาเลยบอกโอเคถ้าอยากจะทำเดี๋ยวเขาทำให้ใช่ครับก็คืออันนี้คือสิ่งที่อยู่ในหัวโอมทำยังไงได้ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมให้ได้มากที่สุดโอเคเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับคนให้ได้ก็คือ SPM ตัวนี้ใช่ไหมใช่ครับผลิตภัณฑ์ชื่ออะไรนะแบลลี่คีนครับโอเคเคลียร์มันก็ชัดเจนอะว่าเขาสนับสนุนในการทำที่ในสิ่งที่คุณโอมอยากทำใช่ครับไหมใช่เพราะว่าครับถูกไหมใช่เพราะว่าตอนแรกก็คือทางคุณโอมเห็นแบบว่าคนดูอยากจะแบบเรื่องของเกี่ยวกับปัตตะกร้าขายของอะไรดีหรืออะไรดีก็คือเขาอยากทำแบรนด์แต่ว่าตอนนั้นแน่นอนเงินไม่พอคุยกับทางบริษัทเสนอแล้วก็บริษัทก็แบบงั้นถ้าคุณอยากทางเราก็เป็นทำด้วยกันอยู่แล้วงั้นก็ซัพพอร์ตให้ประมาณนี้อันนี้ยอมรับครับเคลียร์เขาจะพูดอะไรอีกป่ะ还有什么说吗？我想说สุดท้าย关于大家很多关于说我们卖的产品，我想去澄清一点，我们卖的产品一开始中国产品卖别人的产品，是欧姆最早的时候，这个是我们的，但是后面卖别人的产品，对，一开始เขาบอกตอนเริ่มต้นเวลาขายของคือเขาขายผลิตภัณฑ์ปัตตะกร้าขายของสินค้าคนอื่นครับไม่ได้สร้างแบรนด์ตั้งแต่แรก后边欧姆
通过自己的努力，他也找到了自己的方向。他跟我提议说，他想做自己的东西，因为是有人需要。包括最后那个产品，我们选择的欧姆说选择的是泰国产品，全部选择泰国产品，成本更高，质量也很好，肯定是比中国的成本要高很多的。我们没有选择，你如果是资本运作，如果是中国公司去搞，绝对会选择中国，而不选择泰国。เขาบอกผลิตภัณฑ์นี้คือผลิตที่เมืองไทยเป็นผลิตภัณฑ์ของคน ใช่ ไทย จริง ๆ แล้วถ้ามองในมุมธุรกิจก็คือว่าผลิตที่จีนจะถูกกว่า แต่ว่าคือทางเราเลือกที่จะผลิตที่ไทยอันนี้คืออยู่ที่โรงงานไทยเป็นสินค้าไทยเลยครับ เพราะฉะนั้นมันมาจากความคิดของคุณโอมที่อยากจะทำ ใช่ครับ แล้วเขาก็ผนวกกับที่เราก็ทำเป็นบริษัทอยู่แล้ว ก็เลยสนับสนุนในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ใช่ครับ ออกมา เรื่องสินค้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องต้นทุนจริง ๆ คือสูงกว่า มันมีต้นทุนที่ถูกกว่าแต่เราเอาต้นทุนที่สูงกว่าเรื่องคุณภาพมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือความตั้งใจว่ามันไม่ได้แปลว่าเขาวางแผนมาเพื่อที่จะทำตัวนี้มาตั้งแต่แรกแล้วก็วางแผนในการทำทั้งหมดไม่ใช่ แต่มันเริ่มต้นจากการที่เห็นคุณโอมจากคุณเกมก่อนถูกต้องไหม ครับครับ โอเคมันเลยกลายเป็นตรงนี้นั่นคือสิ่งที่คุณอธิบายนะชัดเจนตรงนี้ผมว่าผมกินเวลาทีมงานผมต้องขออภัยทีมงานด้วยนะครับโอเคเคลียร์หมดทุกประเด็นหรือยังผมจบนะผมให้เขาเคลียร์แล้วนะทางบริษัทเคลียร์แล้วนะคุณโอมกับคุณเกมอยากจะพูดอะไรปิดท้ายหน่อยคุณเกม หนูใช่ไหมก็ในส่วนของเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ที่ทำให้ใครหลายๆคนผิดหวังทางหนูก็ต้องขอโทษจากใจจริง ๆ ตรงนี้จริง ๆ แล้วก็ในส่วนของการทำช่องของเกมมาก่อนขึ้นมาตรงนี้ เราไม่มีจุดประสงค์ที่แบบว่าจะไปหวังรับเงินหรืออะไรต่างๆนั้นเลยหนูเพียงแค่อยากต้องการสะท้อนสังคม ไม่ว่าจะเป็นด้านความเหลื่อมล้ำหรือว่าความสู้ต่างๆในชีวิตต่างๆ แล้วก็ตรงนี้หนูได้เอาคลิปไปลงต่างประเทศด้วย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะในช่วงของสงกรานต์ได้ติดต่อหนูมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าหูหนวกอะไรต่างๆ หนูก็เคยที่แบบศึกษาภาษามือเพื่อที่จะสื่อสารกับเขาได้ต่างๆ ที่แบบว่าทำหน้าที่แบบว่าเป็นคนต้อนรับเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ดีที่สุด ดังนั้นหนูแบบขอยืนยันคำเดิมว่าช่องของหนูไม่ได้แบบว่าตั้งใจที่ทำขึ้นมาเพื่อหลอกลวงใคร แล้วก็หนูต้องการสะท้อนสิ่งดีๆต่างๆ ทั้งหมดแล้วก็ถ้าอะไรที่มันไม่ดีอะไรแบบนี้เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยอะไรต่างๆ ก็อยากให้แบบแก้ไขด้วยครับอะไรแบบนี้ครับ คุณโอมจะพูดอะไรทิ้งท้าย ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ได้มารับฟังในวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับที่เข้ามาให้กำลังใจโอมกับลูกสาวขอบคุณที่มอบความรักความเมตตามาให้กับโอมกับลูกสาวมาโดยตลอดครับตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบันเลยขอบคุณที่ส่งต่อพลังงานดีๆมาให้กับโอมครับโอมขอให้พลังงานดีๆที่โอมได้รับนี้คืนกลับสู่พี่ๆทุกคนเลยนะครับอันนี้คือเจอร์นอที่โอมได้เขียนไว้ก่อนนอนทุกวันโอมก็ต้องขอบคุณพี่ๆจริงๆครับขอบคุณครับคุณ อันดับแรกพวกหนูก็เข้าใจความรู้สึกผิดหวังของแบบทุกๆ คนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็หนูขอทางบริษัทก็ขอยอมรับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความเคารพจริงๆในระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบพวกหนูไม่ได้มีโอกาสที่จะออกมาพูดเพราะว่าตั้งแต่เหตุการณ์เกิดหนูก็เข้าขั้นตอนการกระบวนการทุกอย่างอาจจะปล่อยให้แบบทุกคนรู้สึกไปเองบ้างรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้รับคำชี้แจงจากพวกเราแล้วก็หนูอยากจะขอโทษค่ะถ้าทำให้พี่ๆท่านไหนเข้าใจผิดหรือว่าทำให้ใครรู้สึกผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษทางผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางตรงแล้วก็ทางอ้อมขอโทษพี่โอมด้วยค่ะที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นสคริปต์ที่หนูเขียนเนาะมันอาจจะกระทบทางพี่โอมมากแล้วก็น้องเนย่ามากแล้วข้อสุดท้ายที่หนูจะไม่ขอโทษไม่ได้เลยก็คือน้องไรเดอร์นะคะคือจริงๆหนูแบบคือหนูเอ็นดูน้องบอสมากถามน้องได้เลยว่าหนูเลี้ยงหนูดูแลน้องบอสทุกอย่างพวกหนูซัพพอร์ตทุกอย่างวันที่น้องบอสป่วยพวกหนูอยากจะไปกันเองด้วยซ้ำคุณหลิวไม่ได้อยู่สะดวกโอนเงินที่น้องเบิกให้พวกหนูเอาเงินพวกหนูโอนให้น้องก่อนเลยนะคะอันนี้หนูก็อยากจะขอโทษถ้าไม่ได้รับผิดชอบความรู้สึกน้องในคลิปแรกที่น้องโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากน้องสาอันนี้พี่ขอโทษจริงๆคือถ้าเป็นตัวหนูเองหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะรับได้ขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยแต่น้องเก่งมากแล้วก็แบบขอบคุณที่แบบร่วมมือกันณตอนนั้นจริงๆแล้วก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคนทีมข่าวทุกคนพี่ทีมนะคะที่ให้โอกาสพวกหนูได้มาพูดในวันนี้ด้วยค่ะแล้วก็สุดท้ายหนูก็อยากจะขอโอกาสทางสังคมนะคะพวกหนูเนาะ Gen Zแล้วก็หนูคิดว่าไอเดียของพวกหนูในครั้งนี้ค่ะอาจจะทำให้ใครหลายๆคนผิดหวังแต่หนูขอโอกาสที่
ให้ใช้มันสมองหรือว่าไอเดียของพวกหนูเนี่ยในการสร้างคอนเทนต์หรือว่าทำประโยชน์ให้กับสังคมในรูปแบบที่ถูกต้องในรูปแบบที่พัฒนาประเทศได้ แล้วก็ในรูปแบบที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ได้ตรงนี้หนูก็จะไปพิจารณาว่าตรงไหนที่หนูทำแล้วมันเกิดประโยชน์แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไม่ปิดบังหรือว่าไม่ทำให้มันแบบไม่ถูกต้องตามที่สังคมมองนะคะตรงนี้หนูก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษจากใจจริงค่ะสุดท้ายเหมือนคุณหลิวจะพูดอะไรป่ะ你还是要说最后一点我想欧姆和高尔普我们已经讲我想讲一下 Game 因为它也受到了非常多的舆论影响短一点吗可以因为我们是我想讲我们做的事情是我们把这些内容同步在 TK 和中国都发布了我们做的是一个中国和泰国之间传播好的影响力正能量的这些并没有去做坏事做剧本做这些不好的这些你可以看到泰国的朋友可以看见中国的朋友全都是了解泰国真实的情况เขากำลังบอกว่าสิ่งที่เขาทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันลงไปในโซเชียลมีเดียของจีนด้วยเพื่อเผยแพร่เรื่องราวดีๆของเมืองไทยของที่ไทยของเมืองไทยเป็นยังไงอะไรเนี่ยคนจีนก็ค่อนข้างคอมเมนต์ที่ทางที่ดีครับทางที่เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้บอกว่าเขามาเพื่อที่จะมาทำอะไรที่มันไม่ดีเขาไม่ได้อยากจะทำร้ายที่ไทยครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือก็ขอโทษที่เกิดขึ้นฮะโอเคไม่เราฟังเรื่องราวมาพอสมควรแล้วนะฮะอาจารย์สงกรานต์ผมว่าอย่างนี้นะครับธงแรกที่เราตั้งมาตั้งแต่เปิดรายการถ้าคุณผู้ชมดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับแล้วในระหว่างทางผมก็พูดอยู่ 2-3 รอบเหมือนกันนะครับว่าจริงๆธงเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นเพราะว่าคนดูรู้สึกว่าเขาโดนหลอกประชาชนเขารู้สึกว่านี่คือการหลอกลวงเขาต้องแยกประเด็นให้ออกก่อนนะต่างคนต่างได้อธิบายไปหมดแล้วนะเราคงไม่ไปย้อนแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะนานเอาเป็นว่าเขารู้สึกว่าเขาโดนหลอกและวันนี้สิ่งที่ทั้งสองฝั่งอธิบายคุณผู้ชมรู้สึกยังไงอันนี้คุณผู้ชมตัดสินนะครับมุมกฎหมายอาจารย์สงกรานต์ได้พูดไปแล้วมุมของรายการเราทำหน้าที่ในการประสานเพื่อที่จะเอาเรื่องราวทั้งหมดออกมาให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับและการที่คุณผู้ชมที่ติดตามเป็นแฟนคลับที่สนับสนุนรู้สึกว่าโดนหลอกนี่คือการหลอกลวงประชาชนหลังจากฟังแล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงอันนี้คุณผู้ชมตัดสินนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนจากขออนุญาตนิดนึงครับคุณผู้ชมผมจะต้องขอบคุณเหล่าสปอนเซอร์เรานิดนึงนะฮะอันนี้คืออย่างนี้ได้ไหมฮะอย่างนี้ได้ไหมครับผมขอบคุณแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปมอบให้ทีละท่านหลังจบรายการนะเพราะขอจบตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมอบให้แขกรับเชิญของทุกท่านเลยนะครับไมบาซินนะและแน่นอนอันนี้ก็มอบให้ทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับอ้วยซึ่งอันเฉียนขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทุกท่านเช่นเดียวกันเช็คเช่นเดียวกันกับอ้วยอันโอสถนะครับแล้วก็ไมบาซินเม็ดอมซิงค์พลัสขอบคุณมากๆนะครับและต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมผงปรุงรสหนึ่งครับนี่ครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผักแกงทอดยำนะครับหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับมอบให้แขกรับเชิญของเรานะฮะท่านละ1 ถุงไปเลยนะครับขอบคุณมากๆครับมีอะไรต่อไหมฮะมีโครงการไทยช่วยไทยคุณผู้ชมครับขึ้นมาแล้วฮะ QR Code คุณผู้ชมครับนี่คือโครงการจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart นะครับคุณผู้ชมครับเรากำลังเปิดรับสมัครผู้ประกอบการไทยสู่โลกดิจิทัลนะครับไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยนะครับเข้าไปสมัครตอนนี้นะครับคูปองสนับสนุนสูงสุด 25,000 บาทคูปองส่วนลดค่าจัดส่ง 5,000 บาทนะครับและ GP 0% ตลอดโครงการเลยนะครับสแกน QR Code เข้ามานะครับนี่คือสิทธิที่จะได้นะครับไทยช่วยไทยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆครับ
นี่นะฮะเอาละคุณผู้ชมครับ อย่างที่ผมบอกไปมันมีเรื่องราวหลากหลายมิติ สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกก็คือ เชิญครับ ว่าดีใจฮะรายการถกไม่เถียง โดยคุณตินโชคกมลกิจเนี่ยใส่ใจในปัญหากับพี่น้องประชาชน ไม่ปล่อยเรื่องผ่านไปเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกระทบต่อความรู้สึกของประชาชน ก็คือไม่ว่าเรื่องปัญหาไรเดอร์ หรือทางที่มีการเรื่องกล่าวหาว่าทุนจีนเทาไม่ปล่อยมันผ่านไป คือพูดง่ายๆนำมาเป็นประเด็นนำมาถ่ายทอดและทำความเข้าใจให้ทุกคนได้รับรู้ทั้งสองฝ่าย ไม่ปล่อยผ่านไปเหมือนกับช่างหัวมัน โอเค อย่างเงี้ยสุดท้ายคุณเรียวโกะมีช่องแบบนี้กี่ช่องให้อยู่ภายใต้บริษัทของคุณ ไม่มีค่ะมีที่หนูดูแลก็คือมีของน้องไรเดอร์ช่องเดียวค่ะไม่มีเกี่ยวข้อง刘先生，您公司现在有营业其他的频道吗？还是只是有他们2个频道的？只有这2个，还有一个 game。哦，还有 game。但是我们没有签合约，根本就是像是兄弟之间那种。สำหรับบริษัทนี้มีแค่3ช่องก็คือช่องของพี่ไรเดอร์ช่องพี่โอมแล้วก็ช่องพี่เกม อันนี้จะเหลือแค่2ช่องนะครับ ตอนนี้เหลือ2ช่องก็จะคืน ให้ ช่องให้ทางนี้แล้วไม่มีช่องอื่นภายใต้การดูแลของบริษัทแห่งนี้นะครับบริษัทอื่นเราไม่รู้ แต่ลักษณะแบบนี้มีเพิ่มในประเทศไทยหรือเปล่าคุณผู้ชมตัดสินผมเชื่อว่าน่าจะมีข้อมูลค่อนข้างดีนะครับที่จะมาลักษณะแบบนี้เอาละอย่างที่บอกนะหลายมิติบางอย่างก็พูดออกอากาศนะครับก็ไม่เหมาะก็เดี๋ยวก็ไปว่ากัน แต่ว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่สังคมได้ตอนนี้คือเห็นว่าจาก2ฝั่งเป็นยังไงคุณผู้ชมตัดสินเอาครับบางทีถ้าเราจะไปเค้นหาคำตอบอาจจะไม่ได้คำตอบจากการเค้นแต่อาจจะได้คำตอบจากปฏิกิริยาอย่างอื่นก็ได้คุณผู้ชมตัดสินเอาวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เป็นสังกัดเชียร์เป็นสังกัดเชียร์เลยขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามครับทั้งหมดนี้คือตัวเป็นเทลาไปก่อนครับสวัสดีครับ